www.go.th วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลไม่เลี่ยงเฮามีเรื่องจะปรึกษาใบอนุญาตเฮาหมดอายุห่อมไปตอกก็ได้ก้าหามันเป็นยังเก่าก้าเฮาตุ่มได้ไปไหนเฮาอยู่การในไฮในโซนรู้มาได้จะได้ก็ต้องต่อใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมายไทยเนอะจ่ายหูก่อว่าแรงงานต่างดาวที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนอกจากจะยากการได้อย่างสบายอกสบายใจบ่ต้องหลบซ่อนๆแล้วยังจะได้รับความคุ้มครองจากรัฐแล้วก็ยังจะได้รับสวัสดิการและก็สิทธิประโยชน์แรงงานต่างดาวจากสำนักงานประกันสังคมคุ้มครอง7อย่างด้วยกันบอกว่าจะประสบอันตรายเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดลูกแข้งหักขาห้านยากการบ่ได้ตายส่งเคราะห์ลูกเท่ากับว่าว่างงานแล้วจ่ายหูก่อว่าถ้าจ้างแรงงานต่างด้าวมามีใบอนุญาตทำงานแม่เลี้ยงก็จะมีความผิดไปตัวเนอะว่าแต่ว่าดีต่อคดเข้ามาใกล้ๆแม่เลี้ยงเหรอหนวดแข่งหนวดขาให้แม่เลี้ยงสักหน่อยบ้าเฮาจะไปอาการละเฮาอยู่ละเฮาจะไปในสวนละเฮาจะไปก่อนเนอะแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายปลอดภัยการค้ามนุษย์ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์รำวงย้อนยุคบัสสโลบไล่แดนกลุ่มไทยเก๊กเขาก็มีมึงแจกกับไปวัดพองานจริงงานตานอันศีลผ้าป่าจะไปกับหอมดีก็เปลี่ยนป้าผุงใจอูจ๋าหอมม้อย3ภาษาไหวเก่ายังเฮาจะง่อมจะเหงาได้จะได้ก็ว่าจะจวนกันไปเข้ากลุ่มชมรมสมาคมโรงเรียนผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาตัวเก่าพัฒนาอาชีพก่อได้เปิงใจอันใดเนี่ยอันนั้นเลยเจ้าเพื่อส่งเสริมสุขภาพตึงกายตึงใจแบบช่ำๆกันไปเลยปลุกพลังคือผู้สูงอายุเฮาสร้างความสามัคคีความหักสร้างคุณค่าสร้างความสุขและต้องง่มต้องเหงาอยู่บ้านครบเครื่องเรื่องสูงไว้ทำมงบัลลงจะงงขนาดเจ้าอีแม่ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์มีความสุขถึงกายถึงใจนอไว้ลูน โอ้ยอุ้ยเจ็บช่วยอุ้ยกามหมอเจ้าช่วยพออุ้ยเกียงกำเจ้าโหอุ้ยเกียงเป็นอย่างนะครับอุ้ยเกียงพอเลิศห้องน้ำเจ้ามาหมอขอพอกำหน้าบุญมาเป็นอย่างนะครับกุ้ยเกียงแต่ป้าคำครับหมอแนะนำเนอะบ้านใดที่มีผู้สูงอายุภายในห้องน้ำควรมีฮาวกัมที่สามารถเดินได้ทั่วห้องน้ำและปื้นห้องน้ำควรเป็นวัสดุที่บ่มื่นหรือแยกส่วนแห้งและส่วนเปียกโถส้วมก็คือเป็นแบบนั่งราบเพราะผู้สูงอายุจะนั่งยองลำบากประตูก็ควรจะเป็นที่สามารถปลดล็อกจากด้านนอกได้และควรมีแสงสว่างเพียงพอเพื่อที่จะพอหันสิ่งของภายในห้องน้ำได้ถ้าเป็นไปได้ห้องน้ำควรอยู่ใกล้กับห้องนอนบักกว้างและบักแคบจนเกินไปเจ้าคุณหมอเดี๋ยวป้าจะขยายไปปรับปรุงห้องน้ำเจ้าก่อนที่อุ้ยเกียงเปิ้นจะพะเลิศแหมล้อมเนาะการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุควรเริ่มตั้งแต่ภายในบ้านโดยเฉพาะห้องน้ำเพราะห้องน้ำคือสถานที่ผู้สูงอายุมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
沙卷我。奴咋个谈？奴过的南瓜，奴下的菊瓜，眼里却泪光我。过了年你那么一年不，眼脸嘛肌肉嘛咋是咋的？啊就在老个来若花季，无啥在挖苦死下挖的来，无啥下挖个啦我。咋是咋的呢？是那光嘛咋是提示我，犯了嘛都是都干的，错了这个事都提示我。犯了嘛咋是带弄啥么？一了嘛都是。奴花旗，奴咋都干的？奴过的年瓜，奴提子啥卷我？奴别嘛奴过的4万里地，一来嘛咋是奴咋干谈？奴过的年瓜，奴下的菊瓜，眼里却泪光我。过了年你那嘛一年不？肌肉嘛咋是咋的？啊就在老个来若花季，无啥在挖苦死下挖的来，无啥下挖个啦我。过了年你那嘛一年不？变脸嘛肌肉嘛咋是咋的？啊就在老个来若花季。无啥在挖苦死下挖的来，无啥下挖个啦我。
ว่าเวลาขว้านี่แหละโฉมโมขวานีเจนโมเอาลิซุงโงโดจื้อตัวขวาไปแล้วเอาลิซุงโงปากกากงโงบัญญาธาจิ้มหมายปัจจุบันแนวดาวสถานีบัญญาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ยืมมือฉะยี่ระบบยี่ความถี่งบัญญา AM ติตูลี่ฮาชิดซึโชฮึกว่าโดจักอาทิตย์ทาวเฟซบุ๊กไลน์ไงยิเพงบัญญาสวทเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์ที่ดูอย่างงงานั่นแหละที่ขวาที่มลวัดที่ขวาที่มุลงบัญญาหนีโมขวาหนีสามโมที่นี่มาคือหนีขวาด้วยเสียขวาบ่ที่บัญญาว่าเสียขวาบอกว่าวิทยุขวาหนีนั่นนะสุงบัญญายี่ระบบง่าย AM กะว่ายี่ความถี่ของบัญญาคือที่ตัวลี่ฮาชิดสุโฉเฮกว่าโจญาวิทยุคือเอารายการลิสงดวงงาปีขวาว่าโลชิจังบัญญาว่าลิสงกว่านั้นเชื่อว่าโทรศัพท์มาแต่ละบัญญาคือวิทยุคือญาลิสงดวงงากว่ายี่ระบบ AM หรือยังไงยี่ความถี่ญาที่ตัวลี่ฮาชิดสุโฉเฮกว่าโจคือดวงงาที่นี่ปีขวาว่าโทรศัพท์มือถือจูซูงมันยังไงถ้าว่าเฟซบุ๊กเพจไงรายการดิสงสถานีวิทยุมันยังคือสวทเชียงใหม่ไง AM 1476กิโลเฮิรตซ์ที่ได้หลายอย่างงานี่เมถึงยังว่ามันยังลิซูอาบางมันยังนีฮาเซลีนี่นี่มีถึงมันยังคือนาโฉเนี่ยเฉพาะไงญี่ปุ่นยังนี่ตัวนี่จือลิโคไทยอาบางโอเป็นอย่างคือสาหาหนีจุสานนี่มีถึงว่าคือหนักชุนยของงานที่นี่เนี่ยคืองาเชียขวาบุลังว่าที่มาปีมาเงาที่มาประชาสัมพันธ์นี่ชาวมงเป็นอย่างคืออัมสาการประปาส่วนภูมิภาคไงยาคือประกาศแจ้งเตือนระวันมิชาชีพบ้างอามุสังโงไม่ยามิชาชีถึงมาเอาโทรศัพท์คุณแน่ว่ายิงข้อความSMS มาส่งฝรั่งยาส่งฝรั่งมาที่นี่แบงอามุสังโงไม่ยาการประปาส่วนภูมิภาคไงย่ามีนโยบายจัวไม่ใช่ไงที่ว่าทิ้งฮีและผู้บ่าวว่าเฮียบะที่ลีเกือบไม่ได้ไงชุดเชียไม่ใช่ของไงที่มุสาช่วงหน้าแรงไงคือการเทติโปเบลเฮริยากับปะปาไงคือยันทพวกกับชิโซยาผู้บ่าวทิ้งหิมะหัวเฮียบะที่ลีเกือบไม่มีข้อความที่ลีส่งเวลาชของงาที่บ้างมันเป็นอย่างคือย่าสูงต่อต้านข่าวปลอมไงตัวสอยยุงมันเป็นอย่างที่นี่กว่าการประปาส่วนภูมิภาคไงกรงกระทรวงไงตัวช่วยไงกระทรวงมหาดไทยไงที่เรียกย่าสถานยุบเป็นมันอย่างคือย่ายันนโยบายที่ชิมาโจเป็นอย่างที่การประปาส่วนภูมิภาคไงอันยันพวกก็ชิโซย่าคือเป็นอย่างคือมาย่านโยบายที่ชิมาโจงอผู้บ่าวหัวเฮียบาที่หิมะหัวเฮียบาที่กำมาโจเป็นสิ่งไงที่บ้างก็เป็นอย่างสรุปคือที่มันข้อมูลเท็จไงสุดสมังจะเป็นอย่างปีขว้าว่าเชื่อข้อว่าได้กว่าโทรศัพท์คนแน่ไงSS ไงข้อความสุฟรายิงวันหนุนยาถ้าปะปาส่วนภูมิภาคเป็นยังไงนาราว่าที่หิมังว่าเฮียบาที่ลิจายก็เป็นยังข้อความสุฟรายามาคือถัดยุจากงาที่นี่คือยาสุฟราไม่เคยว่าอีเลี้ยงตัดสุฟราชของงาอาจจะเป็นยาอะไรข้อมูลเดียงนูบ้านที่นูตำบลนูอำเภอหรือชิจางมาคือข้อมูลเดียงที่นี่ว่าติดกันทำมาเป็นยาว่าว่าสแกนเคียวข้อคือดีเช่นกันมาไทยยังไงที่สแกนมันยังคือเนี่ยมีเชื่ออันตรายเยอะของไงที่ก็ถึงบางมันยังเวลาสแกนยูงมันยังบัญชีคุณเนี่ยว่าผู้บ่าวมีมือมีล้ามีเซลล์คือเพียชุดเดียวบางมาคือจำโมชของมาสบายที่กลุ่มพิชาชีพว่าไงชวนหน้าแรงไงคือการเทียบที่ผู้บ่าวคือการชาร์จไปเลยคือย่าการปรับปลาข้อนี้ผู้บ่าวงวยให้บาดเจ็บเนี่ยเวลาข้อความที่ดีสุฝรั่งมาคือจำโมงานที่นี่ที่ยากกระทรวงพลังงานคือไงการปรับปลาคือโดนอะไรเนี่ยชี้แจงมาคือ
ยิงยังยาคือมังงาไปเฉยยาคือนายบริษัทมันจูบ้างผู้บาดเจ็บมังมาคือจำมอชควงที่ยังคือปีว่าว่าสุดแพงว่าเชื่อว่าสมมุติได้คืองว่าที่พอจะสู้ยิ่งข่าวยิ่งดูที่เชื่อมาสู้ว่าหมอแบบนั้นก็คือแต่ปีมากปีว่าเวลาพัฒน์จงไม่ผสมอะไรยังมาถัดยุติชควงมาคือแต่จำมองที่ถึงบางคนเป็นยังคือเมียชิมเบอร์ยังมาคือแต่ว่าปีมากช่วยชวนน่าแรงชาเจอถือพบไปแล้วก็เป็นยังคือมีชาที่ที่พูดมาคือเนี่ยขึ้นเถอะมือสายากว่าเฟซบุ๊กอีปออีเพย์อีปออีไลน์แบบที่ต่อมแบบไงกว่าอีแอร์ไงถือเครื่องแอร์มายิบผีที่ดีฟูจ้าเบอร์ของมาคือจามงเอาจะซึ่งจะมาบอกไม่คือระบบออนไลน์ไงเฟซบุ๊กไปยิบเพนแบงไงติดต่อโดอีไลน์ของเอาไว้แอร์มาพอมาคือมาคือถ่ายถ่ายยูใจของย่าประกาศแจ้งเตือนยีเราบอกคือมุสาคือกลุ่มมิชาชีที่ว่าคือขึ้นยาลำบากยังไงขึ้นยาหยาไม่ใช่ไงคือชัดเจนเลยคือย่าโปรโมชั่นอีแอร์ผียาที่เรียกว่าแบบไงปีขวานโนกว่าอีลาววันนี้ถึงมาตื่นแต่แบบว่าที่เข้ามันยังคือเราที่มือนี่ตัวอีห้อทำงงเจ้าว่าฟิบบัวพอหมดไปคือยี่ห้อมาเจ้ไม่เจ้าตีแล้วมาคือชื่อเด็กว่าคือยิบฝีมาชื่อเด็กของยิบฝีมันยังคือผีเอี้ยงอะไรปีขวาที่เครื่องมันไม่คือตัวสาตัวคือจัวสิของมาคือยาจามงยิบฝีคือผีเอี้ยงไม่คือคือยาเมียเชียงคือยาอันตรายอาจจะเป็นว่าสิของมาจะซื้อจะมาอะไรสิว่าคือแต่จานนี้ไม่ใช่แต่กูนี้ไม่ห้องทำไมยิบฝีคือผีเอี้ยงมิชาชีแก๊งคอร์เซนเตอร์ถึงพวกมามันก็คือจะสักจะมาอีปอมาคืองแต่จ่ายนี้คือตัวเขาตัดสินใจไม่ใช่ของแต่ก็ถือว่ามันยังโอ้ยผียี่สลบก็คือคือมันจ่ายนี้มาสงสัยที่ไรผู้บอกโอ้จะบอกว่ามาจุก็ถือบอกว่ามาจุไม่เงี้ยผู้บอกถือโอ้มาใจมาคือจัวของมาคืองจะสักจะมาระบบออนไลน์ข้อนี้พาวุฒิจางเป็นยังไงมาขยาติญาสติไงคือแต่เฉยๆชงแต่คือซ้อนยิ่งเป็นยังไงมันจะชื่อแกงชื่องทำไมเนี่ยคือจะสมัยผียาเวแต่ใจยิ่งแต่กับกลุ่มนี้เป็นมาคือสักสิ่งงามมาสับคือยากลุ่มวิชาชีพมาคือทุชิววุฒิสุขจวงปีขวานโนจิกาติตัวงปัญญานุฟุบะโอ้คือยี่คือในเจสุฟลางงยี่แองก็คือยี่สุฟลามันจะคือลำมือสองมาซื้อซื้ออยู่มาคือสุฟรังถึงก็ตัวคือนูยี่แอว่าก็คือบ้านที่บ้านเปงที่นาอะไรนี่เหี้ยอยู่คือยี่แอเบียมาคือโจชของอะไรไม่คือมาคือจามชของมาแล้วคือที่เด็กกิจแบบเชียงปีขวาวูจะซื้อจะมาอะไรสิพะวงเป็นยังคือยี่ล้านยี่ล้านมันกว่าใต้หนังอะไรกว่าดังมันก็ชื่อกว่าซื้อยี่วูสุเหมาคอมเมนต์สุดว่าไงมาคือแต่กว่าคอมเมนต์มาคือไงโบราณมาแสดงความคิดเห็นมาแต่กับกูตัวยิงพอมาจงก็เป็นยังคืออะไรเนี่ยคือกูนิตะอะไรเนี่ยไม่ใช่ชื่อเขาเป็นยังไงมาคือจามงชของที่นี่คือเธอบอกว่าโกงการบอกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคือถอดเนี่ยแบบเปิดหลอกที่บริษัทชาร์เจอร์คือกลุ่มวิชาชีพว่าคือมิเตอร์ไฟไงระบบใหม่แบตดิจิทัลไงทำไมคือปลาเลือเป็นยังไงเวลาคือข้อความสุฟลาโทฟลามาคือจัวอาจจะคือยาคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคือไงยาคือนโยบายที่สมันโจบ้างกันมาคือกูละคือลาทิ้งควายเอาหัวเสียว่าถือว่าปีเมาไงชาซื้อแต่ไงหน้าร้องมันจะคือกลุ่มวิชาชีพไงเวลาว่ามิเตอร์ไฟมาปาเลือไม่ใช่ไงชาร์จครับตัวขึ้นจากมาติดตั้งเนี่ยครับต้นขึ้นมาจากปลายไฟไม่ใช่ไงงอนอย่างถ้ากรมการไฟฟ้าเขายินละงอนหนึ่งเจ้าหน้าที่งานเป็นอย่างว่าที่แบบกืออย่างยี่ข้อมูลสุฟลาปีข้อนพัฒน์เนยช่องมาคือนั่นแหละว่าสแกนจะมาคือจ่วยงานมาคือสมุงเวลาว่าสิทธิ์มาจดหมายสุฟลาเนี่ยสแกนจะไม่คือขึ้นเนี่ยมีเชื่ออันตรายเฉพาะมาคือเนี่ยโซลาวาเยจามชของมาที่เล็กจิมาเชื่อของมาใส่ก็คือกลุ่มวิชาจิมาคือขึ้นยาเถียงปกข้อฉุกกู้งงเนี่ยเจ้าหน้าที่สทโรงงานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าหรือว่าย่านหน่วยงานที่ได้แบกกือนี่เหรอว่าที่ได้ควาจางโฆษณาเยี่ยมมาคือมีจัวมาคือจามระวังอย่างปี
ปีควันนูดเกิมมันแน่ใจว่ามันยังคือญาติติดต่อฝรั่งมาหน่วยงานอะไรควายิงติดต่อฝรั่งหน่วยงานอะไรมางางอว่าซื้อเดิมเมื่อเคยบอกว่าเว้ยสถานงานยี่คือโทรถามยี่มันก็คือแย่สถานงานยี่คือนั่นยังไงจะมานาจุดหมายนาสุฝรั่งนานั่งบริษัทตัวง่ายไม่คือจุดนั้นยังเฉพาะงานมาคือที่หมายยี่ไม่คือฟุตบอลเกะงอว่าจะเนื้อไม่คือไงสแกนเคียวเขาจะสุดท้ายไปฟุตบอลนั่นมาเชียร์มาคือพี่ด้วยมาคือตัวงามาสายาคือก็ยังแจ้งเตือนอย่างของงานมาใส่คือกลุ่มวิชาชีพมาคือหมีงมาที่เด็กเกี่ยมาเชื่อของงานที่เป็นยังไงมาใส่คือว่าเชื่อว่าอะไรมากกว่าตัวเกินนั่งทำมากกว่านักกันยังคือบอกว่าตัวช่วยได้กว่า เ
是谁去嘞？来嘛日的都他飘掉，出来下雨只管塞住我你，是呀没有你罢了。无所谓和那就是你，心里放满有一泪，世界嘛只管把家嘛他一，路边嘛处理啥耶。就是你，心里装满没有一泪，世界嘛只管加满你耶，若不因为啥你放我，无所谓和那就是你，心里装满没有一泪，世界嘛只管把加满他一，路边嘛处理啥耶。就是你，心里装满没有一泪，世界嘛只管加满你耶，若不因为啥你放我，若不过对啥你放我。天爷啊，我说话不让我他妈比马儿啊，他妈是真什么我们呀？阿妈แบง啊，对啊，我จะซื้อจะมาระบบอะไรให้ยี่ว่ามาငอไลฟ์สดให้ยี่ว่าแบงจบปั้มแบงจะเมื่อแบงแม่ค้าแม่ค้าพ่อค้าแบงโนอาชิจะซื้อติดภาพว่างอไม่ยันโนโฆษณาเยมาคือตะกึญาถากเกินตัวยีงอตะกึญาว่าคิวมาคืองอมันก็คืองานมาช่วยแบ่มาถ่ายยีบถึงงานจะเป็นโนเนสอยากขยันทำมาพาวุยังไม่ไงเนสมาคือข้าไปถึงไงเนสมาทีนี่มีทีงมันยาเสนอไปเสียในสมัยที่我们家母อยู่มาคือบ้านยี่มาซื้อสามารถซื้อเยอะไปถึงไงอีกมาคือเนี่ยมันก็คือว่าโฆษณามันคือขึ้นเยอะเกินตัวถึงไงที่ถึงมา我们家จะเป็นโนเนสงออาหารเสริมแบงยาลดความอ้วนแบงเครื่องสำอางแบงหรือชิ้นที่โรงงานโนถึงมาปีกว่าโนเครื่องสำอางมาพันเนื้องไปโนจุดซื้อเดียวมาสิ่งเดียวมาคือเพียข้าวลงนี่มีเนื้อเส้นแหนมันละเส้นแหนมันดูบ่คือเขาเรียกว่าคือที่ชิมคือเกิมตัวมันงอมันง่ายชิมถ่ายยี่ไปถึงงานที่นึกว่าในเส้นมีหัวมันคือที่ดูง่ายในเส้นมาอาหารเสริมไงมาจากองค์พญานุ้ยเสริมมาคือนี่มีจากแบบเส้นแหนวันยี่มันนุ้ยนั่นน่ะคือยาโดงอทำมาจากนุ้ยขอบฟุ้ยเยอะหรือบ้างไงมันง่ายช่วยมันงอว่าสุดแล้วแบบก็มาถ่ายเย่บ้างไงทำมานุ้ยที่ไปเยอะก็คือปีความที่ไปย่งมันยังที่มาคือกว่าข้าวเครือข่ายหลอดลวงสุดละเกลือมาที่ชื่อเยอะเฉยงามที่แบงโง่เป็นยาสูบพรบคุ้มครองผู้บริโภคจวงมาตาหนีจืหนีเจมาตาลีซื่อสิงยาแบบมันยังคือยี่โทษจำคุกยังมันยังคือไม่เกินบาทชมมากที่นี่คือปรับไม่เกิน100,000 บาทที่เรียกโคจ่าไม่เฉยงามมันก็คือโคจ่าที่นี่โคเบืองที่เรียกที่ถึงบางงมันยาพรบคอมพิวเตอร์มาตราซื้อลีจียาบ้างมันยาคือนำข้อมูลที่เราบอกข้อช่วยมันช่วยมันมันคืออันเป็นเท็จก็คือก็เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เยอะเฉียงที่บ้างมันยามีโทษจำคุกไม่เกินหัวขู่ที่นี่คือผู้บักโคจ่ามันยาคือที่เสียบัตรซื้อโคจ่าเฉียงมันก็คือโคจ่าโคเบืองทำมาคือติดมังที่ถึงบางเป็นยาปีขวาโนจะซื้อจะมังเป็นยาก็เทียบว่าประเภทอาหารเสริมหรือว่าเครื่องสารอาหารบ้างไงถือว่าก็คือมีความผิดตามพรบอาหารมันอย่างคือยิ่งขวยยังไงพศหนีตัวหัวเฮียหนีซึ่งหนีคงที่นี่คือพรบเครื่องสารอาหารมันยังไงพศเนี่ยคือยิ่งขวยยังไงหนีตัวหัวเฮียหัวซึ่งคงย่าเบต้ามองมันอย่างคือ
ที่ลิพยังเคยมีความผิดตรงงานเฉพาะงานที่แบบงบัญญาภาษาพวกมาคืองอย่าหลงเชื่อโฆษณายังมาคือเกิมตัวยังมาโอเวอร์ยังมาคือสัวจะซื้อมาวันยังมาคือปกข้อช่วยมาคือโฆษณายังมาขี้อุก็มังช่วยมางอลิยคือมังมาบาลาคือบาลังที่ปกข้อช่วยมางมาคือไทยเย่แบ่งงานเฉพาะงที่นี่คือยิวสุขที่ดูอย่าบอกว่าคือช่วยโฆษณายี่ก็คือถ้ายูจ่าถ้าวงเฉพาะปีว่าถึงกันว่าว่าดาราศิลปินงมองว่าผ่านมีดูจบผ่านละนี่โฆษณาเยี่ยมารีวิวเยี่ยมาคือยี่มาคือเนี่ยคือละโซมีดูจุโซศิลปินเธอละนี่ที่เรียกคือข้าวมันยังคืคือยูสูที่ยูสูด้วยเฉพาะที่มาคือเนี่ยคือมาคือละมาละวันเย่เฉพาะที่แบงไม่ยังทำอะไรมันเฉพาะที่ว่ามีโดโจซูที่เปรียบว่าดาราแบศิลปินแบงที่ก็พอมีโดโจซูที่พวกมันเปรียบว่าโนรีวิวสินค้าโนโฆษณาพเยงมันยังโนมาลาพเยคือบริษัทละมาเยคือโนยิข้อมูลคือจุกับกูนี่จุกับตัวสอยแบงเฉพาะอาจจะปีว่าว่าบริษัทมาข้อมูลบางงานโนมาตัวสอยโนสุดยิ่งโฆษณายิ่งมากรีวิวยิ่งมากบ้างปีว่าสู้กับประชาชนสู้โนที่ยิ่งมากบ้างสู้จะซื้อมาฝนแล้วบ้างสุดท้ายไปว่าโฆษณาที่มาเปลี่ยนแล้วบ้างสู้เสียหายยังไงบ้างสู้ยิ่งแจ้งความมาตัวยังไงที่เป็นอย่างคือว่ามีโดจุโซศิลปินแบรนด์ดลัมแบงโนมาลาโฆษณาเยอะคือรีวิวเยอะคือโนยึดข้อมูลแต่กับกูนี่แต่กับตัวสอยแบงเฉพาะเพราะมันก็เป็นโนคือมีความผิดที่ว่าหลอดลวงเครื่องไขมาดูเฉยมาถึงมาปีมาเช่นที่เป็นอย่างว่ายูสูคือมาคือระบบออนไลน์เพราะว่าคือแต่ยังข้อมูลแต่ศึกษาอย่างถึงมาสุดจริงชัก虚惊，只抓马家的光。
เธอได้ยินไหมเธอได้ยินไหมว่าฉันนั้นรักเธอฉันรักเธอนะไม่มีวันตายไม่เป็นไรฉันยังรอเธออยู่ฝันหักตัวเก่าได้ยินบ่ตัวได้ยินบ่ว่าเพิ่นหักเธอตัวเพิ่นหักตัวนะบ่มีวันตายก็เป็นหยังก็ยังท่าตัวเก่าวันแน่คู่แน่หนูมาซื้อวันละคู่แน่มาညီမပါစမကောဝါလဲဟုံညောင်းမှာฉันรักเธอตัวเธอได้ยินไหมเธอได้ยินไหมว่าฉันนั้นรักเธอฉันรักเธอนะไม่มีวันตายไม่เป็นไรฉันยังรอเธออยู่ตัวเก่าได้ยินบ่ได้ยินบ่ว่าเพิ่นหักตาตัวเพิ่นหักตัวนะบ่มีวันตายบ่เป็นหยังเพิ่นยังท่าตัวเก่าวันแน่คู่แน่หนูมาซื้อวันละคู่แน่มาညီမပါပါစမကောဝါလဲဟုံညောင်းမှာเธอได้ยินไหมว่าฉันนั้นรักเธอฉันรักเธอนะไม่มีวันตายไม่เป็นไรฉันยังรอเธออยู่ฉันรักเธอตัวเธอได้ยินไหมว่าฉันนั้นรักเธอฉันรักเธอนะไม่มีวันตายไม่เป็นไรฉันยังรอเธออยู่วันแน่คู่เดินหนูมาซื้อวันละคู่เดินมาညီမပါပါစမကောဝါလဲဟုံညောင်းမှာตัวเธอได้ยินไหมว่าฉันนั้นรักเธอฉันรักเธอนะไม่มีวันตายไม่เป็นไรฉันยังรอเธออยู่วันแน่คู่แน่หนูมาซื้อวันละคู่แน่มาညီမတို့ပါစမကောဝါလဲဟုံညောင်းမှာตัวเธอได้ยินไหมว่าฉันนั้นรักเธอฉันรักเธอนะไม่มีวันตายไม่เป็นไรฉันยังรอเธออยู่ฝันหักตัวเก่าได้ยินบ่ว่าเพิ่นหักตาตัวเพิ่นหักตัวนะบ่มีวันตายก็เป็นหยังเพิ่นยังท่าตัวเก่าวันแน่คู่แน่หนูมาซื้อวันละคู่แน่มาညီမတို့ပါစမကောဝါလဲဟုံညောင်းမှာนี่คือdia la nhảy sẽ ta tôi chỉ hiên mà ta và nhật tôi hết được mà ta anh lúa phun nè anh nhìn siêu anh nhìn nó sư ngoặt đây nhà
và bố thì na na ta bạn yaที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้สถานการณ์น้ำในจังหวัดเชียงใหม่ระดับน้ำปิงขึ้นสูงสุดที่ระดับ 5.25 เมตรส่งผลพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำปิงและพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมสูงกว่า 1.50 เมตรนายกรัฐมนตรีเตรียมเดินทางเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการเพื่อร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนระหว่างวันที่ 8-11 ตุลาคมนี้ผู้นำสูงสุดอิหร่านระบุกลุ่มติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านจะไม่ยอมจำนนแม้ผู้นำของกลุ่มเหล่านี้จะถูกสังหารฟุตบอลไทยลีกเกมดาร์บี้แมตช์ภาคเหนือเชียงรายยูไนเต็ดชนะลำพูนวอริเออร์ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดประชาราษฎร์สดุดีการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหญาตราทางชลมารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารกรมศิลปากรได้ดำเนินการอนุรักษ์เรือพระราชพิธีซึ่งมีสถานะเป็นโบราณวัตถุประดับตกแต่งเรือด้วยการลงรักปิดทองประดับกระจกรวมทั้งการซ่อมแซมจัดสร้างอาภรณ์พันเครื่องประกอบเรือพระราชพิธีโดยยึดหลักศิลปะที่คงความดั้งเดิมปลอดภัยงดงามตามแบบฝีมือช่างไทยโบราณจากฝีมือช่างชำนาญการสำนักช่าง10 หมู่กรมศิลปากรนอกจากนี้กรมศิลปากรยังจัดทำข้อมูลเรือพระราชพิธีการจัดกระบวนเรือในเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์เสมือนจริงของกรมศิลปากรตลอดจนเผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีการจัดกระบวนเรือพระราชพิธีให้คงอยู่อย่างสมพระเกียรติและงดงามสืบไปช่วงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมสถานการณ์น้ำในจังหวัดเชียงใหม่เมื่อเวลา 2 นาฬิการะดับน้ำปิงขึ้นสูงสุดที่สถานี P1 สะพานนวรัตน์วัดได้ 5.25 เมตรโดยระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นได้หลากเข้าท่วมบ้านพื้นที่ลุ่มต่ำริมฝั่งแม่น้ำปิงน้ำท่วมขังสูงกว่า 1 เมตร 50 เซนติเมตรสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อเวลา 5 นาฬิการะดับน้ำที่จุดตรวจวัด P1 สะพานนวรัตน์อยู่ที่ระดับ 5 เมตร 25 เซนติเมตรโดยระดับน้ำที่จุดตรวจวัด P1 สะพานนวรัตน์ทะลุ 5 เมตร 20 เซนติเมตรตามที่สำนักงานชลประทานที่ 1 คาดการไว้เมื่อเวลา 24 นาฬิกาที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับ 5 เมตร 21 เซนติเมตรและไต่ระดับเพิ่มขึ้นชั่วโมงละ 2 เซนติเมตรและเริ่มทรงตัวเมื่อเวลา 2 นาฬิกาหลังจากที่ระดับน้ำที่จุดตรวจวัด P67 บ้านแม่แต่อำเภอสันทรายเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลให้ขณะนี้มวลน้ำได้ไหลเข้าท่วม
มพื้นที่แจ้งเตือนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ครบทั้ง7โซนในส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำปิงมีปริมาณน้ำท่วมขังสูงกว่า1 เมตร 50 เซนติเมตรรถไม่สามารถสัญจรผ่านได้ต้องลำเลียงอาหารน้ำดื่มและช่วยเหลือประชาชนโดยทางเรือขณะที่ตลาดวโรรสหรือกาดหลวงตลาดจำหน่ายของฝากของที่ระลึกที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงใหม่น้ำปิงได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่แล้วเมื่อช่วงเวลาประมาณ 22:40 นาทีของวันที่ 4 ตุลาคม 2567 ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้ยกระดับมาตรการตอบโต้ภัยพิบัติในระดับสูงสุดโดยตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทหารตำรวจมูลนิธิสมาคมและจิตอาสาได้ผนึกกำลังดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถพี่มนต์กันเดชาชัยทีมข่าวสท.เชียงใหม่รายงานกระทรวงคมนาคมสั่งการทุกหน่วยงานลงพื้นที่ช่วยประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยประกาศปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทางเส้นทางสายเหนือ3ขบวนนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าได้สั่งการให้กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างเร่งด่วนพร้อมทั้งให้ดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดรวมถึงเร่งแก้ปัญหาของดินสไลด์กีดขวางการเดินทางบนถนนและเร่งแก้ปัญหาถนนหรือสะพานที่โดนกระแสน้ำพัดขาดเสียหายเพื่อรักษาสภาพการคมนาคมขนส่งในพื้นที่ให้สามารถลำเลียงขนส่งอาหารน้ำดื่มเวชภัณฑ์ที่จำเป็นส่งให้ถึงประชาชนที่ประสบอุทกภัยได้โดยทันทีขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ประกาศปรับเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทางและขนถ่ายผู้โดยสารในเส้นทางสายเหนือจำนวน3ขบวนเป็นการชั่วคราวสำหรับผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วโดยสารไว้ล่วงหน้าในเส้นทางที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหากไม่ประสงค์เดินทางสามารถติดต่อขอคืนเงินค่าตั๋วโดยสารได้เต็มราคาที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มเห็นชอบเพิ่มเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเป็นอัตราเดียว 9,000 บาทต่อครัวเรือนเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปนางสาวไตรสุรีไตรสารณกุลโฆษกกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่านายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.ให้ความเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 จากเดิมแบ่งตามระยะเวลาน้ำท่วมขังในพื้นที่อยู่อาศัยให้เป็นการเหมาจ่ายอัตราเดียวที่ 9,000 บาทต่อครัวเรือนสำหรับผู้ประสบภัยที่ได้รับความช่วยเหลือตามมติคณะรัฐมนตรีเดิมไปแล้วครัวเรือนละ 5,000 บาทนั้นให้มีการโอนเงินช่วยเหลือเพิ่มให้อีกแต่รวมแล้วต้องไม่เกิน 9,000 บาทเพื่อให้ผู้ประสบภัยได้รับความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเหมาะสมกับภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นและสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติโดยเร็วซึ่งหลังจากนี้จะเร่งเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบการปรับหลักเกณฑ์และจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนในอัตราเดียวที่ครัวเรือนละ 9,000 บาทต่อไปนายกรัฐมนตรีเตรียมเดินทางเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการเพื่อร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนพร้อมร่วมหารือทวิภาคีระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 ตุลาคมนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะมีกำหนดเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 ตุลาคมนี้ซึ่งจะเป็นการเยือนต่างประเทศในฐานะผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีมีกำหนดพบหารือกับนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวเพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อนความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืนระหว่างไทยลาวโดยเฉพาะความร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติดการหลอกลวงออนไลน์การค้ามนุษย์หมอกควันข้ามแดนการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำโขงการเชื่อมโยงด้านการคมนาคมขนส่งและการท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมความกินดีอยู่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศ
จากนั้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคมนายกรัฐมนตรีมีกำหนดเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 44 และ 45 และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องซึ่งสปป.ลาวในฐานะประธานอาเซียนในปี 2567 เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นภายใต้แนวคิดหลักอาเซียนเพิ่มทวีความเชื่อมโยงและความเข้มแข็งในอาเซียนซึ่งนอกจากการเข้าร่วมประชุมระหว่างผู้นำอาเซียนยังมีการประชุมระหว่างผู้นำอาเซียนกับคู่เจรจาเพื่อหารือในประเด็นสำคัญต่างๆเช่นการเสริมสร้างประชาคมอาเซียนการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับภาคีภายนอกและสถานการณ์ในภูมิภาคและระหว่างประเทศที่สำคัญชาวพิสาประทุมมารายงานการจ่ายเงิน 10,000 บาทตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการทำให้เกิดการกระจายตัวทางเศรษฐกิจทุกตำบลทั่วประเทศนายพรชัยถีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่าภายหลังรัฐบาลดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการโดยมีการจ่ายเงิน 10,000 บาทให้กับกลุ่มเป้าหมายกว่า 14 ล้านคนระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 และ 30 กันยายนที่ผ่านมารวมวงเงิน 145,000 ล้านบาทเกิดการกระจายตัวทางเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชสีมามีจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์มากที่สุดและเมื่อพิจารณาข้อมูลในระดับตำบลพบว่าเงินจำนวนดังกล่าวกระจายไปถึงผู้ได้รับสิทธิ์ครบทุกตำบลทั่วประเทศสะท้อนว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ความสำคัญกับการเติบโตจากเศรษฐกิจฐานรากผ่านกลุ่มคนเปราะบางได้อย่างทั่วถึงขณะที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยปิดกั้นแพลตฟอร์มปลอมที่เกี่ยวข้องกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 กว่า 300 บัญชีพร้อมเร่งเอาผิดมิจฉาชีพนำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 30 กันยายนที่ผ่านมาศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามและประเมินสถานการณ์การกระทำที่เข้าข่ายอาชญากรรมออนไลน์พบว่ามีการปิดกั้นแพลตฟอร์มทางรัฐและโครงการเติมเงิน 10,000 บาทปลอมจำนวน 312 บัญชีและยังคงเฝ้าระวังการกระทำผิดอย่างต่อเนื่องเพื่อสกัดกั้นข่าวปลอมไม่ให้แพร่หลายไปสู่ประชาชนในวงกว้างขณะเดียวกันยังร้องทุกข์กล่าวโทษต่อตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้ดำเนินคดีกับผู้ที่นำข้อมูลเท็จข้อมูลบิดเบือนไม่เป็นความจริงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อดำเนินการตามกฎหมายด้วยกรมการค้าภายในส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าช่วงเทศกาลกินเจพร้อมย้ำให้ผู้ค้าปิดป้ายแสดงราคาและห้ามฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาเอาเปรียบประชาชนนายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่ากรมการค้าภายในได้จัดเจ้าหน้าที่สายตรวจลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การซื้อขายสินค้าที่ใช้ในช่วงเทศกาลกินเจย่านเยาวราชและตลาดที่เป็นแหล่งจำหน่ายสำคัญของกรุงเทพพบว่าในปีนี้ภาพรวมราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลกินเจใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาทั้งนี้เจ้าหน้าที่สายตรวจกรมการค้าภายในได้ออกตรวจสอบผู้ประกอบการตามตลาดสดและย่านการค้าที่สำคัญในพื้นที่กรุงเทพเพิ่มเติมจากที่ได้ปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้วป้องปรามมิให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าและเอาเปรียบผู้บริโภควันนี้มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวจะออกให้บริการประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่หมู่ 9 บ้านแม่ยอดตำบลแม่สึกอำเภอแม่แจ่มจึงขอเชิญชวนประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวไปรับบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้า
รัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรโดยเห็นชอบขยายระยะเวลาโครงการแผนฟื้นฟูการเกษตรและโครงการปรับโครงสร้างและระบบการผลิตการเกษตรต่อไปอีกเป็นระยะเวลา5ปีจากเดิมสิ้นสุด30กันยายน2567เป็นสิ้นสุด30กันยายน2572เนื่องจากพบว่ามีเกษตรกรที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ทันภายในกำหนดเวลาโดยบางส่วนเป็นเกษตรกรที่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ตามศักยภาพอย่างต่อเนื่องจึงขยายระยะเวลาเพื่อรักษาวินัยในการชำระหนี้ของเกษตรกรโดยการขยายเวลาดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดภาระค่าใช้จ่ายงบประมาณเพิ่มขึ้นในอนาคตทั้งนี้ที่ประชุมได้มอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามและรายงานผลการชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นตามระยะเวลาโครงการต่อคณะรัฐมนตรีด้วยค่ะสื่อสารภารกิจรัฐบาลกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขอเชิญประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหายาตราทางชลมารตลอด2 ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สะพานพระราม8จนถึงวัดอรุณราชวรารามในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสภากาชาดไทยเชิญชวนบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบริจาคได้ที่อาคารปฏิบัติการหลังใหม่ถนนวิภาวดีรังสิตสภากาชาดไทยและสำนักงานเหล่ากาชาดทุกจังหวัดหรือโอนเข้าบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ 045-3-04637-0 โทร 092-246-96337:16 นาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศสำนักข่าวต่างประเทศรายงานโดยอ้างการเปิดเผยของอายาตอลลอฮ์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ระบุว่ากลุ่มติดอาวุธในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งเป็นพันธมิตรของอิหร่านจะไม่ยอมจำนนแม้ผู้นำของกลุ่มเหล่านี้จะถูกสังหารผู้นำสูงสุดอิหร่านยังกล่าวเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ที่อิหร่านยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลเมื่อไม่นานมานี้ถือเป็นการกระทำที่มีความชอบธรรมและชอบด้วยกฎหมายพร้อมย้ำว่าอิหร่านจะไม่ผัดวันประกันพรุ่งหรือเร่งรีบในการเผชิญหน้ากับอิสราเอลทั้งนี้แถลงการดังกล่าวมีขึ้นหลังอิหร่านยิงขีปนาวุธพิสัยไกลกว่า180ลูกโจมตีเป้าหมายทางทหารในหลายพื้นที่ของอิสราเอลเมื่อวันที่1 ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อตอบโต้ที่กองทัพอิสราเอลสังหารผู้บัญชาการทหารระดับสูงของอิหร่านรวมทั้งสังหารผู้นำฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสและผู้นำสูงสุดของกลุ่มฮิซบอลลอฮ์ทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียออกแถลงการที่กล่าวหาว่าทางการยูเครนกำลังทำเรื่องเสี่ยงอันตรายหลังมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียสามารถสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนของยูเครนใกล้กับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในแคว้นเคิร์สทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียนายดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่าทางการรัสเซียจะแจ้งเรื่องดังกล่าวไปยังทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ IAEA อย่างแน่นอนทั้งนี้กองกำลังยูเครนบุกเข้าไปในแคว้นเคิร์สของรัสเซียตั้งแต่วันที่6 สิงหาคมที่ผ่านมาและยังคงวางกำลังอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเพื่อจัดตั้งแนวกันชนสำหรับปกป้องพลเรือนชาวยูเครนตามแนวชายแดนจากการโจมตีของกองทัพรัสเซียขณะที่กระทรวงการต่างประเทศยูเครนยืนยันว่ากองกำลังยูเครนไม่ได้โจมตีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในแคว้นเคิร์สและพื้นที่โดยรอบสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐสนทนาทางโทรศัพท์กับนางคลอเดีย ชายบาวประธานาธิบดีเม็กซิโกคนใหม่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นเพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างสหรัฐและเม็กซิโกซึ่งต่างเป็นหุ้นส่วนการค้ารายใหญ่ที่สุดของกันและกัน
ประธานาธิบดีไบเดนแสดงความยินดีกับนางชายบาวในฐานะประธานาธิบดีหญิงคนแรกของเม็กซิโกพร้อมให้คำมั่นว่าจะสานต่อความเป็นหุ้นส่วนที่แข็งแกร่งระหว่าง2ประเทศต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะเริ่มกันที่ฟุตบอลไทยลีกเกมดาร์บี้แมตช์ภาคเหนือสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะลำพูนโบเลเออร์2-0คว้าชัยในรอบ5เกมขยับขึ้นมาอยู่ที่13ของตารางมี7คะแนนฟุตบอลลาลิก้าสเปนเลกาเนสเสมอบาเลนเซีย0-0ฟุตบอลบูเดสลีกาเยอรมนีอัลส์บวกชนะโบรุสเซียบุนเช่นกัดบัก2-1ฟุตบอลกันโชเซเลียอิตาลีนาโปลีจ่าฝูงชนะโคโมทีมน้องใหม่3-1มี16คะแนนจาก7นัดนำเป็นจ่าฝูงต่อไปต่อกันที่พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าได้ส่งนักกีฬาจักรยานชายทีมชาติไทยไปแข่งขันจักรยานทางไกลเลอทัวเดอลากังวีที่ประเทศมาเลเซียในการแข่งขันสเตจที่5ที่ผ่านมาเส้นทางกัวลาลัมเปอร์ไปมาเลการะยะทาง 267.5 กิโลเมตรเป็นที่น่ายินดีว่าสราวุธศิริรณชัยสปรินต์เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่15และคว้าตำแหน่งเบสเอเชียนไรเดอร์หรือนักปั่นยอดเยี่ยมเอเชียประจำสเตจด้วยความเร็วเฉลี่ยสูงสุด 46.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงล่าสุดหลังการแข่งขันมาแล้ว6สเตจระยะทางรวมกว่า900กิโลเมตรนักปั่นชายไทยยังทำผลงานโดดเด่นโดย10เอกธนาคารชยสมบัติทำเวลาเป็นอันดับ4เวลารวมเอเชียซึ่งมี3นักปั่นทีมอาชีพจากญี่ปุ่นในขณะที่ทีมชาติไทยทำเวลารวมเป็นอันดับ2เวลารวมเอเชียโดยผู้นำเป็น JCL อูเกียวทีมอาชีพจากญี่ปุ่นโดยยังเหลือการแข่งขันอีก2สเตจขณะที่นายสมพร ไว้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติสนับสนุนงบให้เฟิงคุนอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติจีนและภรรยาของโค้ชออสกิติพงษ์รัตถเกรียงไกรมาช่วยคุมทีมวอลเลย์บอลสาวไทยโดยโค้ชออสเปิดเผยว่าดีใจที่ได้รับความไว้วางใจให้กลับมาคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงอีกครั้งโดยในครั้งนี้ตั้งเป้าว่าจะพัฒนาทีมไทยให้ขึ้นไปอยู่ท็อป 10 ของโลกให้ได้ปิดท้ายที่นายสันติโหลทองนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยจัดประชุมเตรียมความพร้อมจัดการแข่งขันเอเชียนอีสปอร์ตเกมซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่25พฤศจิกายนถึง3ธันวาคมนี้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากโดยมีนักกีฬากว่า30ชาติร่วมแข่งขันใน3เกมและจะมีการแข่งขันประเภทบุคคลซึ่งจะมีการเจรจากับโคนามิเพื่อเกมอีฟุตบอลมาแข่งขันโดยทีมแชมป์รับเงินรางวัล 3,000 เหรียญสหรัฐประมาณ 100,000 บาทส่วนแชมป์ประเภทเดียวรับเงินรางวัล 1,500 เหรียญสหรัฐประมาณ 50,000 บาทพงษ์เกษมสมสุขรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่11มีผลกระทบจนถึงวันที่3ตุลาคม2567บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้แล้วประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคใต้หลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมถึงดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยอันหนึ่งพายุใต้ฝุ่นกระท้อนได้เคลื่อนเข้าปกคลุมเกาะไต้หวันประเทศจีนแล้วขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางด้วยโดยพายุไม่ส่งผลกระทบ
ต่อประเทศไทยจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือที่ 023994012-13 และ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยตากและกำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทและกาญจนบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 8:28 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 73 เซนติเมตรและเวลา 19:27 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 68 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 3:03 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง39 เซนติเมตรและเวลา 14:31 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง82 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:16 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:05 นาที1 นาทีกับกปท.วัตถุประสงค์การใช้งานป้ายแดงและลักษณะป้ายแดงที่ถูกต้องจะต้องใช้คู่กับสมุดคู่มือประจำรถโดยกรมการขนส่งทางบกอนุโลมให้ใช้ป้ายแดงเป็นการชั่วคราวไม่เกิน30 วันนับจากวันรับรถการใช้รถป้ายแดงเป็นระยะเวลานานโดยไม่นำรถไปจดทะเบียนและเสียภาษีประจำปีให้ถูกต้องเจ้าของรถถือว่ามีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ฐานใช้รถโดยไม่จดทะเบียนมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทแนะนำให้ผู้ที่ซื้อรถใหม่เร่งนำรถมาจดทะเบียนและเสียภาษีประจำปีให้ถูกต้องณกรมการขนส่งทางบกหรือสำนักงานขนส่งจังหวัดโดยเร็วโดยเจ้าของรถจะได้รับแผ่นป้ายทะเบียนไปติดรถได้ทันทีในวันที่จดทะเบียนโดยยื่นคำร้องขอจดทะเบียนพร้อมหลักฐานการได้มาของรถสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหลักฐานการทำพรบและการนำรถเข้ารับการตรวจสภาพที่กรมการขนส่งทางบกหรือสำนักงานขนส่งจังหวัดที่ประสงค์จดทะเบียนรถค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าขบวนพยุหญาตราทางชลมารตอนที่ 3 สมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างเรือพระที่นั่งและเรืออื่นๆเป็นจำนวนมากครั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขบวนเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครทางชลมารอย่างใหญ่เรือในขบวน269 ลำเมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีการปรับขบวนเรือตามความเหมาะสมหลายครั้งจนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงวางหลักเกณฑ์การจัดระเบียบขบวนเรือสำหรับเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารขึ้นใหม่ริ้วขบวนพยุหญาตราทางชลมารที่ทรงจัดขึ้นใหม่นี้มี5แบบด้วยกันผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่
www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอนพายุหมุนในโซนร้อนประเทศไทยไม่ค่อยจะได้รับผลกระทบจากพายุหมุนที่มีกำลังแรงขนาดพายุไต้ฝุ่นเพราะมีเทือกเขาในประเทศเวียดนามและลาวเป็นกำแพงกั้นไว้ทำให้กำลังของพายุอ่อนลงเสียก่อนที่จะเข้ามาถึงประเทศไทยซึ่งส่วนมากมีกำลังลดน้อยลงเป็นพายุโซนร้อนหรือพายุดิเพรสชันจำนวนพายุหมุนในโซนร้อนที่เข้าสู่ประเทศไทยในปี11เฉลี่ยประมาณ3ลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนธันวาคมช่วงที่พายุหมุนในโซนร้อนมีโอกาสเข้าสู่ประเทศไทยได้มากที่สุดนั้นจะประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคมติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th ความสำเร็จในการงานทั้งหลายขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตราบใดที่ยังมิได้ลงมือทำงานนั้นก็ยังไม่เป็นรูปร่างและไม่มีผลแม้แต่การจะวางโครงการหรือวางแผนงานก็ต้องลงมือขีดเขียนหาไม่ก็มีแต่ความว่างเปล่าพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฑามาสรักษาพันธ์บรรณาธิการข่าวทิติมาอินกล่ำและบุญมาศรีมาศอ่านเบอร์แปลกตัดสายทิ้งคุณมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับคดีฟอกเงินถ้าคุณบริสุทธิ์ใจหลอกคุยตัดสายทิ้งหมายเลขที่ท่านเปิดใช้ถูกนำไปใช้ทำเรื่องผิดกฎหมายทางเราจะส่งลิงก์อย่าตกใจตัดสายทิ้งมิจฉาชีพพร้อมหลอกลวงคุณทุกเมื่อเจอเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดด้วยความห่วงใยจากธนาคารออมสินให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมก้าวข้ามขีดจำกัดพลังงานหมุนเวียนกฟผ.เดินหน้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดในพื้นที่เขื่อนของกฟผ. 9 แห่ง 16 โครงการทั่วประเทศผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับพลังน้ำพร้อมพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานในรูปแบบแบตเตอรี่เพื่อให้คนไทยได้ใช้พลังงานสะอาดจากธรรมชาติอย่างยั่งยืนสร้างอากาศที่ดีให้กับคนไทยเพื่อโลกเพื่อเรากฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยกลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับเหตุไฟไหม้รถบัสนักเรียนได้สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมากซึ่งทางสภาผู้บริโภคได้เสนอให้มีการทบทวนมาตรการพาเด็กนักเรียนออกนอกพื้นที่ตลอดจนสร้างมาตรการว่าจ้างรถโดยสารที่มีมาตรฐานรับฟังเรื่องนี้ได้จากนายคงศักดิ์ชื่นไกรลาภผู้ช่วยเลขานุการคณะอนุกรรมการด้านการขนส่งและยานพาหนะสภาผู้บริโภคสัมภาษณ์โดยเอกวินกากนิกครับขอบคุณครับท่านผู้ฟังครับสัปดาห์นี้ก็เรียกได้ว่ามีเรื่องที่น่าสะเทือนใจของบรรดาผู้ปกครองนะครับกรณีรถบัสนักเรียนที่ไปทัศนศึกษาแล้วเกิดไฟไหม้นะครับผมวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันครับซึ่งเป็นมุมมองของทางสภาผู้บริโภคนะครับพูดคุยกับคุณคงศักดิ์ชื่นไกรลาภผู้ช่วยเลขานุการคณะอนุกรรมการด้านการขนส่งและยานพาหนะสภาผู้บริโภคสวัสดีครับท่านครับครับสวัสดีครับครับผมจากกรณีเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนทางสภาผู้บริโภคเองเนี่ยเรามองว่าสังคมเนี่ยนะฮะควรจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากกรณีนี้ครับก็อาจจะต้องแยกออกเป็น2ส่วนนะครับครับแน่นอนส่วนแรกก็เป็นเรื่องของการเลือกใช้ยานพาหนะที่ปลอดภัยครับจริงๆอาจจะไม่ได้โฟกัสแค่เรื่องกรณีน้องๆที่ไปทัศนศึกษาด้วยนะครับจริงๆเรามีบทเรียนเยอะมากนะครับตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาถึงเรื่องความไม่ปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะซึ่งถ้าเราลองดูกรณีเคสแบบนี้นะครับของน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วนะครับกรณีโรงเรียนบ้านดงหลบนะครับครั้งนั้นก็เป็นรถ2 ชั้นนะครับแล้วก็มีน้องๆเสียชีวิตมากถึง16 คนนะครับเด็กอนุบาลด้วยนะครับ10 ปีให้หลังเราก็ยังพบเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะครับหรือแม้แต่ถ้าเราจะโฟกัสเฉพาะเรื่องรถทัศนศึกษาเนี่ยเราก็พบว่าทั้งปีเนี่ยนะครับปี2567เนี่ยก็มีแล้วถึง6 ครั้งนะครับเราถือว่าปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่ซ้ำซากนะครับแล้วเราก็คิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งหนึ่งเราก็อยากให้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับหลายคนก็พูดถึงครั้งสุดท้าย
นะครับว่าเราจะมีมาตรการป้องกันอย่างไรในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยในส่วนนี้ครับครับผมครั้งนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรกคือมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเรียกได้ว่าในบ้านเราเนี่ยหลายครั้งแล้วการเกิดอุบัติเหตุใหญ่ๆอย่างที่ท่านได้บอกไปนะฮะเกิดขึ้นมาหลายครั้งเหมือนกันนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับท่านครับมาจากสาเหตุใดบ้างครับถ้าเราดูโดยทั่วไปนะครับก็จะมาจากคนรถแล้วก็ถนนเป็นส่วนสำคัญครับแน่นอนครับเราอาจจะทุกครั้งเลยนะครับเราอาจจะไปโฟกัสที่คนนะครับว่าคนพนักงานขับรถหรือคนขับรถที่ประมาทเลินเล่อนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถผิดพลาดได้แต่ว่าอุปกรณ์ยานพาหนะหรือสิ่งที่เป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์เป็นสิ่งที่เราสามารถป้องกันได้นะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยความรุนแรงหรือความสูญเสียก็จะลดน้อยลงแต่แน่นอนครับว่ามนุษย์เองเนี่ยที่จะบอกว่าเป็น human error เนี่ยก็ต้องมีเครื่องมือหรือมีเทคโนโลยีมาช่วยเช่นที่ผ่านมาเราก็จะมีเช่นเรื่องอะไรครับเรื่องการติดตั้ง GPS นะครับการต้องแสดงตัวตนก่อนขับต้องสามารถขับรถเนี่ยได้ไม่เกิน4 ชั่วโมงติดต่อกันต้องมีหยุดพักอะไรต่างๆก็จะเป็นเครื่องมือหรือเป็นกลไกที่จะมาช่วยลดทอนความบกพร่องของตัวมนุษย์นะครับอันนี้ก็คิดว่าสาเหตุสำคัญก็จะมาจาก2 ส่วนนี้เป็นหลักครับจากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยครับท่านครับทราบมาว่าทางสภาผู้บริโภคก็มีข้อเสนออย่างเร่งด่วนเลยนะครับเพื่อเสนอให้มีการทบทวนมาตรการพาเด็กออกนอกพื้นที่แล้วก็อยากจะให้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายด้วยข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยฮะเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับจริงๆเรามีข้อเสนออยู่ 2-3 ส่วนที่สำคัญนะครับข้อเสนอที่สำคัญที่สุดเลยเราคิดว่าเป็นเรื่องของการที่ต้องมีมาตรฐานยานพาหนะที่ปลอดภัยครับอย่างเมื่อกี้ที่เรียนไปแล้วนะครับว่าสภาผู้บริโภคและองค์กรผู้บริโภคทั่วประเทศเนี่ยคัดค้านการใช้รถโดยสาร2 ชั้นมาโดยตลอดเนื่องจากรถโดยสาร2 ชั้นเนี่ยเป็นยานพาหนะที่เป็นพาหนะที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของความไม่ปลอดภัยสูงกว่าพาหนะประเภทอื่นและแม้ว่าในเคสนี้เนี่ยจะเป็นเคสที่รถชั้นครึ่งแต่แน่นอนความสูงอะไรต่างๆก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพราะงั้นเราก็คิดว่าอันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่2ก็คือเราคิดว่าต้องรื้อโครงสร้างหรือมาตรการตรวจสภาพรถโดยเฉพาะรถโดยสารสาธารณะทั้งประเทศเลยนะครับอันนี้เพราะว่าตัวอย่างนี้ก็ชัดเจนมากนะครับถ้าเราติดตามข่าวเราเองก็จะพบว่าอาจจะมีความที่ไม่ชอบมาพากลอะไรต่างๆนะครับส่วนที่3ก็นำไปสู่เรื่องของมาตรฐานการชดเชยเยียวยาครับโดยเฉพาะรถโดยสารขนาดใหญ่ที่มีผู้โดยสารมากกว่า40 คนเนี่ยทุนประกัน10 ล้านบาทเนี่ยหากเกิดกรณีแบบเช่นแบบนี้นะครับเอารถคันนั้นไปบรรทุกน้องๆซึ่งมีผู้เสียชีวิตเต็มคันรถหรือมากกว่า20 คนขึ้นไปทุนประกัน10 ล้านบาทก็จะไม่พอเพราะฉะนั้นเราก็เสนอให้มีการเพิ่มวงเงินนะครับจาก10 ล้านเป็น30 ล้านบาทส่วนเรื่องการทัศนศึกษาเนี่ยก็เป็นประเด็นที่สำคัญครับเพราะเราคิดว่าหน่วยงานรัฐต้องทบทวนเรื่องนี้แล้วครับเพราะว่าตามระเบียบกระทรวงก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องของวุฒิภาวะหรือว่าเรื่องการทัศนศึกษาตามช่วงวัยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งเราไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกการทัศนศึกษานะครับแต่ว่าเราคิดว่ากลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็เพราะว่าเขาขาดความมั่นใจในมาตรการของรัฐเพราะฉะนั้นรัฐต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขาเพราะว่าการศึกษานอกโรงเรียนเป็นการเปิดโลกให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่ๆที่มีทั้งมีโอกาสแล้วก็ทั้งไม่มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้โลกภายนอกร่วมกันครับอันนี้ก็คิดว่าเป็น4 มาตรการแล้วก็ข้อเสนอที่สำคัญของสภาองค์กรของผู้บริโภคครับพูดถึงเรื่องการไปทัศนศึกษานะครับก็เรียกว่ามีความเห็นที่แตกต่างออกไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ยกเลิกบางคนก็อย่างที่บอกยกเลิกไปเลยนะฮะเพื่อความปลอดภัยอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าการยกเลิกไปเนี่ยมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะเพราะเด็กก็ต้องการเรียนรู้เหมือนกันใช่ไหมครับอย่างที่ท่านบอกไม่สมควรยกเลิกแต่ควรจะไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของต่างๆนานาที่เราได้พูดคุยกันไปนี้มากกว่าที่ทราบมาอีกเรื่องนึงคือทางสภาผู้บริโภคได้มีการจัดทำร่างของหนังสือสัญญาจ้างรับขนคนโดยสารนะฮะเนื้อหาในหนังสือเนี่ยฮะคือมีการระบุถึงเรื่องอะไรบ้างครับก่อนจะไปเรื่องเนื้อหาหนังสืออยากพูดเรื่องทัศนศึกษาอีกนิดนึงครับเชิญครับคือผมคิดว่า
เราเข้าใจความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะครับว่าเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่มีสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงเพราะงั้นความไม่มั่นใจมันมีสูงครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าแล้วสิ่งที่กระทรวงศึกษาได้ออกมาตรการมาโดยให้เด็กที่อายุต่ำกว่า4 ขวบเนี่ยก็ให้งดการทัศนศึกษานะครับแล้วก็การทัศนศึกษาที่ไม่จำเป็นมากนะก็ให้งดไปซึ่งนี่ผมคิดว่าเป็นการลดทอนแรงประทะในช่วงนี้แต่ผมคิดว่ากระทรวงศึกษาต้องกลับมาทบทวนอย่างจริงจังว่าการทัศนศึกษาของเด็กแต่ละช่วงวัยควรเป็นแบบไหนในต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้าเด็กปฐมวัยเนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดระยะทางนะครับแล้วก็จำนวนครูที่เหมาะสมเช่นบางประเทศเนี่ยก็กำหนดว่าถ้าเดินทางเกิน2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงนี่ห้ามเลยนะครับหรือบางประเทศเนี่ยก็ให้เดินทางภายในเขตพื้นที่เท่านั้นซึ่งสำหรับเด็กอนุบาลก็ควรจะอยู่ในขอบเขตที่จำกัดอาจจะภายในพื้นที่แล้วก็ระดับโตกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมผมคิดว่านี่ก็เป็นภาระที่กระทรวงศึกษาต้องเร่งพิจารณาเรื่องนี้เพราะว่าทุกปีย้ำนะครับทุกปีก็จะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ซึ่งอาจจะเบาบ้างหนักบ้างก็ขึ้นอยู่กับกรณีครับส่วนเรื่องสัญญาจ้างขนส่งคนโดยสารเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการพัฒนารูปแบบสัญญาจ้างโดยมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับสมัยทำงานอยู่กับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคสมัยก่อนเนี่ยร่วมกับเครือข่ายนักวิชาการแล้วก็เครือข่ายนักกฎหมายเราพัฒนารูปแบบสัญญาจ้างทั่วไปนี่ออกมาเป็นสัญญาจ้างขนส่งคนโดยสารนะครับโดยเรากำหนดเงื่อนไขต้องบอกว่าเป็นการกำหนดเงื่อนไขความรับผิดชอบของผู้ประกอบการลงไปในสัญญานี้ครับผู้ว่าจ้างจะตกลงว่าจ้างบริษัทนี้ให้มารับคนแบบนี้เพราะงั้นต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างเช่นเงื่อนไขเรื่องความปลอดภัยเขาต้องมีเอกสารอะไรที่ส่งมอบเราเช่นคู่มือจดทะเบียนรถยนต์นะหลักฐานใบอนุญาตขับขี่ของคนขับนะครับต้องเป็นขับขี่สาธารณะนะครับคู่มือประกันภัยใบตรวจสภาพอะไรต่างๆมีเงื่อนไขแบบนี้รวมถึงเงื่อนไขเรื่องรถคันนั้นมีกี่ที่นั่งมีประกันภัยอย่างไรมีอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยอย่างไรหากเกิดเหตุที่รถชำรุดบกพร่องจะต้องมาเปลี่ยนแปลงอย่างไรซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าในเอกสารจัดซื้อจัดจ้างทางระเบียบราชการเนี่ยน่าจะไม่มีเงื่อนไขเหล่านี้ครับเพราะงั้นเราก็เลยเป็นที่มาของการที่เราจะเสนอว่าหน่วยงานสามารถเอาสัญญาตัวนี้ของสภาผู้บริโภคไปปรับใช้ได้เลยครับแล้วก็ไปบรรจุผนวกอยู่กับสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเพื่อที่ทำให้เกิดความปลอดภัยในขั้นตอนการเลือกรถอย่างน้อยก็เป็นการคัดกรองผู้ให้บริการที่มีคุณภาพในระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่ากระบวนการเหล่านี้อาจจะยังไม่เพียงพอมากนะเพราะงั้นโรงเรียนรวมถึงสำนักงานขนส่งจังหวัดแต่ละจังหวัดควรจะต้องประสานงานกันเพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ดูรถคันที่จะเลือกใช้บริการก่อนด้วยนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราว่าจ้างรถเนี่ยรถก็จะมาหาเราตอนเช้าหรือก่อนเวลาเดินทางประมาณ 1-2 ชั่วโมงเราจะไม่มีโอกาสได้ตรวจทดสอบหรือเช็คสภาพรถจุดต่างๆก่อนครับเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นข้อเสนอหนึ่งที่สำคัญที่เราจะเสนอไปครับครับจะมีการผลักดันในเรื่องที่ว่ามาเนี่ยนะฮะให้เร็วที่สุดได้ประมาณช่วงไหนครับก็คิดว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะเริ่มได้แล้วครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็อยู่ในช่วงที่การเตรียมข้อมูลนะครับแล้วก็ช่วงที่การให้ข้อมูลกับหน่วยงานต่างๆซึ่งตัวสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยก็จะมีคณะทำงานที่สำคัญอยู่2ชุดนะครับเรามีอยู่ทั้งหมดคณะทำงานด้านคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย8ด้านและ1คณะทำงานซึ่ง2ใน9ด้านเนี่ยก็จะคือด้านขนส่งและยานพาหนะแล้วก็คณะทำงานด้านการศึกษาซึ่งก็จะแบ่งกันเลยครับด้านขนส่งและยานพาหนะเนี่ยก็จะดูแลเรื่องอย่างที่บอกนะครับเรื่องมาตรฐานเรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องระบบขนส่งสาธารณะแล้วส่วนเรื่องการศึกษาการทัศนศึกษาเนี่ยก็จะไปอยู่คณะทำงานด้านการศึกษาก็จะผลักดันใน2ประเด็นนี้กับ2คณะทำงานชุดนี้ครับครับผมเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของข้อเสนอแนะนะฮะทางสภาผู้บริโภคที่มีต่อเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาอีกมาตรการความปลอดภัยต้องมีนะฮะการอบรมให้ความรู้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องใช่ไหมฮะที่ควรจะต้องมีทั้งคนขับเองทั้งนักเรียนทั้งตัวครูบาอาจารย์เองครับขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับคือผมคิดว่าประเด็นที่พูดถึงเรื่องการฝึกซ้อมสถานการณ์รองรับสถานการณ์ฉุกเฉินนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเราจะสังเกตได้นะครับว่าเวลาเราเกิดเหตุทีหนึ่งเราก็มาเริ่มกันทีหนึ่งเช่นช่วงที่ผ่านมามีกรณีลืมเด็กไว้ในรถเราก็มาบอกให้เด็กต้องกดแตรหรือแสดง
พยายามส่งสัญญาณอะไรต่างๆซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยก็มีการคุยกันนะครับว่าเช่นไฟไหม้รถพลิกคว่ำรถตกน้ำต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไปถึงทางกระทรวงศึกษานะครับซึ่งกระทรวงศึกษาก็ได้บอกว่ามาตรการมีหมดแล้วต่างๆเนี่ยมีแล้วจะเพิ่มเติมอย่างไรในเรื่องของแบบนี้หรือแม้แต่การที่เราเรียนเข้าค่ายนะครับลูกเสือเนตรนารีต่างๆยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วครับเราไม่ได้อยู่ในป่าในเขาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะปรับรูปแบบเหล่านั้นมาให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้อย่างไรครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็คิดว่าคณะทำงานด้านการศึกษาก็จะหยิบประเด็นนี้ครับไปผนวกกันเป็นข้อเสนอที่สำคัญในเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับด้านการศึกษาแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพความปลอดภัยของน้องๆในวัยเรียนด้วยครับครับผมเอาละครับวันนี้นะครับได้ข้อมูลนะฮะจากทางสภาผู้บริโภคเกี่ยวกับข้อเสนอที่เราจะผลักเคลื่อนแล้วก็ผลักดันกันไปนะฮะเพื่อไม่ให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นซ้ำรอยต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับท่านคงศักดิ์ชื่นไกรลาภนะครับที่มาพูดคุยกันในเช้านี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับขอเชิญร่วมงานวันหม่อมงามจิตบุรชัดบุคคลสำคัญของโลกงานสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรมครั้งที่ 36 ของมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรชัดในพระราชูปถัมภ์เพื่อมอบรางวัลแก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นแก่ประเทศชาติในสาขาต่างๆทั่วประเทศในวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งกระชับมิตรไทยจีนเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกระชับความสัมพันธ์ในโอกาสครบรอบ 75 ปีสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันพรุ่งนี้ติดตามจากรายงานพิเศษค่ะถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่ใช่เมืองหนาวแต่ทีมฮอกกี้น้ำแข็งของไทยก็สามารถไปสร้างชื่อในระดับนานาชาติได้อย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดทีมไทยสามารถคว้าแชมป์ World Championship ระดับดิวิชั่น 3 กลุ่ม A ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ดิวิชั่น 2 กลุ่ม B เป็นครั้งแรกและถือว่าเป็นระดับสูงขึ้นอีกครั้งที่ทีมหนุ่มไทยทำได้ขณะที่ทีมฮอกกี้น้ำแข็งทีมหญิงของไทยก็เคยสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ระดับเอเชียมาแล้วดังนั้นจึงเห็นได้ว่านักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งของไทยก็มีฝีมือไม่น้อยหน้าชาติเมืองหนาวเช่นกันด้วยเหตุนี้เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบรอบ 75 ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนรัฐบาลไทยโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งจีนและสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทยร่วมกันจัดการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งหญิงกระชับมิตรระหว่างสาธารณรัฐประชาชนจีนและราชอาณาจักรไทยเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาที่สนามฮอกกี้น้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเชิญเสด็จไปทอดพระเนตรการแข่งขันและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะทรงร่วมการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งร่วมกับนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งทีมชาติไทยด้วยนอกจากนี้กีฬาฮอกกี้น้ำแข็งได้รับพระมหากรุณาจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระองค์ทรงรับตำแหน่งทูตส่งเสริมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งประเภทหญิงตามที่สหพันธ์ฮอกกี้น้ำแข็งนานาชาติขอพระราชทานพระมหากรุณายังความปราบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งแก่วงการฮอกกี้น้ำแข็งทั่วโลกคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากลกล่าวว่าการแข่งขันครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งประเทศจีนมาร่วมแข่งขันเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบค่ะและเนื่องในการสถาปนาประเทศจีนคือสาธารณรัฐประชาชนจีนครบ 75 ปีค่ะอีกทั้งตอนเดือนมีนาคมนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งไทยคว้าแชมป์แล้วก็จึงได้คุยกับนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศจีนขอเชิญมาร่วมเทิดพระเกียรติด้วยการนำทีมฮอกกี้น้ำแข็งหญิงจีนมาประเทศไทยนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศจีนก็ตอบรับค่ะขณะที่นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่าการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งครั้งนี้เป็นการกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมืออันดีระหว่างไทยกับจีนเป็นความร่วมมือนะครับระหว่าง2ประเทศนะครับเราโชคดีครับที่ได้รับ
พระมหากรุณาธิคุณนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับที่จะเสด็จร่วมในกิจกรรมนี้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จทรงแข่งขันด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจครับแล้วก็เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่าง2ประเทศครับทั้งไทยและจีนครับกิจกรรมกีฬาโดยเฉพาะกีฬาหน้าหนาวเนี่ยนะครับวินเทอร์เกมส์เนี่ยก็เป็นอะไรที่คนไทยก็แปลกครับมีความสามารถโดยที่ประเทศเราก็ไม่ได้มีน้ำแข็งนะครับแต่ว่าก็ต้องขอความร่วมมือจากประเทศจีนต่อไปครับการแข่งขันครั้งนี้นับเป็นโอกาสสำคัญที่ประชาชนชาวไทยจะได้ร่วมเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอีกทั้งยังถือเป็นก้าวสำคัญก้าวหนึ่งในประวัติศาสตร์ของกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งของทั้งสองประเทศเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันผ่านความร่วมมือด้านกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งและวัฒนธรรมและยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งของไทยให้พัฒนาก้าวหน้าต่อไปพิจิตร กัญจนกุลรายงานแชร์ข่าวเล่าเรื่องกับกฟผ.กฟผ.เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพเยาวชน IGAT Green Learning Society Camp ปีที่ 3 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการห้องเรียนสีเขียวเพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในการสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาโดยมีนายวรวัฒน์คงตั้งจิตวิศวกรระดับ 11 โรงไฟฟ้าพระนครเหนือพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนบริเวณรอบโรงไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเข้าร่วมกิจกรรมณสำนักงานใหญ่กฟผ.กิจกรรมพัฒนาศักยภาพเยาวชน IGAT Green Learning Society Camp ในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 โดยมีการจัดกิจกรรมทั้งหมด 9 ครั้งรับนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมออนไซต์ครั้งละ 100 คนและออนไลน์ระหว่างเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2517 โดยฝ่ายจัดการด้านการใช้พลังงานและสิ่งแวดล้อมกฟผ.ได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันภายนอกมาร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้ในรูปแบบ Co-Creation เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะใน 9 กลุ่มสาระการเรียนรู้พร้อมให้คำแนะนำและเทคนิคการทำข้อสอบของนักเรียนอย่างครอบคลุมร่วมแชร์ข่าวโดยกฟผ.จังหวัดสระแก้วร่วมกับมูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานสืบสานประเพณีถือศีลกินเจบวชใจระหว่างวันที่ 2 ถึง 11 ตุลาคมนี้ติดตามจากรายงานค่ะ เทศกาลที่ยิ่งใหญ่และสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนถือศีลกินเจบวชใจช่วงเวลาที่เราทุกคนได้มีโอกาสทำจิตใจให้บริสุทธิ์พร้อมกับการปฏิบัติธรรมเพื่อชำระล้างกายและใจให้สะอาดการถือศีลและกินเจในช่วงเทศกาลนี้นอกจากจะเป็นการงดเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์แล้วยังเป็นการบวชใจเพื่อละเว้นจากสิ่งที่เป็นอันตรายต่อจิตใจและร่างกายรวมถึงการปฏิบัติความเมตตาและความสงบในชีวิตและในปี 2567 นี้จังหวัดสระแก้วได้ร่วมสืบสานประเพณีอันงดงามนี้อีกครั้งโดยมูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 11 ตุลาคมนายณรงค์ศักดิ์อิริยกุลที่ปรึกษาด้านกฎหมายมูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานได้กล่าวถึงเทศกาลกินเจในครั้งนี้ว่านอกจากการงดเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์แล้วยังมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์จากพระสงฆ์จีนเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญในเทศกาลนี้ซึ่งผู้เข้าร่วมงานจะได้มีโอกาสร่วมทำบุญและร่วมเดินธูปในทุกค่ำคืนเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตและครอบครัวมูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานนะครับก็ได้สืบสานเทศกาลกินเจนะครับถือศีลกินผักเนาะในช่วงระยะเวลานะครับวันที่ 2 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2567 รวมระยะเวลาทั้งหมด 10 วันนะครับโดยโรงเจของเรานะครับได้จัดเตรียมอาหารเจนะครับไว้บริการฟรีตลอดงานนะครับแล้วก็มีพระสงฆ์จีนนะครับร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับทุกค่ำคืนนะครับทางมูลนิธิของเรานะครับแล้วก็ได้มีพิธีนะครับสะเดาะเคราะห์นะครับพระเก่งนะครับแล้วก็มีพิธีร่วมทำบุญต่างๆมากมายนะครับสุดท้ายแล้วนะครับการที่เราประพฤติตนดีนะครับเราก็มีจิตใจดีศีลธรรมจะส่งให้เกิดผลนะครับให้เรามีสุขภาพที่ดีและก็จิตใจดีด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญในการกินเจอย่างหนึ่งนะครับก็คือการปรับสมดุลร่างกายนะครับเรามารับประทานผักเนี่ยครับจะสุขภาพดีนะครับถ้าเราทานเนื้อสัตว์เยอะเป็นความหยินหยางนะครับก็เป็นการปรับสมดุลของร่างกายด้วยเนาะส่วนครับก็ขอเรียนเชิญนะครับชาวจังหวัดสระแก้วนะครับหรือใกล้เคียงนะครับมาที่มูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานนะครับเพื่อร่วมเทศกาลกินเจเนาะโดยมูลนิธิของเรานะครับตั้งอยู่หลังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดสระแก้วนะครับหรือถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางมานะครับหรือจะร่วมทำบุญในเทศกาลกินเจดังกล่าวนะครับสามารถโอนเงินเข้าบัญชีของมูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
และเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะมาดูแลกิจการนะครับในช่วงเทศกาลกินเจเนาะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับที่จำเป็นอื่นๆแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับเราจะมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในกิจกรรมของมูลนิธิด้านอื่นต่อไปครับ ถือศีลกินเจไม่เพียงเป็นการบำเพ็ญบุญเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสในการฝึกฝนจิตใจละเว้นกรรมที่เกิดจากการเบียดเบียนสัตว์เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นและจิตใจที่บริสุทธิ์เทศกาลกินเจปีนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญอิ่มท้องอิ่มใจและได้กุศลอย่างแท้จริงอริสราบรรเลงศัพท์สวทสระแก้วรายงานอยากเที่ยวใต้ไปไหนดีลองไปนราธิวาสสิลงชุมชนดูของดีได้ชิมของอร่อยคุ้มค่าสุดๆมีแบบนี้ด้วยเหรองั้นเราไปกันเลยสัมผัสสังคมพหุวัฒนธรรมดื่มด่ำธรรมชาติที่เกาะยาวเดินป่าฮาราบาลาชมหมอกหยอกเมฆที่สุขิรินแวะเช็คอินกับเสาธงชาติไทยปลายด้ามขวานมาร่วมกันปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์กับการท่องเที่ยวชายแดนใต้อย่างเต็มรูปแบบฝนตกดินโคลนถล่มต้องระวังหลังฝนตกหนักต่อเนื่องเกิน6ชั่วโมงบริเวณใกล้ภูเขาและลำห้วยจนระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วรวมทั้งน้ำเปลี่ยนเป็นสีขุ่นเข้มให้รีบอพยพทันทีถ้าต้องขับรถผ่านพื้นที่เสี่ยงไม่ควรขับรถเร็วไม่ขับชิดขอบถนนหรือไหลทางที่สำคัญไม่กลับเข้าพื้นที่ทันทีเพราะอาจเกิดดินโคลนถล่มซ้ำได้พบดินโคลนถล่มแจ้งได้ที่สายด่วนนิรภัย1784ตลอด24ชั่วโมงธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องการติโดยพระราชสิทธิมงคลคนเราใช่จะทำอะไรถูกไปเสียทุกอย่างก็หาไม่การติจึงเท่ากับเป็นการเตือนสติให้ได้แก้กลับตัวเรื่องนี้พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ดังปรากฏในธรรมบทคุตกนิกายว่านิทีนังวะปวัตตารังเป็นต้นความว่าคนเราควรคบบัณฑิตผู้ฉลาดซึ่งคอยว่ากล่าวชี้ความผิดเช่นเดียวกับคนที่บอกขุมทรัพย์ให้หมายความว่าใครบอกขุมทรัพย์ให้เราก็ดีใจมากฉันใดใครมาตำหนิเราด้วยความหวังดีก็ควรจะดีใจเหมือนกับได้ขุมทรัพย์ฉะนั้นผู้จะบำเพ็ญวัดปฏิบัติไม่ว่าทางไหนต้องรักษาศีลเป็นพื้นฐานไว้ก่อนเสมอ
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยเวลา 8 นาฬิกาประเทศชาติเผชิญวิกฤตช่วยกันคิดแก้ไขด้วยใจอาสาวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขครบทุกประเด็นเด่นทุกเหตุการณ์ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเฟ้นสาระที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอนำท่านเข้าสู่รายการบันทึกสถานการณ์สุดสัปดาห์ทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันทึกสถานการณ์สุดสัปดาห์ครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 kHz รวมถึงสถานีเครือข่ายที่รับสัญญาณครับวันนี้เราพบกันเสาร์ที่ 5 เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2567 วันนี้ตรงกับขึ้น3ค่ำเดือน11ปีมะโรงครับเอกพงษ์นพสกุลมาพร้อมกับคุณชัยนันท์แก้วกล่ำครับสวัสดีคุณชัยนันท์ครับค่ะสวัสดีคุณเอกพงษ์สวัสดีท่านผู้ฟังค่ะเป็นไงครับวันนี้วันเสาร์นะครับแล้วก็สมกับชื่อรายการของเราก็คือบันทึกสถานการณ์สุดสัปดาห์ค่ะวันนี้เราก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะคะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันแล้วก็รวมถึงสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์น้ำเหตุบ้านการเมืองค่ะซึ่งที่ผ่านมาในรอบสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราจะนำมาสรุปกันแล้วก็อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจแล้วที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นทั้งเยาวราชหรือว่าจังหวัดต่างๆถ้าพูดถึงเทศกาลกินเจจังหวัดที่เราจะอดพูดไม่ได้นั่นก็คือที่จังหวัดภูเก็ตนะคะภูเก็ตนี่เขามีช่วงเวลาถือศีลกินผักกันทั้งเมืองเลยนะครับคุณผู้ฟังครับจะมีอาหารเจออกมาจำหน่ายกันเยอะมากนะครับคือคนเกือบทั้งจังหวัดผมไม่แน่ใจว่าจะครบไหมแต่ว่าเขากินกันแบบ
เกือบยกจังหวัดนะเท่าที่ผมทราบมาเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีการพูดคุยสัมภาษณ์นะครับลงไปคุยกันที่ภูเก็ตด้วยค่ะซึ่งคุณทรงพลชูเวศและคุณปณิสราผ่านแก้วได้สัมภาษณ์นะคะทางท่านเลิศชัยหวังตระกูลดีผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตเอาไว้ค่ะเดี๋ยวช่วงที่2เราจะมาติดตามกันนะครับแต่ช่วงแรกนี้นะครับข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมากมายรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังด้วยนะครับทางทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับเพจของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือจากวิทยุ FM 90.5 AM 891แล้วก็ทุกคลื่นที่รับสัญญาณเราอยู่ในขณะนี้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับก็วันหยุดนะครับบางคนก็ฟังอยู่ในรถบ้างละอยู่ที่บ้านกวาดขยะทานข้าวแล้วแต่นะครับก็ฟังรายการของเราแต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือสถานการณ์น้ำในขณะนี้นะครับพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางจังหวัดด้วยแล้วทำให้ฝนเนี่ยมันเลื่อนลงมาขยับลงมาตกในกรุงเทพในปริมณฑลในภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับอย่าง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอฝนกันตลอดนะครับซึ่งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติบอกว่ามีปริมาณน้ำหลากจากตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับไหลลงมาลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วก็ลุ่มน้ำปิงก็เลยปรับเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนเนี่ยนะฮะเกือบ 2,000 นะฮะเกือบ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคุณชัยนันท์ค่ะก็มีการปรับนะคะในช่วงนี้เพื่อลดผลกระทบท้ายเขื่อนและบริหารจัดการน้ำในลุ่มเจ้าพระยาสำหรับการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาค่ะตอนนี้รองรับปริมาณน้ำตอนบนของประเทศบริเวณสถานี C2 อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 2,282 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น20เซนติเมตรค่ะแต่ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่ 2.18 เมตรส่วนสถานี 43 เขื่อนเจ้าพระยาชัยนาทปริมาณน้ำไหลผ่าน 1,999 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นสูงค่ะยังคงต้องใช้ระบบชลประทาน2ฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะรองรับน้ำเข้าไปในอัตราที่เหมาะสมก็คืออยู่ที่377ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกตอนนี้ส่งผลกระทบในพื้นที่นะคะบริเวณลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำก็ได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำก็คือที่คลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่บริเวณแม่น้ำน้อยนะคะมีที่วัดสิงห์อำเภออินบุรีและอำเภอเมืองอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีด้วยมีที่วัดชัยโยนะคะอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำและพื้นที่นอกคันกั้นน้ำเฝ้าระวังระดับน้ำฝนที่จะตกสะสมในพื้นที่และปริมาณน้ำทางตอนบนที่มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะหากระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงและมีความจำเป็นต้องปรับในเรื่องของการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาทางกรมชลประทานก็จะแจ้งเตือนให้ทราบต่อไปค่ะครับส่วนในการดูแลของรัฐบาลนะครับก็มีศูนย์ประสานงานก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดศูนย์นี้นั่นก็คือศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มเนี่ยนะครับเขาก็เตือนจังหวัดเชียงใหม่ให้เตรียมรับน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังกับคุณชัยนันท์ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายเจรยุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยแล้วก็ดินโคลนถล่มนี่แหละนะคุณผู้ฟังครับก็ได้กล่าวนะครับบอกว่าที่ประชุมของศูนย์เนี่ยมีข้อห่วงใยต่อสถานการณ์น้ำของอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคุณชัยนันท์ก็หลังคาดการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำปิงที่มีแนวโน้มสูงขึ้นต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มสูงขึ้น 4.93 เมตรช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับก็เลยประกาศให้พื้นที่เสี่ยงทั้ง7โซนที่ก่อนหน้านี้เราเคยพูดว่า6โซนตอนนี้มันเพิ่มเป็น7โซนแล้วนะคุณชัยนันท์นะให้ระมัดระวังขณะเดียวกันทางปภ.หรือว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ระดมกำลังจากทางศูนย์ปภ.เขต6ขอนแก่น
หลังเสร็จภารกิจช่วยชาวหนองคายมาแล้วขึ้นเหนือมาช่วยชาวเชียงใหม่นะครับนำเครื่องจักรกลสาธารณภัยรถปฏิบัติการบรรเทาอุทกภัยแล้วก็เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไปสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนนะครับแล้วก็สถานการณ์น้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาขณะนี้หลังจากกรมชลประทานได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำไปแล้วเนี่ยคุณชัยนันท์เป็นยังไงครับก็คือหลังจากที่ได้มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำนะคะที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจากอัตรา 1,947 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจนถึงอัตราที่ไม่เกิน 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยแล้วก็ยังคงอัตราดังกล่าวนี้อย่างต่อเนื่องนะคะก็คือส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันบริเวณลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำเมื่อสักครู่นี้ที่ได้อธิบายกันไปนะคะว่ามีพื้นที่ไหนบ้างตำบลไหนบ้างแล้วก็จังหวัดไหนบ้างนะคะที่ได้รับผลกระทบไปค่ะส่วนทางด้านสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนหรือว่าสสน.ค่ะก็มีการแจ้งพื้นที่27จังหวัดเช่นกันที่จะให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำล่วงหน้า72ชั่วโมงนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วไปจนถึงวันที่7ตุลาคมนี้ค่ะในพื้นที่ภาคเหนือ11จังหวัดค่ะคือที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ตากพะเยาพิษณุโลกเพชรบูรณ์แพร่แม่ฮ่องสอนลำปางอุตรดิตถ์กำแพงเพชรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ10จังหวัดค่ะที่กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมามหาสารคาม101เลยสกลนครสุรินทร์อุบลอุดรธานีนะคะขออภัยส่วนภาคกลาง3จังหวัดค่ะได้แก่ที่นครปฐมพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีและภาคตะวันออก3จังหวัดค่ะเช่นฉะเชิงเทรานครนายกและปราจีนบุรีค่ะนึกถึงเราถ้าอยู่ในบริเวณใกล้กับแม่น้ำเนี่ยนะครับแล้วก็คือรู้เลยว่าน้ำมันจะไหลผ่านเนี่ยคงตื่นเต้นน่าดูอ่ะคือมันตื่นเต้นในที่นี้หมายความว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตดีของที่อยู่ที่ต่ำยิ่งบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยก็เดาได้เลยว่าน้ำน่าจะขึ้นมาท่วมบ้านเรือนของเราคุณผู้ฟังต้องมีสตินะครับถ้าทางการหรือผู้ที่เกี่ยวข้องมาบอกว่าเราควรอพยพนะควรจะไปอยู่ในที่ทางหน่วยงานเขาจัดให้อย่างศูนย์พักพิงต่างๆเนี่ยก็ควรไปเพราะว่าที่ผ่านมาเรามักจะเจอปัญหาหลายท่านอาจจะอยู่บ้านนานแล้วผู้เฒ่าผู้แก่อย่างเงี้ยครับออกไปอยู่ในศูนย์พักพิงหรือจุดที่เขาจัดให้เนี่ยก็จะไม่ค่อยอยากไปก็คือเหตุผลเดียวเลยคือเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงของที่อยู่ในบ้านนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่าห่วงชีวิตเก็บของให้เข้าที่อยู่ที่สูงเข้าไว้แล้วชีวิตเราก็ไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนแล้วก็มันก็จะดีที่สุดนะครับคุณผู้ฟังแล้วพอน้ำลดลงมาแล้วก็ค่อยเข้ามาจัดการที่บ้านตอนนี้เชียงรายกวาดแล้วกวาดอีกเก็บแล้วเก็บอีกพอเก็บมาก็น้ำมาเพิ่มแล้วบางที่ก็โอ้โหเจอหนักจริงๆนะรอบนี้นะครับใช่นะคะก็มีการแจ้งเตือนจากทางอุทยานแห่งชาติที่อุทยานแห่งชาติผาแดงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณเอกพงศ์ก็แจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ด่วนค่ะเตือนพื้นที่ใกล้นะคะใกล้กับทางด้านของแม่น้ำปิงเนี่ยให้เตรียมพร้อมรับมือกับน้ำหลากขณะนี้เนี่ยยังมีกระแสน้ำที่ไหลแรงแล้วก็ปริมาณน้ำขึ้นมาเรื่อยๆสถานการณ์น้ำตกสีสังวาลนะคะแล้วก็บ่อน้ำร้อนโป่งอ่างมีกระแสน้ำที่ไหลแรงแล้วก็มีน้ำขุ่นด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวก็ของดการท่องเที่ยวชั่วคราวหากทั้ง2แห่งท่องเที่ยวนี้กลับมาสู่สภาวะปกติก็จะแจ้งให้นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนได้ทราบเป็นลำดับต่อไปค่ะครับส่วนสถานการณ์แม่น้ำยมล่าสุดนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำยมที่พิษณุโลกนะครับล่าสุดก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกรอบนะครับจากฝนที่ตกในพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำยมนะครับตั้งแต่พะเยาจนถึงแพร่แล้วก็สุโขทัยเนี่ยนะครับส่งผลให้แม่น้ำยมในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับทั้งแม่น้ำยมสายหลักแม่น้ำยมสายเก่าแล้วก็ในทุ่งแถวบางระกำโมเดลเนี่ยตอนนี้มีน้ำปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็สถานการณ์เนี่ยอาจจะต้องเฝ้าระวังนะครับโครงการชลประทานพิษณุโลกก็เลยแจ้งเตือนให้ติดตามเฝ้าระวังแล้วก็ขนย้ายสิ่งของไว้ที่สูงนะครับเขาก็คาดว่า
น้ำเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น 30-50 เซนติเมตรในรอบนี้นะครับคุณชัยนันท์ค่ะก็สำหรับในรอบนี้เนี่ยอย่างที่คุณเอกพงศ์บอกไปนะคะว่าขึ้นอีก30-50 เซนติเมตรส่วนทางด้านของนายพัชรพลมั่นป่านในอำเภอบางระกำท่านก็ลงพื้นที่นะครับไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและให้ข้อแนะนำแก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ชุมชนป่าช้ำฉานะคะที่หมู่15แล้วก็มีการมอบถุงยางชีพจำนวน25ครัวเรือนด้วยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะครับแต่เชียงรายคลี่คลายแล้วนะครับส่วนเชียงใหม่เขาก็เตือนให้ยกของขึ้นที่สูงแหละนะครับเพราะว่าน้ำเชียงใหม่ตอนนี้ค่อนข้างวิกฤตเลยทีเดียวนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับบอกว่าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่35หน่วยทหารพัฒนาที่รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็พะเยาเนี่ยเข้าไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับซึ่งก็เกิดจากลำน้ำสายเนี่ยล้นทะลักเข้าสู่พื้นที่อำเภอแม่สายเข้าไปในหลายตำบลนะครับโดยกำลังพลที่ส่งไปสนับสนุนในการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย2 ผลัดครับผลัดละ200 นายเขาทำงานอย่างเต็มที่ตลอดทั้งคืนเลยนะน่าเป็นห่วงนะครับคือไม่ใช่น่าเป็นห่วงคือน่าห่วงใยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพลทหารเหล่านี้ขณะนี้เนี่ยท่านภูมิธรรมบอกว่าเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับส่วนเชียงใหม่ท่านบอกว่าระดับน้ำสูงขึ้นพอสมควรสูงกว่าตลิ่งเนี่ยเกือบ1 เมตรนะครับขณะนี้อยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมพร้อมเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงนะครับรวมทั้งเคลื่อนย้ายยานพาหนะไปไว้ในที่ปลอดภัยโรงเรียนที่ไม่สามารถที่จะเดินทางสัญจรไปมาได้เนี่ยนะครับหรือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยก็สั่งให้หยุดการเรียนการสอนนอกจากนี้พื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัดก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับทั้งพิจิตรสุโขทัยนะครับแล้วก็อีกหลายๆจังหวัดอยู่ในรอบๆนั้นนะครับพิจิตรสุโขทัยอย่างที่ว่านะครับแล้วตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเลยด้วยนะครับมีหลายอำเภอแหละนะครับภาคกลางอ่างทองนะครับที่โผงเพงบางบานอำเภอบางบานแม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ยครับอยู่ที่พื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่เองทำงานอย่างเต็มที่ส่วนเงินเยียวยาเนี่ยท่านภูมิธรรมก็บอกว่าดำเนินการจ่ายไปรอบแรกแล้วซึ่งจะต้องรอดูสถานการณ์ว่าหลังจากเนี้ยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจะช่วยอะไรได้เพิ่มเติมอีกบ้างนะครับคุณชัยนันท์ค่ะก็เรื่องราวของสถานการณ์น้ำนะคะเราก็ได้นำเสนอกันไปว่าในเรื่องการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นทางกรมชลประทานหรือทางสธนช.ตอนนี้เขามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการระบายน้ำกันเป็นอย่างไรบ้าง รวมถึงระดับน้ำไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายแล้วก็เชียงใหม่ด้วยนะคะแต่อีกหนึ่งหน่วยงานที่ก็ร่วมไม้ร่วมมือเฝ้าระวังแล้วก็คอยสอดส่องดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดควบคู่กันไปนั่นก็คือกรมทางหลวงชนบทนะคะอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเส้นทางนะครับการจราจรก็ต้องรู้ว่าเวลาน้ำมาเนี่ยเราควรหลีกเลี่ยงไปเดินทางอยู่เส้นไหนแล้วก็ถนนอะไรชำรุดก็ต้องไปดูแลไปซ่อมแซมกันนะค่ะเรื่องนี้นะคะนายมนตรีเดชาสกุลสมอธิบดีกรมทางหลวงชนบทค่ะท่านได้เปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันนะคะมีโครงข่ายทางหลวงชนบทค่ะที่ยังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่5จังหวัดด้วยกันมีที่หนองคายอุดรธานีแม่ฮ่องสอนเลยตากนะคะจำนวน9สายทางสัญจรผ่านได้3สายทางค่ะสัญจรผ่านไม่ได้6สายทางแขวงทางหลวงชนบทในพื้นที่ได้ระดมเจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องเฝ้าระวังระดับน้ำที่อาจจะเพิ่มสูงขึ้นและทำให้น้ำป่าไหลหลากพร้อมทั้งปิดการจราจรค่ะติดตั้งป้ายห้ามใช้เส้นทางเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนจะได้สามารถสัญจรได้อย่างสะดวกสบายค่ะครับก็เราเป็นห่วงจริงๆนะคุณผู้ฟังแล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ทางกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็กองทัพไทยแล้วก็สภากาชาดไทยเนี่ยก็ยังรับบริจาคสิ่งของอยู่นะครับแล้วก็รวมถึงเงินด้วยเพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าใครมาที่
สถานีของเราเนี่ยก็จะมีของเยอะนะครับ แล้วก็ทางกองทัพไทยก็ขนไปให้ในพื้นที่เนี่ยเกือบทุกวันนะคุณชัยนันท์นะก็น้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดแห้งนะครับเนี่ยแหละดิฉันก็จะเวลาเดินขึ้นมาจัดรายการนะคะที่แหล่งรวมน้ำใจที่ทางสถานีโทรทัศน์นะคะแห่งประเทศไทยคือ NBT เนี่ยที่ร่วมมือกันกับทางสภากาชาติไทยนะคะที่จะนำของเหล่านี้ที่ทุกท่านได้บริจาคที่ฉันเห็นนะว่าหลายคนก็มาบริจาคเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีทางกองทัพไทยเนี่ยมานำรถทหาร6 ล้อเนี่ยขนาดใหญ่นะคะมารับไปแน่นอนของส่งถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนค่ะครับเอาละครับสถานการณ์น้ำก็เป็นกำลังใจให้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าไปไหนก็วางแผนการเดินทางแล้วก็ดูข่าวอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับติดตามรายการต่างๆของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของเราก็จะมีความเคลื่อนไหวต่างๆแล้วก็ข่าวในภาคต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นข่าว 7 นาฬิกาข่าวต้นชั่วโมงข่าวเที่ยงข่าว 19 นาฬิกาหรือทุกๆภาคข่าวของเราก็จะมีความเคลื่อนไหวต่างๆหรือแม้แต่ข่าวยามเช้านี่เรา2 คนจะมาพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ฟังอย่าลืมติดตามด้วยนะค่ะติดตามรับฟังได้พรุ่งนี้ข่าวยามเช้าจะเป็นเรา2 คนนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณเอกพงษ์ช่วงหน้าจะพาไปเที่ยวในช่วงเทศกาลกินเจไปกันที่ภูเก็ตจังหวัดนี้ไม่ไปไม่ได้นะสำหรับช่วงนี้แต่ว่าเรา2 คนไม่ได้ไปนะเขากินอยู่ที่นี่แหละแต่ว่าตอนนี้คนในภูเก็ตเนี่ยเขากินเจกันทั้งเมืองเลยนะค่ะเดี๋ยวทางด้านของนายเลิศชายหวังตระกูลดีผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตในการท่านจะมาพูดคุยบอกเล่าให้กับพี่น้องประชาชนได้รับฟังการสำหรับประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ตหรือเทศกาลกินเจภูเก็ตประจำปี 2567 กันซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์โดยคุณทรงพลชูเวศและคุณปนิสราผ่านแก้วนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะกลับมาไปติดตามรับฟังกันค่ะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขอเชิญประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหญาตราทางชลมารตลอด2 ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สะพานพระราม 8 จนถึงวัดอรุณราชวรารามในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567แต่ไฟยังเหลือทางเลือกชีวิตหลังเกษียณภาครัฐให้สิทธิ์ในการฝึกอาชีพที่ศูนย์ฝึกอาชีพทั่วประเทศทั้งสายทำอาหารสายฝีมือและอื่นๆอีกมากมายช่องทางจัดหางานเพื่อคนสูงวัยสามารถไปได้ที่สำนักงานจัดหางานใกล้บ้านลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ smartjob.doe.go.th หรือสายด่วน1506อัตราผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า45 บาทต่อชั่วโมงทำงานไม่เกิน7 ชั่วโมงต่อวันและไม่เกิน6 วันต่อสัปดาห์เกษียณแต่ยังมีไฟก็ทำงานได้กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสภากาชาติไทยเชิญชวนบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบริจาคได้ที่อาคารปฏิบัติการหลังใหม่ถนนวิภาวดีรังสิตสภากาชาติไทยและสำนักงานเหล่ากาชาติทุกจังหวัดหรือโอนเข้าบัญชีสภากาชาติไทยเพื่อภัยพิบัติธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่ 045-3-44637-0 โทร 092-246-9633บันทึกสถานการณ์สุดสัปดาห์ทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาเทศกาลกินเจประจำปี 2567 เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็จะพบเห็นธงสีเหลืองที่มีคำว่าเจทั้งภาษาไทยภาษาจีนประดับประดาคึกคักเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าพูดถึงพื้นที่ที่คึกคักเป็นพิเศษกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นเยาวราชส่วนอีกที่หนึ่งก็คือจังหวัดภูเก็ตนะครับไปดูกันที่จังหวัดภูเก็ตครับประเพณีถือศีลกินผักของภูเก็ตหรือว่าเทศกาลกินเจภูเก็ตปีนี้
จะเป็นอย่างไรนะครับรายละเอียดนี้มาพูดคุยกันครับกับท่านเลิศชัยหวังตระกูลดีผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตครับตอนนี้ผอ.อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับผอ.ครับครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะท่านผอ.คือทราบว่าที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะเทศกาลกินเจเนาะก็เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะอยากไปเที่ยวนะแล้วก็สักครั้งหนึ่งน่าจะอยากไปแล้วก็อยากให้ท่านผอ.ค่ะได้เล่าที่มาของการจัดประเพณีถือศีลกินผักที่ภูเก็ตหรือว่าเทศกาลกินเจที่ภูเก็ตให้ฟังหน่อยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วในประเพณีของการถือศีลกินผักของทางภูเก็ตเนี่ยเขาจะเหมือนกับจังหวัดอื่นๆแหละครับก็คือว่ามาพร้อมกับพี่น้องชาวจีนที่เดินทางอพยพเข้ามานะครับเมื่อหลายร้อยปีก่อนนู้นนะครับสัก100 กว่าปีก่อนนู้นแต่ว่าของทางภูเก็ตเนี่ยหลักๆจะเป็นของชาวจีนฮกเกี้ยนนะครับพออพยพเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยเรื่องการกินเจนี่ก็เข้ามาด้วยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเพราะว่าของภูเก็ตเนี่ยจะเป็นชาวจีนแล้วก็มาเอาผสมกับมาลายูท้องถิ่นเป็นเพลนากันด้วยนะครับแล้วก็การจัดงานเนี่ยก็จะมีก็คือว่ายังคงความดั้งเดิมอยู่มากๆนะครับแล้วก็ในปีนี้ผมว่าจะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยอะเนื่องจากว่าช่วงกินเจเนี่ยจะไปตรงกับวันหยุดวันชาติจีนด้วยเพราะฉะนั้นจะมีโฟลว์จากนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาในภูเก็ตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกจากเดิมต่อวันเนี่ยเคยเข้ามาวันหนึ่งของจีนเราดูจากการท่าอากาศยานนะครับวันหนึ่งเนี่ยแต่เดิมมีอยู่สัก1,500ไม่ถึง 2,000 ตอนนี้ 3,000 กว่าไปปลายละต่อวันเราเห็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะครับผมแล้วก็รูปแบบการกินเจเนี่ยยังคงความเป็นออริจินอลอยู่หลักๆถ้าเข้ามาเนี่ยนะฮะแนะนำนะครับก็เรามาดูพวกแบบพิธีการรับเจ้านะครับก็คือว่าการตั้งโต๊ะรับเจ้าเนี่ยตั้งแต่วันที่3 ถึง 11 ตุลาเนี่ยนะครับคือศาลเจ้าหรือที่ชาวภูเก็ตเรียกว่าอาร์มเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ39อาร์มคือเรามีทุกวันเลยครับแต่ว่าจะไปรอชมกันตรงไหนแล้วก็ของเราเนี่ยถ้าเป็นในตัวเมืองเนี่ยนะครับสามารถจะชมได้ทุกวันเลยแต่ว่าหลักๆนะครับก็จะมีของวันที่6ก็คืออาร์มแบบใหญ่ๆเนี่ยนะครับมีอยู่สัก5อาร์มก็จะมีวันที่6นะครับวันที่8วันที่9ของวันที่9เนี่ยผ่านหน้าสำนักงานด้วยถ้าใครมาที่ภูเก็ตช่วงวันที่9วันพุธนะครับเขาสามารถจะแวะไปร่วมกันที่หน้าสำนักงานมีอาร์มกระทู้วันที่10แล้วก็11อาร์มหล่อโลงก็คือว่าเต็มแม็กแล้วก็ผมว่าน่าจะเป็นครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องกินเจเนี่ยนะครับไปรับประทานเจแล้วเนี่ยก็ยังไปชมบรรยากาศต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ของปีนี้เราดูยอดจำนวนการเข้าของนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเราดูจากอัตราการเข้าพักเนี่ยนะครับเรามีซิมูเลเตอร์ในการคำนวณเนี่ยปีนี้9วันเราคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 430,000 คนครับแล้วก็รายได้ทางการท่องเที่ยวเนี่ยเพราะว่าจะไปทวีคูณเนื่องจากเป็นการหยุดวันชาติจีนด้วยก็จะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 15,000 ล้านอยู่แล้วจากซิมูเลเตอร์ในการคำนวณผู้เข้าพักนะครับก็เห็นจำนวนโฟลว์ที่เข้ามาอย่างชัดเจนเลยครับครับไฮไลท์ของงานนะฮะเทศกาลกินเจภูเก็ตหรือว่าเทศกาลถือศีลกินผักนะฮะศาลเจ้าต่างๆเนี่ยเห็นว่ามีเกือบ50แห่งนะฮะเป็นยังไงบ้างครับไฮไลท์ในแต่ละพื้นที่ก็ตัวไฮไลท์หลักๆนี่นะครับที่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็คือก็ถ้าใครจะไปแบบสะเดาะเคราะห์เนี่ยนะครับสามารถจะไปได้ที่อาร์มเลยนะครับเพราะว่าของทางอาร์มเนี่ยเขาก็จะมีพิธีต่างๆอยู่แล้วพวกแบบเขาเรียกว่าโกยห่านหรือว่าเป็นพิธีสะเดาะเคราะห์เนี่ยเราไปที่อาร์มได้มาวันไหนก็ไปวันนั้นนะครับช่วง3 ถึง 11นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการรับพระนะครับก็คือเวียนทุกวันอยู่เหมือนกันนะครับเราก็สามารถที่จะเช็คเวลาได้นะครับไปใน Facebook ของ TAT ภูเก็ตนะครับเราจะมีตารางเอาไว้ให้ท่านเช็คแล้วอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยเนี่ยก็คือวันส่งพระวันที่11นะครับเป็นวันศุกร์อันนี้นะครับก็ตั้งแต่ช่วงเย็นผมว่าประมาณสัก5 โมงครึ่งกว่าแต่ละอาร์มเนี่ยนะฮะจะมีการส่งพระไปที่สะพานหินเนี่ยคือสวนสาธารณะติดทะเลที่อยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่5 โมงครึ่งยันเที่ยงคืนจะมีขบวนแห่พระเยอะแยะไปหมดแล้วก็จะจุดประทัดจุดพลุเนี่ยผมว่าเป็นล้านนัดคือไม่เกินจริงคือดังไปตลอดจนถึงเที่ยงคืนเลยเพราะฉะนั้นก็มาร่วมงานแล้วก็มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้แล้วก็คำแนะนำก็คือว่าเอียร์ปลั๊กหรือว่าแว่นตาต่างๆก็ผมว่าก็น่าจะต้องพกมาสักหน่อยเพราะว่าเป็นการจุด
มหกรรมประทัดพลุเลยละครับผม โอ้ครับคือถ้าไปงานนี้แน่นอนฮะจะได้เจอเรื่องของควันธูปได้เจอเรื่องของการจุดประทัดนะฮะดูแลความปลอดภัยกันยังไงฮะตรงนี้เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยอะมากฮะครับเพราะว่าของทางตำรวจต่างๆที่ว่าเพิ่งคุยกับทางตำรวจทั้งตำรวจท่องเที่ยวตำรวจกองเมืองเนี่ยนะครับก็มีการจัดกำลังเข้าไปในทุกๆพื้นที่เลยนะครับมีการกำชับผู้ขายประทัดต่างๆเข้าไปควบคุมให้ถูกต้องตามระเบียบนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็สามารถที่จะมั่นใจในความปลอดภัยเพราะตำรวจจะอยู่ในพื้นที่ในทุกๆพื้นที่การดูแลการจราจรตำรวจจราจรจัดการไว้อย่างดียิ่งนะครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับทางโรงเรียนเทศบาลในภูเก็ตจำนวน3-4 แห่งที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็เตรียมเด็กที่สามารถพูดภาษาอังกฤษภาษาจีนได้ก็เอามาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยครับครับเทศกาลถือศีลกินเจเนี่ยเขาจัดกันทั่วประเทศทุกจังหวัดแต่สิ่งที่เป็นเสน่ห์ของภูเก็ตเนี่ยที่ไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืนเนี่ยมีอะไรบ้างฮะที่คนนึกถึงแล้วเนี่ยต้องภูเก็ตต้องไปที่นี่ที่เดียวฮะท่านฮะผมว่าเป็นลักษณะของการพร้อมใจกันทั้งเมืองมันไม่มีที่คือตั้งแต่วันที่3เนี่ยนะครับทุกคนทุกหน่วยงานต่างๆเนี่ยเราจะใส่ชุดสีขาวกันหมดเลยผมไปประชุมจังหวัดเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนชุดเป็นสีขาวไปเข้าร่วมประชุมกันเราเห็นชุดสีขาวทั้งเมืองรวมทั้งฝรั่งมังค่าด้วยเพราะว่าภูเก็ตเนี่ยชาวต่างประเทศที่มาเนี่ยผมว่า 7-80% ของนักท่องเที่ยวคือชาวต่างประเทศฝรั่งมังค่าเปลี่ยนเป็นสีขาวหมดและคราวนี้เนี่ยจุดการเฉลิมฉลองต่างๆเนี่ยเช่นทางอาคารชาร์เตอร์ที่เป็นจุดที่ถ่ายภาพหลักเนี่ยตอนเนี่ยมีทั้งน้องตุ๊กตาหมีที่เคยเกาะตึกนะครับตอนนี้เป็นสีขาวไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีทั้งเป็นเจ้าแม่กวนอิมอยู่ทางสวนสาธารณะทางด้านหน้าตึกนะครับเป็นขุดช่อองค์ใหญ่ๆเลยในพื้นที่บริเวณต่างๆวงเวียนต่างๆเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบมีสัตว์มงคลต่างๆอยู่ทุกๆพื้นที่ธนาคารออมสินตอนนี้ก็เอาน้องย่าหยาเป็นเหมือนกับน้องตุ๊กตายักษ์นะครับเป็นผู้หญิงนะครับแต่งชุดพลนากั้นถือปิ่นโตถืออัตก้าที่เป็นผักนะครับก็เอามาประดับตกแต่งคือตกแต่งทั้งเมืองก็เป็นจุดที่ว่าจะเพลิดเพลินกับการถ่ายภาพได้ดูเอาบรรยากาศที่ไปกันทั้งเกาะก็เลยผมว่ามันไม่มีที่ไหนหรอกครับและสำคัญนะครับในปีนี้ทาง International Festival and Event Association เนี่ย IFEA เนี่ยก็ได้ประกาศให้รางวัลสูงสุดทางด้านงานเทศกาลของโลกนะครับ Grand Pinnacle Award เนี่ยให้กับงานเทศกาลถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตเป็นงานประเพณีเดียวในประเทศไทยนะครับที่ได้รับรางวัล Grand Pinnacle Award ในปีนี้เพิ่งได้รับมอบมาเมื่อวันที่30 กันยายนที่ผ่านมานี่ครับก็เป็นการการันตีว่างานเทศกาลถือศีลกินผักของภูเก็ตเนี่ยเป็นงานในระดับโลกแล้วก็เป็นงานเดียวในประเทศไทยที่ได้รับรางวัลนี้ครับค่ะท่านผอ.คะคาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนคะสำหรับเทศกาลถือศีลกินผักที่ภูเก็ตค่ะครับผมเพราะว่าเราคำนวณจากอัตราผู้เข้าพักนะครับภูเก็ตเรามีจำนวนห้องพักเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยครับเรามีห้องพักทั้งสิ้นเนี่ย111,427 ห้องนะครับการคำนวณผู้เข้าพักในช่วง9วันเนี่ยนะครับ3-11เนี่ยนะครับเราคาดว่าจะมีผู้เยี่ยมเยือนเข้ามาเนี่ย 438,800 กว่าคนนะครับคนครั้งรายได้เนี่ยก็จะไม่ต่ำกว่า 15,000 ล้านนะฮะ15,000 ล้านบาทอยู่แล้วอันนี้ก็คือการคำนวณนะครับแล้วก็จำนวนเที่ยวบินต่างๆที่จะบินมาในช่วง9วันนี้นะครับของระหว่างประเทศที่เราได้เนี่ยตอนนี้มี680เที่ยวบินนะครับแล้วภายในประเทศในช่วง9วันเนี่ยมีอยู่583เที่ยวบินก็เรียกได้ว่าเป็นการประกาศฤดูไฮซีซั่นของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยตั้งแต่งานเทศกาลกินเจนี้เป็นต้นไปนะครับครับท้ายนี้อยากให้ผอ.เชิญชวนนะครับย้ำสักนิดนึงว่าประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ตเนี่ยจัดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรครับครับผมก็ถือศีลกินผักของภูเก็ตนะครับวันที่3นะครับจัดวันที่3ก็คือวันนี้เป็นวันแรกนะครับ31ตุลาคมนะครับจัดหลักๆเนี่ยถ้าจะดูครบทุกอย่างเนี่ยแนะนำว่ามาชมภายในเมืองภูเก็ตนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยศาลหรืออาร์มเนี่ยกระจายทั้งเกาะเลยครับแต่เวลาเขาจะมาทำพิธีเนี่ยเขาจะเข้ามาในตัวเมืองหมดเพราะฉะนั้นก็เข้ามาในตัวเมืองเป็นหลักนะครับแล้วก็เดินทางเข้ามานะครับสามารถร่วมกินเจได้ใน
ทุกๆอาร์มเลยนะครับแล้วก็การที่จะรับพระนะครับท่านก็รับได้ในทุกวันท่านเช็คกำหนดการดูนะครับแล้วก็ถ้าท่านไม่ทราบยังไงนะครับของหน้าทรทเราวันที่9วันพุธเรามีการจัดด้วยนะครับแล้วที่สำคัญก็เตรียมพร้อมนะครับจองโรงแรมให้เรียบร้อยนะครับจองตั๋วเครื่องบินให้เรียบร้อยล่วงหน้านะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่จะเตรียมมาก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับเราก็ควรจะเตรียมเอียร์ปลั๊กมาสักนิดนึงเพราะว่าเขาจุดประทัดกันจริงจังๆมากเลยครับผมเครื่องอุดหูแล้วก็แว่นตาสักนิดนึงนะฮะแว่นตานะครับเพราะว่ามันจะมีไอ้ดอกประทัดที่มันแตกออกมาครับแล้วถึงแม้ว่าทางการจะพยายามควบคุมต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีการจุดการโยนไปตามเกี้ยวพระต่างๆนะแล้วคราวนี้บางทีมันจะแตกเยอะเพราะว่าเขาจุดเป็นจำนวนมากมายเลยครับครับแล้วมีผู้ฟังสอบถามมาฮะคุณสันพรถามว่าที่พักที่ภูเก็ตช่วงนี้หนาแน่นไหมคะถ้าอยากจะไปช่วงนี้พอมีที่พักว่างไหมฮะยังมีอยู่นะครับเพราะว่าที่พักของภูเก็ตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มาหลักๆจะพักกันตามชายหาดนะครับแต่ว่าหาดหลักๆอย่างป่าตองเนี่ยผมว่าน่าจะเต็มไปหมดแล้วแต่ว่าที่พักภายในตัวเมืองเนี่ยยังมีอยู่นะครับก็สามารถที่จะจองได้นะครับบางส่วนนะครับแถวเชิงทะเลทางลากูน่าเนี่ยนะครับผมว่ายังสามารถที่จะจองที่พักได้อยู่ในราคาที่ไม่แพงนักนะครับก็สามารถจะจองได้ยังจองได้อยู่นะครับแล้วก็โฟกัสหลักๆก็จองในตัวเมืองนะครับครับวันนี้ขอบคุณผอ.มากครับที่มาพูดคุยกันครับยินดีครับผมขอบพระคุณมากนะครับครับสวัสดีครับต้อนรับภูเก็ตทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะครับตอนนี้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายมากและมีรูปแบบที่ดึงดูดใจเด็กๆโดยเฉพาะสารเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชนอนาคตประเทศชาติจะพัฒนาอย่างมีคุณภาพร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าบ้านเล็กในป่าใหญ่หนึ่งในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ก่อเกิดจากความห่วงใยในทุกสุขของราษฎรและส่งเสริมการศึกษาวิจัยหาวิธีให้คนอยู่กับป่าได้โดยไม่เกิดการทำลายเน้นการพึ่งพาตนเองสร้างชุมชนให้เข้มแข็งเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและคนกับป่าจะได้อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนบันทึกสถานการณ์สุดสัปดาห์ทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกากลับมาช่วงต่อไปของรายการนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ไปทราบสถานการณ์ของเทศกาลกินเจของภูเก็ตไปแล้วนะครับคือทุกปีเนี่ยเศรษฐกิจสะพัดเลยนะครับคนที่ขายอาหารเจแล้วก็พฤติกรรมของคนภูเก็ตเนี่ยเขาสามารถที่จะกินเจกันได้เกือบทั้งจังหวัดเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังครับซึ่งบางปีเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่อยู่ใต้เนี่ยผมก็เคยไปภูเก็ตอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจบางครั้งก็ไปทำธุระอะไรบ้างเลยนะครับอาหารเจหากินง่ายมากแล้วคนเขาก็ไปกินเจกันทั้งเมืองจริงๆคุณผู้ฟังครับแล้วก็กลางคืนเนี่ยแถวศาลเจ้าก็จะมีคนแต่งชุดที่ถูกต้องกับการไปประกอบพิธีในแต่ละคืนเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับเยอะไปหมดเลยมีประทัดเนี่ยดังอยู่ตลอดเวลานะครับเรียกว่าทั้งจังหวัดในช่วงนี้คลึกคลื้นนะครับไม่มีการหลับไหลเช่นกันแล้วก็นอกจากนี้ในสิ่งที่เราเห็นก็คือการแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งก็จะมีม้าทรงนะก็ในส่วนของเรื่องการแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะคะที่เราได้เห็นจากภาพในทุกๆปีอยู่แล้วก็จะมีเหมือนในทุกๆปีเช่นเคยด้วยเช่นกันค่ะครับก็ขอให้คุณได้มีความสุขอิ่มบุญกับการกินเจนะครับเราจะทานกันไปนู่นนะจนถึงวันที่11ตุลาคมก็9วันนะคุณผู้ฟังครับกับช่วงของกินเจปีนี้ก็เริ่มเร็วหน่อยเนาะมากันในช่วงต้นเดือนตุลาเลยแต่ว่าแต่ละปีเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับบางปีก็ปลายเดือนตุลาบ้างล่ะกลางเดือนตุลาบ้างอะไรบ้างแต่ปีนี้ต้นเดือนตุลาคมนะครับค่ะเรามาเริ่มกันช่วงนี้นะคะเรื่องของการปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่1นะคะซึ่ง
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2567 ความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ได้มีการตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นั้นบัดนี้จะสิ้นกำหนดเวลา 120 วันตามสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 ในวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 122 และมาตรา 175 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการค่ะครับก็พอปิดสมัยประชุมสสก็ลงพื้นที่กันนะครับจริงๆขณะที่มีประชุมเขาก็ลงพื้นที่กันนะครับแต่ว่าพอวันที่มีประชุมเขาก็จะมาประชุมกันสัปดาห์ละ2 วันอะไรแบบนี้นะบางทีก็อาจจะมีประชุมร่วมบ้างประชุมของสสบ้างของสวบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับวันนี้ก็ปิดสมัยไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประกาศจากราชกิจจานุเบกษานะครับเดือนตุลาคมนะครับยังมีพระราชพิธีสำคัญอีก1พระราชพิธีนะครับพยุหญาตราทางชลมารคุณชัยนันท์อยากเห็นเต็มรูปแบบแล้วหรือยังครับค่ะอยากเห็นมากเพราะว่าทีมงานถ่ายทอดเสียงในงานพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะทีมงานของเราไม่ว่าจะเป็นทางผู้ประกาศหรือว่าทีมช่างในช่วงห่วงของการซ้อมเนี่ยซ้อมย่อยเขาไปดูเนาะก็ไปดูไปติดตั้งแล้วก็ไปเตรียมความพร้อมประสานงานเรียกว่าร่วมกับทุกหน่วยงานนะคะที่ซึ่งจะต้องทำงานไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ทุกอย่างต้องสมพระเกียรติค่ะครับอย่างกรุงเทพมหานครตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมแน่นอนนะครับเรื่องนี้ซึ่งก็ใกล้จะถึงวันแล้วจริงๆเขาเตรียมความพร้อมกันมานานแล้วแหละครับคุณผู้ฟังครับแต่ว่าล่าสุดนี้แพทย์หญิงวรรธนีวัฒนะนะครับปลัดกรุงเทพมหานครและคณะนะครับพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักการระบายน้ำสำนักสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงเรือติดตามเรื่องของการเตรียมความพร้อมงานพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยกระบวนพยุหญาตราทางชลมารในระยะทางกว่า4 กิโลเมตรจากท่าเรือวัดราชาธิวาสวิหารเขตดุสิตจนถึงท่าเรือวัดประยุรวงศาวาสใช่ไหมคุณแทนนันเขตชลบุรีตรงนี้โอ้โหผมอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆวัดประยุรวงศาวาสเนี่ยอยู่บริเวณตีนสะพานพุทธนะนี่แหละนะก็เป็นวัดเก่าแก่มีมาอย่างนานยาวนานแล้วนะคะตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครก็กำชับทุกฝ่ายงานรวมถึงทุกสำนักที่เกี่ยวข้องค่ะทางด้านของผู้อำนวยการในพื้นที่ดูแลทั้งเขตพระนครบางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่เขตดุสิตตอนนี้ค่ะเร่งดำเนินการตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายทั้งการจัดเตรียมกำลังและความพร้อมให้ครบถ้วนเรียบร้อยโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะเพื่อความสวยงามและสมพระเกียรติของงานพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหญาตราทางชลมารพร้อมกันนี้ค่ะทางปลัดกรุงเทพมหานครได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกส่วนด้วยในการทำงานให้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะสำหรับภารกิจที่กรุงเทพมหานครต้องทำนะคะอย่างเช่นงานฉีดล้างทำความสะอาดและผนังเขื่อนริมแม่น้ำเจ้าพระยาจากสะพานกรุงธนหรือที่เรารู้จักกันคือสะพานสังฮีนะคะไปจนถึงสะพานพุทธทั้ง2ฝั่งความยาวประมาณ11 กิโลเมตรค่ะโดยได้ฉีดล้างทำความสะอาดไปแล้วกว่า8 กิโลเมตรแล้วก็คาดว่าจะดำเนินการฉีด
ล้างผนังเขื่อนแล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่ 5 ตุลาคม 2567 ก็คือวันนี้นะคะส่วนงานทาสีรองพื้นเพื่อความสวยงามความยาวรวมประมาณ 11 กิโลเมตรค่ะดำเนินการแล้วเสร็จความยาวประมาณ 1 กิโลเมตรก็คาดการเช่นกันว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ 8 ตุลาคมนี้ค่ะโดยในวันที่ 10 ตุลาคมที่จะถึงนี้จะมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อทาสีจริงงานจัดทำแพลูกบวบนะคะที่จะใช้ติดตั้งเพื่อกั้นผักตบชวาบริเวณสะพานพระราม 7 ทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรีมีทั้งติดตั้งระบบสัญญาณไฟโดยคาดการว่าจะประกอบแพลูกบวบเนี่ยแล้วเสร็จในวันที่ 9 ตุลาคมและในส่วนการติดตั้งราวไฟสัญญาณไฟช่วงกลางคืนคาดว่าแล้วเสร็จในช่วงวันที่ 12 ตุลาคมนะคะนอกจากนี้ในส่วนของสำนักสิ่งแวดล้อมได้ออกแบบดอกไม้ค่ะเพื่อประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามในวันงานพระราชพิธีตลอดเส้นทางเสด็จและตรวจตราเรื่องความสะอาดสวยงามและเป็นระเบียบของแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งนะคะทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้งานพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพระยุหญาตราทางชลมาศออกมาอย่างสมพระเกียรติค่ะครับเอามาดูข่าวประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับจากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.นะครับขอเชิญผู้สนใจส่งผลงานเข้าประกวดภาพถ่าย72พรรษาทศราชาสืบสารงานพัฒนาปวงประชาเป็นร่มเย็นเป็นสุขนะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ28 กรกฎาคม 2567 นะครับคุณชัยนันท์รีบส่งผลงานเลยรีบฟังจากเราค่ะนะคะเดี๋ยวจะบอกเรื่องราวตรงนี้ให้กับท่านฟังได้รับฟังกันนะคะซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกปร.ก็เชิญชวนผู้สนใจส่งผลงานเข้าร่วมประกวดภาพถ่าย72พรรษาทศราชาสืบสารงานพัฒนาปวงประชาร่มเย็นเป็นสุขค่ะเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ28 กรกฎาคม 2567 เงินรางวัลมูลค่ารวม 132,000 บาทพร้อมโล่เกียรติยศจากองคมนตรีค่ะวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเผยแพร่แนวพระราชดำริพระราชกรณียกิจผลสำเร็จโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นที่รับทราบอย่างกว้างขวางยิ่งขึ้นและเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานและประชาชนทั่วไปให้เกิดความเข้าใจและความร่วมมือในการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่อไปการประกวดค่ะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันคือรางวัลประเภทนิสิตนักศึกษาระดับอุดมศึกษาอายุระหว่าง 18-25 ปีและเงินรางวัลประเภทประชาชนทั่วไปรวมเงินรางวัลทั้ง2ประเภท 132,000 บาทโดยภาพที่ส่งเข้าประกวดค่ะจะต้องสื่อถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมถึงโครงการพระราชดำริอื่นๆทั่วไปค่ะเพื่อเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดและสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาในมิติต่างๆที่สร้างประโยชน์และความสุขแก่ราษฎรเปิดรับสมัครค่ะไปจนถึงวันที่6 พฤศจิกายน 2567 ประกาศผลการตัดสินวันที่18 พฤศจิกายน 2567 ค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองประชาสัมพันธ์สำนักงานกปร.นะคะโทรศัพท์ค่ะ024478500ต่อ117ถึง118นะคะกปร.ก็คือสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะครับมาดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะไปเยือนลาวนะครับคุณผู้ฟังไปจะมีการประชุมสุดยอดอาเซียนแล้วก็ประชุมสุดยอดอื่นๆด้วยนะครับซึ่งนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะมีกำหนดเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับอย่างเป็นทางการในวันที่8 ตุลาคม 2567 นะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าไปประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 44-45 แล้วก็ประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องนะครับ9-11 ตุลาคม 2567 นะครับที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ
ตามคำเชิญของนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวซึ่งการเยือนในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเยือนต่างประเทศในฐานะผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียนอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งถ้ามาดูเริ่มจากวันที่8เลยนะคุณชัยนันท์ค่ะเริ่มจากวันที่8ตุลาคมซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีกำหนดพบหารือกับนายสอนไซศรีพันดรนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวนะคะและนายไซสมพรพรหมวิหารประธานสภาแห่งชาติของสปป.ลาวค่ะรวมถึงเข้าเยี่ยมคารวะนายทองลุนศรีสุฤทธิ์นะคะประธานประเทศสปป.ลาวค่ะเพื่อหารือแนวทางที่จะขับเคลื่อนความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาอย่างยั่งยืนระหว่างไทยแล้วก็ประเทศลาวค่ะโดยเฉพาะความร่วมมือในด้านของการแก้ไขปัญหายาเสพติดการหลอกลวงออนไลน์การค้ามนุษย์หมอกควันข้ามแดนและการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำโขงค่ะเป็นการเชื่อมโยงด้านคมนาคมการขนส่งการท่องเที่ยวเพื่อที่จะส่งเสริมความกินดีอยู่ดีของประชาชนทั้ง2ประเทศค่ะอันนี้ในส่วนของวันที่8ตุลาคมนะคะส่วนวันที่9ถึง11ตุลาคมนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรมีกำหนดเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่44ถึง45และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องซึ่งสปป.ลาวในฐานะประธานอาเซียนในปี2567เป็นเจ้าภาพจัดขึ้นภายใต้แนวคิดหลักอาเซียนเพิ่มทวีความเชื่อมโยงและความเข้มแข็งในอาเซียนค่ะครั้งนี้ถือว่าเป็นการเข้าร่วมประชุมในกรอบอาเซียนครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีโดยนอกจากการเข้าร่วมประชุมหารือระหว่างผู้นำอาเซียนด้วยกันแล้วค่ะยังมีการประชุมหารือระหว่างผู้นำอาเซียนกับคู่เจรจาได้แก่ประเทศจีนสาธารณรัฐเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียอินเดียสหรัฐอเมริกาและแคนาดาด้วยรวมทั้งสหประชาชาตินะคะต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยในครั้งนี้ระดับอาเซียนเพื่อที่จะร่วมหารือในประเด็นต่างๆอย่างเช่นการส่งเสริมสร้างประชาคมอาเซียนการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับภาคีภายนอกและสถานการณ์ในภูมิภาคระหว่างประเทศและที่สำคัญนอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านยังมีกำหนดเข้าร่วมหารือกับผู้แทนส่วนต่างๆได้แก่สมัชชารัฐสภาอาเซียนสภาที่ปรึกษาธุรกิจอาเซียนและเยาวชนอาเซียนรวมถึงการประชุมอาเซียนซีโร่นะอาเซียนซีโร่Emission Community Leader Meeting ด้วยซึ่งเป็นการประชุมในครั้งที่2แล้วก็มีกำหนดหารือทวิภาคีกับผู้นำจากต่างประเทศต่างๆที่เดินทางเข้ามาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะครับเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วมีการโอนเงินเข้าบัญชีสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็คนพิการนะครับกว่า 14.5 ล้านคนนะก็ได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการคลังก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่า 2% ที่เงินยังไม่เข้าเนี่ยทางกระทรวงการคลังก็รับได้เพราะว่าหาสาเหตุได้นะครับอาจจะยังไม่ได้ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเพราะว่าบางคนเนี่ยมีพร้อมเพย์ด้วยมือถือก็โอนไม่ได้เพราะว่าเงินเนี่ยจะต้องโอนเข้าพร้อมเพย์เท่านั้นนะครับโดยผ่านเลข13หลักของบัตรประจำตัวประชาชนส่วนคนพิการอีก2ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับเงินจะเข้าบัญชีของคนพิการที่รับเบี้ยความพิการอยู่แล้วนะครับแต่ว่าบางคนก็ยังคงตกหล่นเพราะบัตรประจำตัวคนพิการนั้นหมดอายุนะครับก็คือท่านต้องไปต่ออายุเงินจะเข้าอีก3ครั้งก็คือวันที่22ของทุกเดือน22ตุลาคม22พฤศจิกายนแล้วก็22ธันวาคมแต่ท่านต้องไปดำเนินการให้เสร็จภายใน3ธันวาคมเท่านั้นนะครับคุณชัยนันท์แต่ว่าเห็นกระทรวงการคลังเขาบอกว่าพบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปีนี้ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศเลยใช่ไหมใช่ค่ะซึ่งก็เป็นผลตอบรับที่ดีนะคะไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะว่าทางด้านของนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านได้เปิดเผยนะคะว่าภายหลังที่รัฐบาลเนี่ยดำเนินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการโครงการก็คือ 10,000 บาทต่อคนค่ะจำนวน14ล้านคนซึ่งมีการโอนที่คุณเอกพงษ์ได้อธิบายไปมีการโอนระหว่างวันที่25ถึง25 26 27และวันที่30กันยายนที่ผ่านมารวมเงินที่โอนไปครั้งนี้อยู่ที่ 145,000 ล้านบาทส่งผลให้ภาพรวมตอนนี้ค่ะกระจายตัวสู่
ภาคเศรษฐกิจต่างๆอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่จังหวัดนครราชสีมามีจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยมากที่สุดนะเมื่อพิจารณาข้อมูลในระดับตำบลก็คือพบนะคะว่าจำนวนเงินดังกล่าวเนี่ยกระจายไปถึงผู้ได้รับสิทธิครบทุกตำบลทั่วประเทศโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคใต้และในกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งพื้นที่เหล่านี้มีจำนวนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นคนพิการกระจายตัวอยู่เป็นวงกว้างสิ่งนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ความสำคัญกับการเจริญเติบโตจากเศรษฐกิจฐานรากผ่านกลุ่มคนเปราะบางได้อย่างทั่วถึงค่ะครับเรื่องแม่ตั๊กเนี่ยต้องให้คุณชัยนันท์เสนอแล้วแหละเพราะว่าเห็นว่าไปซื้อทองเนี่ยแล้วก็ตามข่าวนี้ด้วยผมไม่ค่อยได้ตามนะคุณเสนอหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างใช่นะครับสคบก็ออกมานะใช่ค่ะเพราะว่าทางสคบเนี่ยเขาแถลงผลเมื่อวานเขาแถลงผลเรื่องของการตรวจพิสูจน์ทองร้านแม่ตั๊กป่าเบียร์ซึ่งเขาก็พบนะคะว่าข้อมูลเนี่ยไม่ตรงกับฉลากสินค้าขณะที่การโฆษณาขายก็พบว่าบางถ้อยคำมีข้อมูลเท็จแล้วก็ล่าสุดเตรียมที่จะรวบรวมหลักฐานที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยแล้วนะคะเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานนี้มีการแถลงผลโดยนายเลิศศักดิ์รักธรรมผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาท่านได้แถลงการเรื่องการตรวจทองจากร้านขายทองของนางสาวกรกนกสุวรรณบุตรหรือว่าแม่ตั๊กและนายการพลเรืองอารามหรือป๋าเบียร์นะที่เรารู้จักกันคือทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสคบขอเรียกสั้นๆแล้วกันว่าสคบนะคะสคบตอนนี้เขาได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆค่ะเพื่อที่จะทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยได้มีการเก็บตัวอย่างทองรูปพรรณที่เป็นประเด็นเรียกร้องจากผู้เสียหายจากร้านขายทองของทั้งสองผู้ต้องหานะคะเป็นสินค้าจำนวน6ประเภทด้วยกันตรวจที่สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนนะคะโดยทุกประเภทสินค้าเนี่ยจะใช้วิธีการตรวจสอบ2วิธีด้วยกันคือ1การเอ็กซเรย์หาเปอร์เซ็นต์ทองและ2การเผาหรือหลอมทองนะเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันพูดถึงสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนเนี่ยงานจิวเวลรี่แฟร์ที่ประสบความสำเร็จที่เขาร่วมไม้ร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์นะอันนี้ไม่ธรรมดาอันนี้ระดับองค์กรนะท่านผู้ฟังนะครับไปทำการตรวจกันคือผลตรวจสอบเนี่ยตัวอย่างที่1นะคะอันนี้เขาตรวจสอบกันถึง6ตัวอย่างเป็นการแถลงการของสคบนะท่านผู้ฟังที่ดิฉันจะพูดอยู่ณตอนนี้ผลการตรวจสอบตัวอย่างที่1คือเป็นสินค้าประเภททองรูปพรรณประเภทสร้อยคอเส้นแรกเนี่ยน้ำหนัก 1.89 กรัมตรวจสอบโดยการเอ็กซเรย์มีเปอร์เซ็นต์ทองนะคะอยู่ที่ 96.55% ส่วนวิธีการหลอมทองก็พบนะคะว่าทองคำเนี่ยพบเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 92.78%อันนี้คือตัวอย่างที่1นะคะส่วนตัวอย่างที่2เนี่ยทองรูปพรรณประเภทสร้อยคอเส้นที่2น้ำหนัก 1.90 กรัมผลการตรวจสอบโดยการเอ็กซเรย์เปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 96% ตรวจสอบจากการหลอมทองคำพบเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 94.44% นะอันนี้ตัวอย่างที่2นะคะส่วนตัวอย่างที่3คือทองรูปประพันธ์ประเภทกำไลข้อมือปี่เสีย8ตัวอันนี้คือส่วนที่มีผลที่สุดเลยนะที่พี่น้องประชาชนที่ไปซื้อแล้วนำไปคืนอย่างเยอะมากเนี่ยก็คือกำไลข้อมือปี่เสีย8ตัวได้มีการพิสูจน์กันน้ำหนัก 4.96 กรัมผลตรวจสอบโดยการเอ็กซเรย์พบเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 99.99% ส่วนการตรวจสอบโดยวิธีใช้การหลอมทองพบนะคะว่าเปอร์เซ็นต์ของทองคำเนี่ยอยู่ที่ 99.97% ตัวอย่างที่4ก็คือทองรูปประพันธ์ประเภทกำไลข้อมือรูปตาไข่น้ำหนัก 0.77 กรัมผลการตรวจสอบวิเคราะห์ด้วยการเอ็กซเรย์พบเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 99.99% ส่วนวิธีการตรวจสอบโดยวิธีการหลอมทองคำพบเปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่ที่ 99.97% ตัวอย่างที่5ค่ะทองรูปพรรณประเภทลูกปัด8 เม็ดน้ำหนัก 1.19 กรัมนะผลการตรวจสอบโดยการเอ็กซเรย์พบเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 71.15% ส่วนการตรวจสอบโดยใช้วิธีการหลอมทองคำพบเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ 61.45% นะคะตัวอย่างที่6เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วที่ทางสคบเขาไปตรวจสอบแล้วก็แถลงการออกมาตัวอย่างที่6คือทองรูปพรรณประเภท
ปีเสียน้ำหนัก 11.13 กรัมผลการตรวจสอบโดยการเอ็กซเรย์พบเปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่ที่ 99.99% ส่วนการตรวจสอบโดยวิธีใช้การหลอมทองคำพบเปอร์เซ็นต์ทองคำอยู่ที่ 99.95% ข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดนี้เบื้องต้นพบว่าเข้าข่ายข้อมูลสินค้าไม่ตรงตามฉลากสินค้าฉลากสินค้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการโฆษณาโดยซึ่งเบื้องต้นก็จะนำไปตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์นะคะเปอร์เซ็นต์ทองที่ประกอบกับข้อเท็จจริงจากผู้บริโภคด้วยหลักฐานวิธีการนำเสนอการขายทองของผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็จะต้องฟังการให้ข้อเท็จจริงจากผู้ถูกกล่าวหาในการชี้แจงรายละเอียดเพื่อที่จะเป็นการให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ถูกกล่าวหาแล้วก็ผู้บริโภคเองด้วยค่ะก็ติดตามกันต่อไปนะครับขออนุญาตไปที่ข่าวเรื่องของสลากสักหน่อยนะคุณชัยนันท์นะซึ่งพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็กล่าวว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักหรือว่า N3 จะเริ่มทดสอบระบบแบบปิดนะครับหรือว่าแซนด์บ็อกซ์เนี่ยให้กับประชาชนทั่วไปตั้งแต่งวดออกรางวัลวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็เริ่มจำหน่ายก็คือ17ตุลาคมนี้เป็นต้นไปจะใช้เวลาประมาณ6เดือนหรือว่า12งวดนะครับแล้วก็จำหน่ายต่องวดไม่เกิน2ล้านถึง10ล้านรายการอันนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยในช่วงของทดลองจำหน่ายเวลาหมดครับสำหรับรายการไม่ใช่คนถามมาเล่าใช่ไหมรายการบันทึกสถานการณ์สุดสัปดาห์สำหรับวันเสาร์นี้เราสองคนต้องลากันไปแล้วพรุ่งนี้เช้าติดตามรับฟังเราด้วยนะครับรายการข่าวยามเช้าพรุ่งนี้พบกับเรา2คนค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะครบทุกประเด็นเด่นทุกเหตุการณ์ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเฟ้นสาระที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับธิติมาอินกล่ำค่ะสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดเชียงใหม่ยังมีแนวโน้มระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องทางจังหวัดเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะเนี่ยผมไปเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวมาผมเจอเรื่องที่ไม่ดีมากๆเรื่องที่อยากให้หลายคนช่วยกันทำให้หมดไปจากบ้านเราเรื่องการทุจริตและประพฤติมิชอบเรามาปลูกฝังค่านิยมอันสุจริตไม่โกงไม่รับสินบนรู้จักหน้าที่ตัวเองมีวินัยเคารพกติกามาร่วมต่อต้านการทุจริตเสริมพลังให้คนไทยไม่โกงดินถล่มภัยพิบัติในช่วงหน้าฝนโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยมักส่งสัญญาณความผิดปกติทางธรรมชาติสังเกตพบสัญญาณจากฝนที่ตกหนักนานกว่า6ชั่วโมงระดับน้ำในแม่น้ำลำห้วยสูงขึ้นเร็วและดินอยู่ในสภาพชุ่มน้ำผิดปกติน้ำเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับสีดินภูเขาได้ยินเสียงการไหลของโคลนให้รีบอพยพอยู่ห่างจากลำน้ำให้มากที่สุดและโทรขอความช่วยเหลือสายด่วนนิรภัย1784ขอเชิญร่วมงานวันหม่อมงามจิตบุรชัดบุคคลสำคัญของโลกงานสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรมครั้งที่36ของมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรชัดในพระราชูปถัมภ์เพื่อมอบรางวัลแก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นแก่ประเทศชาติในสาขาต่างๆทั่วประเทศในวันศุกร์ที่18ตุลาคม2567ณหอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสภากาชาดไทยเชิญชวนบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมบริจาคได้ที่อาคารปฏิบัติการหลังใหม่ถนนวิภาวดีรังสิตสภากาชาดไทยและสำนักงานเหล่ากาชาดทุกจังหวัดหรือโอนเข้าบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่045-3-04637-0โทร092-246-9633
สถานการณ์อุทกภัยจังหวัดเชียงใหม่ยังมีแนวโน้มระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องทางจังหวัดประสานหน่วยงานต่างๆเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนอพยพผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุไปศูนย์พักพิงที่ปลอดภัยสถานการณ์อุทกภัยจังหวัดเชียงใหม่ยังมีแนวโน้มระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องโดยระดับน้ำปิงที่สถานีวัดระดับ P1 สะพานนวรัตน์เมื่อเวลา 2 นาฬิกาที่ผ่านมาอยู่ที่ 5 เมตร 25 เซนติเมตรและทรงตัวอยู่ระดับนี้ประมาณ 4 ชั่วโมงจากนั้นได้ปรับเพิ่มเป็น 5 เมตร 27 เซนติเมตรเมื่อเวลา 6 นาฬิกาและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นส่งผลให้น้ำทะลักพนังกระสอบทรายที่กั้นแนวแม่น้ำปิงเข้าท่วมกินพื้นที่เป็นวงกว้างออกไปเช่นที่ตลาดวโรรสตลาดดอกไม้ตลาดเมืองใหม่โรงพยาบาลแมคคอมิกถนนแก้วนวรัตน์ขณะที่บริเวณทางลอดสะพานตำรวจภูธรภาค 5ซึ่งเป็นที่ลุ่มต่ำมากเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ทำแนวพนังกระสอบทรายสูง 6 เมตร 50 เซนติเมตรป้องกันน้ำปิงเข้าท่วมชุมชนป่าแดดส่วนเรื่องการให้ความช่วยเหลือศูนย์ CM Force ได้ประสานหน่วยงานทหารนำรถทหารรถยกสูงและเรือเข้าไปแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มให้ผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ภายในบ้านวันละกว่า 10,000 ชุดรวมถึงการอพยพผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุไปยังศูนย์พักพิงยังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องส่วนอำเภอที่มีภูเขาก็มีเหตุดินสไลด์ในหลายพื้นที่ปิดทับเส้นทางสัญจรขอให้ประชาชนตรวจสอบเส้นทางและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดดารุณีเมฆสุวรรณทีมข่าวสวทเชียงใหม่รายงานโครงการชลประทานอำนาจเจริญพบปริมาณน้ำไหลลงลำเซบายมากขึ้นจึงเพิ่มการระบายน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นนายกันตสิทธิ์ธนพลพิพัฒน์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานอำนาจเจริญเปิดเผยว่าขณะนี้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญและพื้นที่ตอนเหนือเขื่อนลำเซบายด้านจังหวัดยโสธรและมุกดาหารทำให้เกิดปริมาณน้ำสะสมในลำเซบายและลำห้วยสาขาส่งผลให้ปริมาณน้ำที่เขื่อนลำเซบายมีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโครงการชลประทานอำนาจเจริญจึงปรับแผนเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนลำเซบายเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์น้ำปัจจุบันโดยการแขวนประตูระบายน้ำ4 บานอัตราการระบาย257ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหรือ 22.25 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและจะรักษาระดับน้ำไว้ที่120 เมตรเหนือระดับทะเลปานกลางเพื่อรักษาระดับน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคและเกษตรกรรมซึ่งระยะการปรับลดเพิ่มบานระบายอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์น้ำปัจจุบันทั้งนี้ได้แจ้งเตือนไปยังประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริม2 ฝั่งของลำเซบายด้านท้ายเขื่อนขอให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำในระยะนี้อย่างใกล้ชิดพงศิริศรีหานามสวทอำนาจเจริญรายงานคปภ.ร่วมกับบริษัทประกันภัยเร่งดำเนินการช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยกรณีรถบัสนักเรียนอุทัยธานีประสบอุบัติเหตุจ่ายค่าสินไหมทดแทนแล้วรวมกว่า30 ล้านบาทสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.รายงานความคืบหน้าการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตกรณีรถบัสนักเรียนที่มาทัศนศึกษาจากจังหวัดอุทัยธานีประสบอุบัติเหตุว่าบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนและบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนได้จ่ายค่าสินไหมทดแทนเกินวงเงินความคุ้มครองเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นกรณีพิเศษโดยบริษัทประกันภัยทุกแห่งข้างต้นได้จ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทายาทของผู้เสียชีวิตทั้ง23 รายรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 30,297,282 บาทในวันที่4 ตุลาคมที่ผ่านมาณโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีโดยนายชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยและนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบค่าสินไหมทดแทนในครั้งนี้เอกวินกาแกนิกรายงานจบข่าวทิติมาอินกลัมอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 10 นาฬิกาค่ะติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.th วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขทุกย่างก้าวผ่านร้อนหนาวในชีวิตศูนย์รวมจิตไออุ่นการุณค่าขอหลักใจสุขใจทุกเวลามันรักษา
ถนอมกายให้แข็งแรง พบกับรายการหลักใจสุขใจสวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการหลักใจสุขใจค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ค่ะอยู่กับรักวรินทร์ เพียรรัตน์ เทเลอร์ค่ะทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะกลับมาพบกันนะอยู่เป็นเพื่อนกันมีเรื่องราวมากมายเลยมาเล่ามาคุยซึ่งช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเดือนของฝนตกอยู่ดีคุณผู้ฟังนะก็ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ส่วนใครที่ได้รับความเดือดร้อนก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะทางด้านของคณะรัฐมนตรีค่ะประชุมก็ยังให้ความสำคัญนะคะแล้วก็เฝ้าเตือนระวังนะทางด้านของภาคเหนือในการที่ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ฟังนะโดยให้กระทรวงสาธารณสุขค่ะเพิ่มจำนวนนักจิตวิทยาเพื่อช่วยดูแลในเรื่องของสภาพจิตใจของประชาชนด้วยเพราะว่าคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะบางทีสภาพจิตใจมันแย่นะไหนจะที่อยู่อาศัยที่ต้องมีการฟื้นฟูดูแลหลังจากที่น้ำท่วมนะคะไหนจะแบบจิตใจอีกเยอะแยะมากมายเลยและที่สำคัญก็ยังมีในเรื่องของการเตรียมยาเวชภัณฑ์ต่างๆเช่นยาป้องกันน้ำกัดเท้านะคะมี EM Ball ช่วยในเรื่องของบำบัดน้ำเสียแล้วก็มีการสั่งการให้ทุกภาคส่วนนะคะช่วยกันค่ะทุกภาคส่วนก็ช่วยกันอยู่แล้วคุณผู้ฟังร่วมทำงานกันแบบบูรณาการนะคะทุกภาคส่วนช่วยกันหมดเลยแล้วก็มีศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยดินโคลนถล่มหรือสปสช.ในช่วงเวลา 10 โมงและบ่ายโมงเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะทางด้านของสปช.เนี่ยได้แจ้งทางปชช.ภาคเหนือค่ะให้เฝ้าระวังฝนตกแล้วก็แต่ทางด้านของเขื่อนเจ้าพระยาก็บอกยังรับน้ำได้นะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะและสำนักงานทรัพยากรน้ำนะก็อันนี้ก็ยังบอกว่ายังให้ระวังนะคะในเรื่องของฝนตกซ้ำอันนี้ก็ช่วงที่ผ่านมานะคุณผู้ฟังนะน้ำท่วมฉับพลันในที่ผ่านมาก็จะมีน้ำป่าไหลหลากจากฝนที่ตกหนักซ้ำเดิมก็มีเชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านแพร่ลำปางลำพูนสุโขทัยพิษณุโลกแม่ฮ่องสอนเพชรบูรณ์ตากและกำแพงเพชรนะคะก็เป็นห่วงบรรยายการส่วนทางด้านของกรมควบคุมมลพิษค่ะเขาก็เตรียมแนวทางในเรื่องของการกำจัดขยะมูลฝอยและระบบบำบัดน้ำเสียด้วยทางด้านกรมควบคุมมลพิษค่ะก็มีการบริหารจัดการนะคะสถานที่ที่จะออกมาในเรื่องของการกำจัดขยะมูลฝอยและระบบบำบัดน้ำเสียในการเร่งขนขยะน้ำท่วมออกจากจุดพักขยะพร้อมทั้งจัดจ้างรถบรรทุกเพื่อขนย้ายเพิ่มเติมโดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงรายมีการแจกจ่าย EM น้ำเพื่อทำความสะอาดในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะจำนวน2ชุมชนได้แก่ชุมชนบ้านร่องเสือเต้นชุมชนบ้านใหม่ก็ประชาสัมพันธ์นะคะให้ผู้ผู้ฟังทราบเนาะในการแก้ไขปัญหากลิ่นขยะในพื้นที่ประสบอุทกภัยหลังน้ำลดซึ่งประชาชนสามารถติดต่อขอรับ EM น้ำได้ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงรายเทศบาลนครเชียงรายสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงรายสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต6จังหวัดเชียงใหม่และสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1เชียงใหม่ค่ะก็ EM เนี่ยเขาจะช่วยในกรณีที่น้ำนิ่งน้ำเน่าเสียใช่ไหมซึ่งการใช้ EM นะคะหรือว่าผงน้ำและ EM Ball เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการเน่าเสียและกลิ่นเหม็นอันนี้ช่วยได้จริงนะคุณผู้ฟังนะนำไปใช้กันนะคะเพื่อช่วยบำบัดในครัวเรือนด้วยและในกรณีบริเวณน้ำไหลจะใช้ระยะเวลาปรับสภาพตามธรรมชาติของเขาไปนั่นเองก็แค่ว่าเราร่วมมือกันไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งตรงนั้นอีกแล้วก็เก็บขยะเพื่อที่จะทำให้ท่อน้ำนั้นไม่อุดตันลดการเน่าเสียระหว่างหน่วยงานนะในพื้นที่ซึ่งหน่วยงานเองก็ออกเร่งช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะสำหรับในพื้นที่เชียงใหม่ที่มีพื้นที่เน่าเสียนะก็เช่นอำเภอสารพีอำเภอหางดงนะก็เป็นบางตำบลส่งกลิ่นเหม็นในชุมชนอันนี้ก็ต้องระวังนะคะในเรื่องของการเดินลุยน้ำท่วมขังก็อาจจะแพ้มีผดผื่นได้นั่นเองดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเมื่อฟังในขณะที่จังหวัดเชียงรายนะก็ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการฟื้นฟูทางด้านสาธารณสุขตลอดเดือนตุลาคมนี้เลยโดยเบื้องต้นนะคะศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่ก็ได้มีการจัดเตรียมยาและเวชภัณฑ์ให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะก็จะมียามีเจลแอลกอฮอล์ต่างๆหน้ากากอนามัยสำหรับใช้ดูแลตนเองแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคที่ส่งผลต่อสุขภาพได้ด้วยนะคะมีน้ำ EM ให้ด้วยคุณผู้ฟังส่วนภาพรวมในการช่วยเหลือด้านการแพทย์ของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ลงไปช่วยเหลือดูแลก็พบผู้บาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีกนะคุณผู้ฟังมีผู้บาดเจ็บเรื่อยๆแล้วก็มีคนที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยแต่เขาก็มีการเปิดศูนย์พักพิงในพื้นที่13จังหวัดจำนวน111แห่ง
รองรับประชาชนได้ 25,260 รายค่ะในขณะนี้ก็มีประชาชนเข้าพัก663รายนะคะสถานบริการสาธารณสุขได้รับผลกระทบ86แห่งค่ะใน16จังหวัดก็มีที่ต้องปิดบริการไปนะคะก็จะมีโรงพยาบาลสต.แม่ปูนล่างจังหวัดเชียงรายโรงพยาบาลสต.ป่าแม้จังหวัดแพร่และโรงพยาบาลสต.บ้านวังลูกช้างจังหวัดพิจิตรอันนี้ก็ปิดก่อนนะได้รับความเสียหายแต่เขาก็ยังมีการจัดทีมคุณหมอนะออกไปเยี่ยมตามบ้านตรวจรักษาคนไข้ด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงกลุ่มเปราะบางค่ะคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงคนพิการคนท้องคนสูงอายุผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตผู้ป่วยจิตเวชช่วยกันนะคะให้ความรู้ในการป้องกันโรคและภัยที่มากับน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องค่ะคุณผู้ฟังค่ะแล้วก็ยังมีอีกหน่วยงานต่างๆที่มาช่วยเหลือนะไม่ว่าจะเป็นการกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยนะคะในเรื่องของการที่ประชาชนยื่นคำร้องในระบบ45จังหวัดนะคะในเรื่องของการเงินเยียวยานั่นเองค่ะคุณผู้ฟังนะมีครั้งที่1นะคะเมื่อวันที่27กันยายนได้โอนสำเร็จไปแล้ว 2,893 ครัวเรือนครั้งที่22-30กันยายนโอนสำเร็จไปแล้ว 2,840 ครัวเรือนค่ะคุณผู้ฟังภายในวันที่30ตุลาคมนะคะเขาจะมีการแบ่งโซนนิ่งอย่างชัดเจนแล้วก็ทางให้สปช.เนี่ยในส่วนกลางจัดทำไทม์ไลน์ส่วนหน้าภายใน5ตุลาคมนะคะโดยกรอบในภาพรวมการติดตามการฟื้นฟูทางจังหวัดก็ส่วนกลางเขาจะเป็นคนปรับแล้วก็ให้เข้ากับพื้นที่นะคะรวมทั้งก็มีการลงไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจสมาชิกกองอาสารักษาดินแดงจาก73จังหวัดด้วยมีการระดมทีมช่วยเหลือและฟื้นฟูจังหวัดเชียงรายมีการประชุมนะคะต่างๆเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูกันนะทุกฝ่ายให้ความร่วมมือช่วยกันนะคะรวมถึงกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะได้มีการเสนอนะคะในเรื่องของบัญชีพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดเหตุถล่มแผ่นดินถล่มอีกในอนาคตนะก็มีการประชุมแล้วก็กำหนดมาตรการรับมือในพื้นที่ที่อาจจะเกิดดินโคลนถล่มได้ก็จะมีทั้งสิ้น54จังหวัดเลยค่ะคุณผู้ฟังนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะมีแผนกันยังไงบ้างนะคุณผู้ฟังส่วนในเรื่องของการดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะคะก็มีความเป็นห่วงเป็นใยค่ะทางภาครัฐก็จะช่วยในการเร่งฟื้นฟูทั้งในเรื่องของระบบขั้นพื้นฐานสาธารณูปโภคต่างๆการเรื่องขยะมูลฝอยน้ำเน่าเสียอันนี้ก็ใช้ EM กันนะคุณผู้ฟังนะเดี๋ยวก็จะมีแจกกันไปและในเรื่องของมาตรการพื้นที่เสี่ยงภัย54จังหวัดเฝ้าระวังกันนะคะอันนี้รอติดตามนะมีความคืบหน้าอย่างไรก็จะมาพูดคุยให้ฟังนะคะและจากการเกิดอุทกภัยต่างๆเนี่ยสิ่งที่มีผลกระทบเลยเงินค่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเงินเลยมันต้องมาซ่อมบ้านต้องมากินมาใช้ต้องมาอะไรใช่ไหมคะทางด้านของภาครัฐนะคะก็ให้ธนาคารออมสินค่ะได้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำและโครงการค้ำประกันสินเชื่อผู้ช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยนะคะปี 2560 ค่ะเรามาดูกันในรายละเอียดนะคะก็จะได้มีการจัดสรรวงเงินจำนวน50ล้านบาทภายใต้โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำของธนาคารออมสินในการช่วยเหลือนะคะก็จะมีธนาคารออมสินมีมาตรการช่วยเหลือพักหนี้อัตโนมัติพักจ่ายต้นและไม่คิดดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา3เดือนตุลาคมถึงธันวาคมให้กับสินเชื่อ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน10ล้านบาทและสินเชื่อรายย่อยทุกประเภทนะแล้วก็มีสินเชื่อพัฒนากลุ่มอาชีพและสินเชื่อสวัสดิการจะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งเบาภาระลูกหนี้ในพื้นที่ประสบภัยนะคะจำนวนกว่า 110,000 บัญชีคิดเป็นเงินต้นรวมกว่า 43,000 ล้านบาทค่ะและธนาคารออมสินก็สนับสนุนแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้แก่สถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการนะคะทั้งธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจค่ะในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.01 ต่อปีเป็นระยะเวลา2ปีนั่นเองนะคะปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบสถานการณ์อุทกภัยในอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ 3.5 ต่อปีเป็นระยะเวลา2ปีวงเงินต่อรายไม่เกิน40ล้านบาทรวมทุกสถาบันการเงินภายใต้วงเงินดังกล่าวนะคะก็มีการปล่อยสินเชื่อให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยโดยตรงภายใต้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขเดียวกันและสามารถจัดสรรวงเงินโครงการได้ตามความเหมาะสมก็ยื่นสินเชื่อได้จนถึงวันที่30ธันวาคม2567นะคะคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคุณฟังนะเขามีโครงการนี้ออกมาอยู่ส่วนโครงการค้ำประกันสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SMEs นั้นที่ได้รับผลกระทบก็จะอยู่ภายใต้โครงการ PGS 11ของบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.นั่นเองในการช่วยเหลือนะคะก็จะมีบสย.จะจ่ายค่าประกันชดเชยตลอดโครงการนี้เพิ่มขึ้นเป็นไม่เกินร้อยละ40
จากเดิม30%โดยรัฐบาลจะจ่ายค่าธรรมเนียมค้ำประกันแทนผู้ประกอบการใน3 ปีแรกหลังจากนั้นบทย.ก็จะคิดค่าธรรมเนียมค่ะการค้ำประกันจากผู้ประกอบการ1.25%ต่อปีมีระยะเวลาค้ำประกันไม่เกิน10 ปีนะรับคำขอค้ำประกันถึงวันที่30 เมษายน 2560ผู้ประกอบการยังสามารถขอรับค้ำประกันสินเชื่อในโครงการย่อยอื่นภายใต้โครงการ PGS 11 ได้และเมื่อร่วมวงเงินค้ำประกันของทุกสถาบันการเงินต้องไม่เกิน40 ล้านบาทต่อรายเช่นเดียวกันนะคุณผู้ฟังนะส่วนอีกโครงการนะจะเป็นในเรื่องของการเตรียมวงเงินค้ำประกันสินเชื่อให้กับ SMEs ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเพื่อฟื้นฟูในโครงการ SMEs ฟื้นฟู No One Left Behind วงเงิน 1,000 ล้านบาทภายใต้โครงการค้ำประกันสินเชื่อ PGS 11 ด้วยช่วยเหลือผู้ประกอบการนะมีหลายมาตรการเลยนะที่ออกมาช่วยเหลือธนาคารออมสินโทรไปได้ที่ 02-299-8000 หรือสายด่วน 1115 ส่วนบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมโทร 02-890-9999 และสำนักงานเขตในพื้นที่หรือช่องทาง Line Official นะคะก็ติดต่อกันไปได้ส่วนอีกมาตรการหนึ่งค่ะคุณผู้ฟังจะมีในเรื่องของทางด้านคณะรัฐมนตรีค่ะขยายเวลาพักหนี้เกษตรกรอีก5 ปีค่ะคุณผู้ฟังมีมติเห็นชอบขยายระยะเวลาการแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรรมตามโครงการแผนฟื้นฟูการเกษตรและโครงการปรับโครงสร้างและระบบการผลิตการเกษตรการแก้ปัญหาหนี้สินออกไปอีก5 ปีจากเดิมสิ้นสุด30 กันยายน 67นี้เป็น30 กันยายน 72ค่ะคุณผู้ฟังนะคะมาดูกันในรายละเอียดนะก็เขาก็จะมีการติดตามและรายงานผลการชำระเงินคืนให้เสร็จสิ้นตามระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะอันนี้เขาก็เห็นชอบกันนะคะตรงนี้ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้งดคิดค่าบริหารสินเชื่อของต้นเงินกู้ทั้งหมดแต่เขาบอกว่าเนื่องจากผลการดำเนินโครงการนั้นยังพบว่ามีเกษตรกรเป็นจำนวนแบบเป็นหนี้อยู่เงินต้นยังเยอะก็ยังไม่สามารถชำระหนี้ได้หมดภายใน30 กันยายน 67นั้นก็เพื่อให้เกษตรกรนั้นได้มีเวลานะเขาก็จะมีการขยายเวลาออกไปนั่นเองนะคะคุณผู้ฟังนะสามารถโทรไปสอบถามกันนะลองดูกันนะเป็นกำลังใจให้กันนะคะคุณผู้ฟังนะไปพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดประชาราษฎร์สดุดีการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหญาตราทางชลมารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ28 กรกฎาคม 2567ซึ่งจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างทุ่มเทแรงกายและแรงใจเพื่อให้ขบวนพยุหญาตราทางชลมารสมพระเกียรติโดยกองทัพเรือซึ่งทำหน้าที่ในการกำกับควบคุมการพายเรือพระราชพิธีได้จัดกำลังพลประจำเรือฝึกอบรมเพื่อเสริมสร้างทักษะและความรู้พื้นฐานด้านการพายเรือพระราชพิธีให้แก่กำลังพลฝีพายตลอดจนการซ่อมเรือพระราชพิธีและเตรียมท่าเทียบเรือโดยทำการสำรวจและซ่อมทำเรือพระที่นั่งเรือรูปสัตว์เรือดั้งเรือแซงรวมถึงซ่อมทำโป๊ะเรือท่าเทียบเรือปักเสาผูกเรือพระราชพิธีและการวางทุ่นให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีการจัดเตรียมบทเฮเรือจำนวน4 บทการฝึกซ้อมขบวนเรือในแม่น้ำตลอดจนการประสานความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆซึ่งการเตรียมความพร้อมในการจัดขบวนพยุหญาตราทางชลมารของกองทัพเรือในครั้งนี้ทุกกำลังพลต่างทำงานกันอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อให้การเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหญาตราทางชลมารในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสง่างามและสมพระเกียรติทุกประการที่ 13 ตุลาคมประนมหัตถ์น้อมมนัสวันสวรรคตกรรมสดเศร้าพระมหากรุณาธิคุณอุ่นแนบหนาวพระผ่านเผ่าสถิตในใจนิรันดร์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
เพื่อหยุดปัญหาท้องไม่พร้อม กลับมาพบกันค่ะในช่วงที่ 2 ของรายการนะคุณผู้ฟังในช่วงที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องราวสุขภาพที่นำมาฝากกันโดยคุณหมอจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในการดูแลตนเองนะโดยการใช้สมุนไพรต่างๆไม่ว่าจะใช้สมุนไพรหรือว่ายาอะไรก็ตามนะคะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนรับประทานหรือว่าผู้รู้นะไม่ใช่ไปซื้อแล้วที่สำคัญต้องมีมาตรฐานในการรับรองด้วยนะคะคุณผู้ฟังไปรับฟังกันเลยค่ะจะพูดถึงเรื่องของสมุนไพรทางเลือกในกลุ่มอาการปวดนะคะเช่นปวดข้อปวดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยค่ะซึ่งปกติเวลาเราปวดแล้วเราไปรักษาหาหมอโรงพยาบาลคลินิกหรือร้านยาเนี่ยเราก็มักจะได้ยาแก้ปวดนะคะที่เขาเรียกว่ากลุ่มเอนเซดนะคะก็คือยาที่ไม่มีสเตียรอยด์เป็นแก้ปวดแบบไม่มีสเตียรอยด์นะคะก็จะเป็นแต่ก็ต้องมีข้อระวังนิดนึงเช่นต้องกินหลังอาหารทันทีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ายากลุ่มนี้ก็มักจะมีผลทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารแล้วก็ไม่แนะนำให้กินเกินปริมาณที่ทางเภสัชกรแนะนำนะคะเพราะว่าอาจจะมีผลต่อพวกการทำงานของค่าตับและค่าไตได้นะคะอันนี้ก็เป็นพวกข้อจำกัดของยาแผนปัจจุบันที่เจอนะคะในกลุ่มอาการปวดทีนี้เราก็เลยคิดว่ายาสมุนไพรเนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่าเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถ้าเทียบระหว่างประสิทธิภาพกับผลข้างเคียงคือประสิทธิภาพเนี่ยให้ผลการลดปวดได้ไม่แตกต่างจากยาแผนปัจจุบันจากงานวิจัยนะคะแต่ระยะเวลามันอาจจะใช้ระยะเวลาที่นานกว่าในการที่ต้องกินต้องใช้ยาตัวนี้นะคะกับ side effect หรือว่าผลข้างเคียงเนี่ยแน่นอนว่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัยจากการศึกษาวิจัยเหมือนกันเช่นการใช้ต่อเนื่อง3เดือน6เดือนก็ไม่มีผลข้างเคียงต่อค่าการทำงานของตับและไตอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็จะยกมาอยู่2 3 4ตัวนะคะประมาณ4ตัวที่จะมาแนะนำกันนะคะสำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะมีอาการอยู่หรือว่าอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้ยากลุ่มนี้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคือเวลาปวดมันจะต้องกินยาต่อเนื่องค่ะมันจะไม่ได้กินแค่อาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยบางคนปวดก็คือปวดทุกวันก็จะต้องไปใช้ยาไม่ยาพาราก็ต้องไปกินเอนเซดอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ยาสมุนไพรเป็นทางเลือกหรือว่าการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องเนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดผลข้างเคียงลดภาระของตับกับไตที่มันอาจจะเกิดside effect หรือเกิดผลข้างเคียงของเขาได้อะไรเงี้ยค่ะอย่างอาการตัวแรกนะคะคือออฟฟิศซินโดรมปวดกล้ามเนื้อปวดคอบ่าไหล่หลังเนี่ยเจอกันได้เยอะอยู่แล้วนะคะหรือแม้แต่ปวดขาปวดเข่านะคะคุณฝนเป็นไหมล่ะคะเวลานั่งนานๆก็มีค่ะที่แบบปวดหลังมันเป็นกันได้หมดอะเนาะอาการปวดอะใครก็เป็นได้นะคะโดยเฉพาะยุคของวัยทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยค่ะนั่งนานๆอยู่กับคอมนอนเล่นมือถือก็ปวดได้แล้วนะคะตัวยาตัวแรกที่โรงพยาบาลนิยมจ่ายให้กับผู้ป่วยนะคะก็คือเถาวัลย์เปรียงเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเป็นยาสมุนไพรที่ชื่อมันก็จะไม่ได้เป็นชื่อที่อาจจะจำง่ายเท่าไหร่นะคะเป็นพืชตระกูลเถาแต่ว่าถ้าไปทางพวกกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยไปคลินิกแผนไทยเนี่ยเขาจะนิยมจ่ายตัวนี้เป็นเบื้องต้นเป็นตัวแรกนะคะก็คือเถาวัลย์เปรียงซึ่งในรูปแบบที่ใช้เนี่ยก็แล้วแต่ที่นะคะแต่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจะเป็นยาแคปซูลนะคะเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเป็นยาที่มีการใช้มานานนะคะอยู่ในตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์อยู่ในคัมภีร์หลายๆอันนะคะแล้วก็ใช้เข้ากับตำรับยาจำนวนมากนะคะในทางการแพทย์แผนไทยตั้งแต่โบราณมาเลยโดยเขาจะใช้เป็นยาที่เรียกว่าแก้กระสายเรามักจะได้ยินว่ายาแก้กระสายแบบเนี้ยเรื่อยๆใช่ไหมคะเคยได้ยินมาบ้างได้ยินมาบ้างค่ะกระสายมันเป็นเหมือนแบบว่าความเสื่อมค่ะมันคือเหมือนความหมายของมันนะคะก็คือเป็นพวกความเสื่อมจะเสื่อมในส่วนไหนก็แล้วแต่ว่ามันก็จะมีกระสายแบบหลายค่อนข้างจะหลายชนิดซึ่งเขาก็จะเรียกรวมๆว่าเป็นยากลุ่มยาแก้กระสายแก้ปวดเมื่อยนะคะเพราะว่ากระสายก็คือความเสื่อมที่ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยทำให้เกิดอาการแบบปวดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเรียกรวมๆเป็นกว้างๆไว้นะคะแล้วก็แก้ปัสสาวะพิการในท
างแผนไทยก็คือพวกกลุ่มโรคระบบทางเดินปัสสาวะได้เกือบทั้งหมดเลย เช่นปัสสาวะขัดไม่สุดกระปิดกระปอยต่อมลูกหมากโตนะคะกระเพาะปัสสาวะอักเสบทำให้แบบปัสสาวะได้ไม่คล่องอะไรเงี้ยค่ะเถาวัลย์เปรียงก็มีฤทธิ์ตรงนี้นะคะคือช่วยขับปัสสาวะอ่อนๆไม่ได้ขับแบบรุนแรงมากนะคะแต่ก็สามารถแก้ปัญหาปัสสาวะผิดปกติได้นะคะเป็นยาถ่ายเส้นเอ็นถ่ายกระสายแก้เมื่อยขบเอ็นคอร์ดนะคะอันนี้เป็นชื่อแบบเป็นเขาเรียกอะไรศัพท์ทางในตำรายาไทยนะคะก็คือมีฤทธิ์ถ่ายกระสายก็คือทำให้ปัสสาวะคล่องขึ้นเมื่อเราถ่ายออกอะค่ะมันจะทำให้ความตึงตัวต่างๆของร่างกายเนี่ยหย่อนลงเหมือนแบบกล้ามเนื้อตึงเอ็นตึงเมื่อเราได้ถูกถ่ายออกไปผ่านทางปัสสาวะอะไรเงี้ยนะคะก็จะทำให้รู้สึกมันหย่อนลงอันนี้การอธิบายแบบพื้นบ้านนะคะแต่ถ้ามาในแบบการแพทย์แต่ปัจจุบันหรือว่างานวิจัยเนี่ยเขาก็จะดูจากฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของเถาวัลย์เปรียงซึ่งมันก็ยืนยันคอนเฟิร์มกับภูมิปัญญาพื้นบ้านที่มีการใช้ได้นะคะเนื่องจากว่าพบว่าตัวเถาวัลย์เปรียงเนี่ยเขาออกฤทธิ์ด้วยกันเป็นยาที่มีฤทธิ์ลดการอักเสบโดดเด่นเลยนะคะเรื่องของการลดการอักเสบก็เลยถูกนำมาใช้เป็นยาแก้ปวดที่แก้ปวดเมื่อยคลายกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มีพิษเฉียบพลันไม่มีพิษเรื้อรังนะคะคือมีความปลอดภัยสามารถใช้ต่อเนื่องได้ในแบบระยะเวลาเกิน3 เดือนก็ยังไม่เจอความผิดปกติอะไรนะคะมีงานวิจัยที่พบว่าเถาวัลย์เปรียงเนี่ยสามารถช่วยลดอาการปวดหลังระดับเอวค่ะปวดหลังส่วนล่างแถวเอวนะคะเทียบกับยาแผนปัจจุบันก็คือพวกไดโคฟิแนกให้ผลไม่แตกต่างกันนะคะแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงเท่ากับไดโคฟิแนกนะคะรวมถึงการดูเก็บในผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมเปรียบเทียบกับนาโปรเซนนะคะเป็นยาพวกกลุ่มยาต้านการอักเสบแผนปัจจุบันเหมือนกันก็ให้ผลไม่แตกต่างกันเหมือนกันนะคะนี่ก็เลยเป็นข้อที่เหมือนแบบช่วยยืนยันผลให้กับทางประสบการณ์พื้นบ้านว่าทำไมมันถึงแก้ปวดได้นะคะเพราะว่าเขามีฤทธิ์ที่ไปยับยั้งสารยับยั้งเขาเรียกคอกค่ะคอกเนี่ยมันจะออกมา2 ตัวนะคอก1คอก2ซึ่งไอ้คอก2เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกปวดพวกปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะตัวยามันจะไปยับยั้งตัวคอก2นะคะซึ่งเถาวัลย์เปรียงออกฤทธิ์แบบนั้นเลยออกฤทธิ์เหมือนยาเอนเซดเลยนะคะไปยับยั้งคอก2ทำให้ไม่ปวดคนไข้รู้สึกแบบผ่อนคลายขึ้นกล้ามเนื้อคลายขึ้นนะคะแล้วก็สามารถช่วยเรื่องของเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะคะก็จะมีข้อมูลที่เขาใช้เถาวัลย์เปรียงในการเพิ่มภูมิคุ้มกันก็เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยกลุ่มโรคเอดส์นะคะผู้ป่วยมะเร็งผู้ที่เป็นหวัดเป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยค่ะเนื่องจากมันไปทำให้ภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยทำให้พวกเม็ดเลือดขาวอะไรต่างๆเนี่ยทำงานดีขึ้นคนที่มักจะป่วยง่ายๆมีปัญหาสุขภาพบ่อยๆก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะใช้ได้ในคนที่มีภาวะเช่นภูมิแพ้อะไรเงี้ยค่ะใช้ได้ด้วยนะคะแล้วก็บรรเทาอาการในผู้ป่วยที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตที่มีปัญหาปัสสาวะผิดปกติได้เนื่องจากมีฤทธิ์ลดอักเสบมีฤทธิ์ขับปัสสาวะขยายท่อปัสสาวะทำให้ปัสสาวะคล่องขึ้นนะคะก็เอาไปใช้ร่วมในกลุ่มได้ด้วยนะคะข้อระวังอื่นๆที่ห้ามใช้ละกันก็คือห้ามใช้ในคนตั้งครรภ์นะคะหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรยังไม่มีข้อมูลนะคะให้เลี่ยงไปก่อนไม่ควรใช้แล้วก็คนที่กินยาละลายริ่มเลือดพวกวอร์ฟารินนะคะก็ไม่ควรใช้เช่นกันหรือถ้าใครเป็นแผลในกระเพาะอาหารแบบรุนแรงมากๆก็ต้องกินหลังอาหารทันทีไม่ควรกินช่วงท้องว่างเพราะมันอาจจะแบบว่าระคายเคืองได้นะคะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆตัวแรกก็คือเถาวัลย์เปรียงนะคะจริงๆเดี๋ยวนี้หาซื้อได้นะคะตามร้านขายยาที่มียาสมุนไพรนะคะอย่างของอัลฟาซิเบตก็มีตามร้านยาตัวแทนยาเพลียร้านยาเพียวตามห้างบิ๊กซีอะไรเงี้ยค่ะก็หาซื้อได้เหมือนกันนะคะซึ่งมันเป็นยาที่ค่อนข้างปลอดภัยก็เลยมีจ่ายในนอกสถานพยาบาลด้วยนะคะค่ะคุณหมอคะค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือหลายๆคนค่ะพอมีอาการปวดเมื่อยแบบนี้ก็ไปนวดในเรื่องของการนวดเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้ในระดับหนึ่งด้วยไหมคะจริงๆนวดเป็นการรักษาตรงจุดที่สุดเลยแต่ว่าต้องเลือกนวดที่ดีๆหน่อยบางทีไปนวดเขาแบบว่าอบรมมา
เบื้องต้นคอสไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแก้อาการให้เราไม่ค่อยได้แต่เขาก็จะได้ท่าที่เป็นเหมือนแบบท่านวดพื้นฐานอะไรเงี้ยค่ะบางรายไปเจอสถานที่นวดหรือว่าผู้ให้บริการนวดที่ไม่ได้ถูกเทรนเพื่อการรักษาโรคเนี่ยกลายเป็นว่าเจ็บหนักมากกว่าเดิมก็มีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะนวดก็อาจจะต้องลองเลือกนิดนึงค่ะเลือกร้านเลือกประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าลองพูดคุยว่าสามารถรักษาอาการอย่างนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าบางรายเนี่ยอาจจะต้องมีข้อจำกัดเนาะบางทีไปร้านนวดเขาไม่ถามนะคะคุณมีโรคประจำตัวอะไรไหมกระดูกพรุนหรือเปล่าเคยมีประวัติแตกหักดามเหล็กอะไรหรือเปล่าบิดดัดหลังได้ไหมเขาไม่ถามนะเขานวดเลยใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเวลาไปนวดนะคะก็พยายามดูที่น่าเชื่อถือได้ซึ่งมีเยอะค่ะมีเยอะเลยเดี๋ยวนี้แบบสถานที่ที่ไม่ใช่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าก็สามารถนวดรักษาได้อย่างยกตัวอย่างนะอภัยภูเบศรก็จะมีที่ประจีนใช่ไหมคะที่โรงพยาบาลแต่ก็จะมีคนที่เคยมาเขาเรียกเทรนนิ่งแล้วก็ไปเปิดคล้ายๆแฟรนไชส์แต่ไม่ใช่นะคะเป็นชื่อเป็นเจ้าหน้าที่ที่เคยฝึกนวดกับที่อภัยภูเบศรอยู่ที่ตลาดบองมาเช่อันนี้ก็เขาก็นวดรักษาได้นะคะหรืออภัยเวลเนสที่เป็นสปาที่มาอบรมกับอภัยภูเบศรเดสปาเขาก็ไปเปิดที่สุขุมวิทอันนี้ก็รักษาได้เหมือนกันก็ลองเลือกดูหรือว่าเฮลแลนด์อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแพทย์แผนไทยที่มีสองแบบอะมีนวดทั่วไปกับนวดรักษาต้องลองไปหาข้อมูลดูเพิ่มเติมน่าสนใจมากค่ะคุณหมอแต่การนวดก็จะช่วยได้นะคะจริงๆแล้วถ้าทำควบคู่กันไปได้คือมีเวลาออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้ออันนี้ก็ช่วยได้แล้วส่วนหนึ่งนะคะสองคือปวดมากจริงๆทำงานไม่ได้ก็ไปนวดรักษามันก็จะหายไวกว่าแต่ถ้าบางคนบอกไม่มีเวลาเลยต้องการใช้ยากินยาทาเป็นหลักก็เลือกยาที่มันเข้ากับอาการของเราเนี่ยมันมีประมาณ3รูปแบบที่สามารถเลือกได้หรือจะใช้ร่วมกันไปก็ได้แบบที่โรงพยาบาลก็ใช้ร่วมกันนวดด้วยกินยาด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าอาการเป็นเยอะๆค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะตัวถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องของตัวช่วยเรื่องกระดูกสำหรับปัญหาภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนข้อเข่าเสื่อมจริงๆก็นับรวมอยู่ในกลุ่มนี้ก็ได้ถ้ามีปัญหาแบบมวลกระดูกบางด้วยนะกระดูกเสื่อมร่วมด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวเพชรสังฆาตคือเพชรสังฆาตเนี่ยเราจะเคยพูดถึงเพชรสังฆาตในการรักษาพวกฤทธิ์สีดวงทวารช่วยระบายอ่อนๆทำให้ฤทธิ์สีดวงไม่อักเสบลดการอักเสบของฤทธิ์สีดวงได้นะคะแต่ว่าจริงๆข้อมูลที่ใช้มายาวนานมากกว่านั้นเนี่ยก็คือเรื่องของกระดูกใช้มาตั้งแต่สมัยแบบอายุรเวทการแพทย์อินเดียสมัยก่อนนะคะย้อนกลับไปนานมากเขาก็ใช้ตัวเพชรสังฆาตในการรักษาพวกคนที่มีภาวะกระดูกบางกระดูกหักไม่ใช่กระดูกบางกระดูกหักอุบัติเหตุกระดูกแตกกระดูกหักอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเอาเถาเพชรสังฆาตเนี่ยมาพันบริเวณทุบผ้าเอาผ้าพันบริเวณที่เป็นนะคะเพื่อทำให้กระดูกมันสมานตัวอันนี้เป็นของอินเดียนะคะที่มีเรื่องเล่าต่อกันมาแล้วก็ชื่อของเขาเนี่ยที่อินเดียก็คือแปลว่ากระดูกเหมือนกันคือเป็นชื่อเรียกแบบภาษาอินเดียนะคะแต่ความหมายในการแปลเป็นไทยเนี่ยคือแปลว่ากระดูกเพราะฉะนั้นมันก็เชื่อมโยงกันว่าสมุนไพรตัวเนี้ยมันโดดเด่นเรื่องของกระดูกแน่นอนนะคะพอมาดูงานวิจัยหรือว่าการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอื่นๆของเพชรสังฆาตเนี่ยเราก็พบว่าตัวเพชรสังฆาตเนี่ยเขามีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ดีนะคะลดปวดลดอักเสบได้แล้วก็มีสารสำคัญหลายตัวมากเลยมีพวกกลุ่มแคลเซียมอะไรเงี้ยค่ะอยู่ในนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีแคลเซียมออกซาเลตนะคะมีฟลาโวนอยด์สูงนะคะเป็นสารที่เป็นตัวยาที่มีสารสำคัญหลากหลายเพราะฉะนั้นฤทธิ์ในการรักษาโรคมันก็เลยได้หลากหลายอาการเหมือนกันนะคะมีรายงานเรื่องของการลดปวดกล้ามเนื้อลดการอักเสบช่วยลดน้ำหนักนะคะช่วยคุมระดับไขมันในเลือดได้ด้วยนะคะแล้วก็ลดอาการปวดกระดูกแล้วก็สมานกระดูกที่หักได้ไวขึ้นนะคะ
ในงานวิจัยเนี่ยก็มียกมา2ตัวแล้วกันก็คือตัวแรกเป็นงานวิจัยที่โรงพยาบาลเราเองโดยคุณหมอโอนะคะนายแพทย์โอลาลิมุสิกวงศ์ซึ่งเป็นหมอสูนะคะแล้วก็คณะวิจัยร่วมกันเก็บข้อมูลในอาสาสมัครที่เป็นหญิงวัยหมดประจำเดือนคือหมดประจำเดือนแล้วเนี่ยกระดูกมันก็จะสลายเร็วขึ้นเหมือนแบบปกติเราสลายอยู่วันหนึ่งเราสลายกับสร้างเนี่ยเท่ากันมันไม่เป็นปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แอสโตรเจนไม่มีมดลูกไม่มีตัดมดลูกทิ้งค่ะไม่มีแอสโตรเจนทำงานเนี่ยการสลายมันจะมากกว่าการสร้างทีนี้การสลายมันก็จะสลายมากกว่าเดิมแบบหลายเท่าตัวนะคะเพราะฉะนั้นกระดูกตอนแรกที่อาจจะแบบ 100% ก็จะลดลงเหลือ 50% แบบไวมากนะคะเขาก็เลยมีการใช้เมื่อรีวิวข้อมูลอยู่แล้วอะค่ะก็พบว่าพิษสังฆาตเนี่ยมันมีศักยภาพในการช่วยเรื่องกระดูกนะคะก็เลยทำเป็นแคปซูลพิษสังฆาต400 มิลลิกรัมให้คนไข้กินเช้าเย็นนะคะเป็นเวลา3 เดือนต่อเนื่องแล้วก็เจาะเลือดติดตามค่าการทำงานของตับและไตไปด้วยนะคะพบว่าค่าตับและไตเนี่ยปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยค่าโปรตีนที่เป็นโปรตีนที่บ่งบอกถึงการสร้างเนื้อกระดูกเนี่ยพบว่ากลุ่มที่กินเพชรสังฆาตเนี่ยมีโปรตีนตัวที่บ่งบอกเรื่องการสร้างกระดูกดีขึ้นอย่างชัดเจนคือเยอะขึ้นอย่างชัดเจนนะคะก็เลยเป็นข้อหนึ่งที่สามารถคอนเฟิร์มได้ว่าเมื่อกินเพชรสังฆาตต่อเนื่องกัน3 เดือนเนี่ยคนที่เป็นหญิงวัยหมดประจำเดือนเนี่ยมีค่าโปรตีนเรื่องการสร้างกระดูกที่แข็งแรงเนี่ยเนื้อกระดูกดีขึ้นมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กินนะคะข้อแตกต่างก็คือกินดีกว่าเนาะอีกอันนึงเป็นการเก็บเพชรสังฆาตในผู้ป่วยที่เขาเรียกกระดูกบริเวณกรามที่ใบหน้าเนี่ยหักนะคะอันนี้เป็นงานต่างประเทศเนาะเขาก็จะแบ่ง2 กลุ่มที่ได้รับเพชรสังฆาต500 มิลลิกรัมกินวันละ3 ครั้งกับกลุ่มที่ไม่ได้กินกลุ่มที่กินเพชรสังฆาตเนี่ยพบว่าสามารถคือช่วยเรื่องอาการปวดบวมเนี่ยมันลดลงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กินอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็กระดูกที่หักเนี่ยสมานตัวติดกันเร็วกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กินเพชรสังฆาตด้วยนะคะเอาเลยเป็นข้อที่แบบว่าดูเห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีอุบัติเหตุกระดูกหักมาเนี่ยเมื่อได้เพชรสังฆาตเข้าไปมันจะช่วยทำให้ลดบวมลดอักเสบแล้วก็กระดูกสมานตัวเร็วขึ้นนะคะอันนี้เป็นที่กรามใบหน้าหักนะคะก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาในกลุ่มนี้นะคะสามารถเอาไปเสริมการรักษาได้นะคะบางคนระหว่างแบบใส่เฟือกอะไรเงี้ยระหว่างรอแทนที่จะรอให้มันครบ3 เดือนแล้วค่อยมาฟื้นฟูแล้วก็กินเพชรสังฆาตร่วมไปเลยกระดูกอาจจะแบบสมานตัวเร็วขึ้นก็จะได้ถอดเปลือกเร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะก็เป็นตัวอย่างนะคะซึ่งข้อห้ามค่ะข้อระวังของเพชรสังฆาตก็คือตั้งครรภ์ให้นมบุตรไม่ให้เหมือนกันนะคะไม่ให้กินเหมือนกันคนที่เป็นโรคหัวใจที่ต้องคุมพวกโพแทสเซียมมากๆอะค่ะอาจจะต้องระวังหน่อยแล้วก็คนที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังที่ต้องฟอกล้างไตอันนี้ก็ไม่แนะนำค่ะเพราะว่ามันจะมีพวกแคลเซียมออกซาเลตค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะทำให้ขับได้ไม่ดีอยู่แล้วอะค่ะก็จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เลี่ยงไปส่วนใครจะกินถ้ามีต้นสดแบบที่บ้านมีต้นเพชรสังฆาตอยู่อยากจะเอามาลองกินดูแนะนำเบื้องต้นก็คือใช้ประมาณ1 ข้อนิ้วชี้ก็ได้นะคะยัดเข้าไปในกล้วยแล้วก็กล้วยสุกนะคะหั่นเป็นแบบเท่านั้นเท่าข้อค่ะแล้วก็กลืนลงไปเลยห้ามเคี้ยวนะคะเพราะว่าถ้าเคี้ยวเสร็จเนี่ยถ้าเคี้ยวปุ๊บเนี่ยมันจะโดนแคลเซียมออกซาเลตอะค่ะมันจะระคายเคืองในช่องปากคือพวกเนี้ยมันจะโดนกรดแล้วจะดีค่ะคือถ้าโดนกรดมันจะลดออกซาเลตมันจะลดการระคายเคืองได้แต่ว่าในช่องปากเรามันไม่มีกรดเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะระคายเคืองในช่วงแบบช่องปากลำคอแต่ถ้ากลืนลงไปในกระเพาะแล้วไปเจอกรดในกระเพาะอาหารเขาก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะอันนี้เป็นข้อระวังนิดหนึ่งถ้าใครอยากจะลองใช้แบบสดๆนะคะตัวที่3นะคะก็เป็นลูกยอเป็นเรื่องยอแล้วกันยอเนี่ยจริงๆมีประโยชน์ทั้งลูกยอและใบยอเคยกินใช่ไหมคะยอห่อหมกเคยทานค่ะใบยออะไรเงี้ย
ใช่ยอก็จะใช้กันมานานเนาะลูกยอเนี่ยมีฤทธิ์ต้านอักเสบบำรุงเลือดเพิ่มการไหลเวียนเลือดมีเอสโตรเจนธรรมชาตินะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงธรรมชาติเขาก็เลยถูกใช้ในการปรับเรื่องของประจำเดือนทำให้ประจำเดือนมาปกติประจำเดือนดีขึ้นนะคะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยก็จะดองเอาไว้เพื่อกินแก้ปวดเมื่อยน่าจะมาจากฤทธิ์ของการลดการอักเสบของตัวลูกยอนะคะแต่ว่าข้อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีการศึกษาใบยอค่ะเอามาตำคั้นน้ำทาแก้โรคเกาต์แก้ปวดข้อนิ้วมือนิ้วเท้าได้ด้วยเป็นใบนะใบสดๆนี่แหละแล้วก็มีอีกอันนึงเป็นงานการศึกษาของแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลศิริราชจังหวัดศรีสะเกษเขาก็คิดค้นวิธีขึ้นมาโดยการที่จากข้อมูลภูมิปัญญามันก็ดูโอเคใช้ใบได้ใช่ไหมคะเขาก็เอาใบเนี่ยมาประมาณ 5-10 ใบแล้วก็ใช้ล้างให้สะอาดค่ะแล้วก็เอาไปย่างบนเตาถ่านด้วยไฟอ่อนๆนะคะประมาณ1 นาทีโรยเกลือเล็กน้อยเพื่อเพิ่มการดูดซึมของสารในใบยอคือในทฤษฎีเนี่ยเกลือมันจะช่วยเพิ่มการดูดซึมทางผิวหนังได้ด้วยนะคะแล้วก็เอาผ้าสะอาดมาวางบริเวณที่มีอาการปวดหรืออักเสบจากนั้นนำใบยอที่ย่างไฟแล้วเนี่ยมาวางบนผ้าตามลงไปคือต้องเอาผ้ารองเพราะว่ากลัวเรื่องของความร้อนนะคะถ้าโดนผิวหนังตรงๆอาจจะแบบว่าระคายเคืองเขาก็วางเอาไว้เหมือนประคบเนี่ยแหละนานประมาณสัก15-20 นาทีวันหนึ่งทำ 2-3 ครั้งนะคะต่อเนื่องกันประมาณ7 วันพบว่าอาการดีขึ้นนะคะก็คือคนที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อ มีบวมมีอักเสบหลังทำไปแล้วเนี่ยเกือบทั้ง11 รายคือเขามี11 คนที่เทสนะคะประมาณ10 คนเนี่ยก็คือ 99% เนี่ยอาการบวมตามข้อต่างๆดีขึ้นนะคะแล้วก็ปวดลดลงรู้สึกกล้ามเนื้อมันผ่อนคลายมากขึ้นนะคะไม่มีใครที่ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยค่ะไม่เจอผลข้างเคียงหรืออะไรที่เป็นอันตรายเลยแล้วก็พบว่ามันสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้แทนที่จะต้องมาประคบมานวดเนี่ยสมมุติมาประคบในโรงพยาบาลทีนึงก็150-200อะไรเงี้ยนะคะอันนี้คนไข้ก็สามารถทำเองที่บ้านได้เพราะว่าใบยอมันหาง่ายอ่ะมันมีเยอะนะคะตามหมู่บ้านตามชุมชนเดี๋ยวนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะถ้าใครไม่ปิ้งย่างก็ลองเอาตามภูมิปัญญาคือใช้ใบตามคั้นน้ำแล้วก็เอามาประคบหรือทาบริเวณข้อนิ้วที่เราปวดโดยเฉพาะพวกโรคเกาต์ที่ปวดตามข้อต่างๆนะคะเขาก็มีประสบการณ์ไว้เนาะตัวที่4นะคะก็คือกระดูกไก่ดำกระดูกไก่ดำเนี่ยปลูกไว้ตามหมู่บ้านก็มีนะคะเป็นบ้านจัดสรรทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับซึ่งต้นเขาก็จะเหมือนคล้ายๆตระกูลฟ้าทะลายโจรเหมือนกันนะใบเรียวๆแหลมๆเขียวๆแต่ไม่เหมือนหรอกข้อเป็นกิ่งก้านสีแดงเข้มนะคะเกือบไปทางแบบดำๆหน่อยแล้วก็ลักษณะเหมือนข้อกระดูกเขาก็เรียกกระดูกไก่ก็เลยกลายเป็นชื่อกระดูกไก่ดำเพราะว่าท่อนมันสีเข้มไปทางดำนะคะตัวนี้เนี่ยปลูกไว้เป็นไม้มงคลไล่ผีไล่สิ่งไม่ดีได้เขาก็เลยปลูกไว้ตามบ้านนะคะแต่อาจจะเป็นกุศโลบายของพื้นบ้านเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นยาที่แก้ตกต้นไม้ควายชนคือแก้อักเสบได้ดีพื้นบ้านมีการใช้ในการแก้อักเสบเช่นแบบไปท้องไร่ท้องนาตกวัวตกควายมาอักเสบช้ำเขาจะเอาใบกระดูกไก่ดำเนี่ยตำพอกตรงบริเวณที่มีการอักเสบเพื่อช่วยลดบวมลดปวดนะคะลดอักเสบได้ทีนี้เรามาดูข้อมูลแผนปัจจุบันฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบลดปวดที่โดดเด่นมากนะคะสามารถออกฤทธิ์ได้เหมือนกลุ่มยาเอนเซดเลยนะคะไปยับยั้งพวกคอกทูเหมือนกันแล้วก็ออกฤทธิ์กลไกออกฤทธิ์ลดปวดกลไกเดียวกันกับมอร์ฟีนแต่ว่าน้อยกว่ามอร์ฟีนประมาณ2-5 เท่านะคะแต่กลไกการออกฤทธิ์เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างดีโรงพยาบาลก็เอามาทำเป็นยาน้ำมันยาสเปรย์นะคะล่าสุดก็เป็นเขาเรียกมัชคูสเปรย์ค่ะขึ้นทะเบียนแล้วใช้ชื่อว่ามัชคูสเปรย์ทำเองได้นะคะก็คือเอากระดูกไก่ดำหมักแอลกอฮอล์แล้วก็อาจจะเติมพวกการบูนพิมเสนเมนทอนให้มันเย็นขึ้นนิดหน่อยได้แล้วเราก็เอาไว้พ่นๆแก้ปวดได้ถ้าใครมีต้นกระดูกไก่ดำเยอะๆนะคะ
ฤทธิ์ของเขาก็โดดเด่นเรื่องของการลดปวดแต่ว่าต้องเป็นการใช้ภายนอกเนาะไม่ค่อยได้เอามากินแต่ว่าข้อมูลพื้นบ้านเขาก็กินก็มีนะคะก็คือเอามาเหมือนแบบว่าทำเป็นยาต้มกินแก้ปวดหัวอะไรเงี้ยค่ะแต่เราไม่ค่อยนิยมเพราะมันไม่อร่อย ผมมากนะคะไม่ค่อยใช้กันก็ใช้เป็นภายนอกดีกว่านะคะแก้ปวดลดบวมลดอักเสบแก้ฟกช้ำดำเขียวได้ค่ะทำเป็นยาประคบหมดแล้ว4ตัวนะคะก็จะประมาณนี้นะคะที่นำมาฝากกันจริงๆก็มีสมุนไพรอีกหลายชนิดที่สามารถแก้ปวดได้เช่นไพรนะคะไพรหรือใบเขาเรียกอะไรนะใบพับพึงนะคะถ้าบ้านไหนมีใบพับพึงก็เขาจะเอาใบพับพึงเนี่ยมาเหมือนแบบปิ้งไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็เอาไปประคบตรงบริเวณที่มีอาการปวดหรือว่าอาการอักเสบก็จะช่วยลดปวดลดบวมได้เหมือนกันค่ะก็จบลงไปแล้วคุณผู้ฟังสำหรับการดูแลสุขภาพด้วยการใช้สมุนไพรไทยนะคะนำไปใช้นำไปปฏิบัติตัวตามกันดูนะคุณผู้ฟังนะไปพักสักครู่ค่ะสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดประชาราษฎร์สดุดีขบวนพยุหญาตราทางชลมารมีมาแต่โบราณเป็นริ้วขบวนเรือพระราชพิธีที่จัดขึ้นสำหรับพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปในการต่างๆทั้งเป็นการส่วนพระองค์และที่เป็นการพระราชพิธีตลอดจนโอกาสสำคัญเช่นพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินการอัญเชิญพระพุทธรูปที่สำคัญจากหัวเมืองเข้าประดิษฐานในเมืองหลวงและการต้อนรับราชทูตจากต่างประเทศสืบทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบันปีพุทธศักราช 2500 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขบวนพยุหญาตราทางชลมารสำหรับเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารโดยได้บูรณะซ่อมแซมเรือพระราชพิธีหลายลำที่ชำรุดเสียหายให้มีสภาพบริบูรณ์ใช้งานได้ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2562 รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชพิธีครั้งสำคัญในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครโดยขบวนพยุหญาตราทางชลมารจากท่าวาสุกรีไปยังท่าราชวรดิตเพื่อให้ประชาชนได้ชื่นชมพระบารมีนับเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์อันวิจิตรงดงามและทรงคุณค่าที่บันทึกในความทรงจำของปวงชนชาวไทยสืบไปขอเชิญร่วมงานวันหม่อมงามจิตบุรชัดบุคคลสำคัญของโลกงานสร้างเสริมคนดีมีคุณธรรมครั้งที่ 36 ของมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรชัดในพระราชูปถัมภ์เพื่อมอบรางวัลแก่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ดีเด่นแก่ประเทศชาติในสาขาต่างๆทั่วประเทศในวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์เดือนนี้โอนมาไม่ต้องเยอะนะแม่มีตังค์ฮะเดี๋ยวแม่ไปได้เงินมาจากไหน อย่าดูถูกวัยเกษียณนะจ๊ะก็หมู่บ้านเราก็มีโครงการสร้างอาชีพแม่ก็ไปเรียนรู้การทำขนมกับเพื่อนแล้วก็เอาไปฝากขายออกร้านขายออนไลน์ก็มีนะจ๊ะเพื่อนแม่บางคนน่ะไปเปิดฟู้ดทรัคขายดิบขายดีเลยล่ะแล้วมีคลาสออกกำลังกายด้วยนะสนุกแม่ชอบดูถูกวัยเกษียณไม่ได้ซะแล้วแก่แต่ก็มีคุณภาพนะจ๊ะค่ะกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ฟังก็ยังอยู่ในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะวันนี้นำมาพูดคุยกันในเรื่องของก่อนโรคท้องร่วงเราต้องมาระวังตัวนะโรคที่มาจากน้ำท่วมโรคระบบทางเดินอาหารหรือว่าอาหารมันจะปนเปื้อนได้ง่ายเพราะว่าน้ำท่วมอย่างเงี้ยพอเราไปกินมันมีเชื้อเข้ามาทำให้เราท้องร่วงได้เนื่องจากอาหารเป็นพิษต่างๆนะคะวันนี้ก็เลยจะมาคุยวุ่นฟังโรคระบบทางเดินอาหารเนี่ยมันก็จะมีพวกอุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษอหิวาตกโรคบิดไทฟอยด์ตับอักเสบอันนี้เป็นปัญหาที่มาในช่วงหน้าฝนแล้วก็สถานการณ์น้ำท่วมขังเลยค่ะโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่หลากหลายพื้นที่นะคะก็ยังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการกินอาหารของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเลี่ยงยากที่จะต้องปนเปื้อนพวกนี้ก็ต้องที่สำคัญเลยให้กินอาหารสุกอย่ากินปรุงสุกปรุงดิบนะแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการเดินน้ำลุยเท้าเปล่าเนี่ยระวังโรคฉี่หนู
อันนี้โรคฉี่หนูเนี่ยมันเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ใส่รองเท้าบูทนะถ้ามีกันนะคุณผู้ฟังนะเพราะฉะนั้นมาดู5เมนูแนะนำดีกว่า5เมนูถ้าใครจะไปช่วยผู้ประสบน้ำท่วมและหลีกเลี่ยงอาหารบูดง่ายอาหารที่ทำไว้ล่วงหน้านานๆแล้วไม่ได้แช่ตู้เย็นก็ให้อุ่นก่อนอาหารที่มักพบการปนเปื้อนที่จะเป็นพิษได้ก็พวกเนื้อสัตว์ปลาไข่สลัดไส้แซนด์วิชแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมอันนี้ก็เลี่ยงนิดนึงเพราะว่ามันจะเสียง่ายอันนี้ต้องระวังนะส่วนอาการนะคุณผู้ฟังนะจะถ้าเราอาหารแบบท้องร่วงอะไรก็คือจะให้สังเกตเลยถ่ายเหลวถ่ายเป็นมุกเลือดปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยอันนี้ละแสดงว่าอาหารเป็นพิษแล้วต้องไปหาคุณหมอส่วนสัญญาณอันตรายของอุจจาระร่วงภาวะอาหารเป็นพิษเนี่ยจะไม่มีอาการรุนแรงและเป็นไม่นานส่วนใหญ่ 1-2-3 วันแล้วก็บางรายอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเป็นอาการเด่นบางรายจะท้องเสียถ่ายเป็นน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะเด่นตรงนั้นนะคะส่วนอาการที่เกิดนะแป๊บเดียวเลยกินเข้าไป 5-6 ชั่วโมงเนี่ยถ้าปนเปื้อนนะจะมีไข้ต่ำๆและปวดเมื่อยตามร่างกายเพราะฉะนั้นแล้วให้ระวังกันด้วยส่วนอีกอันนึงคนที่มีเด็กเล็กผู้สูงอายุอันนี้ต้องระวังเพราะว่าภูมิต้านทานน้อยแล้วอาจจะรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้ระมัดระวังแล้วก็ดูแลกันเนาะช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังนะส่วนอีกอันนึงก็คือเรื่องของการป้องกันไฟดูดไฟช็อตเพราะว่าน้ำท่วมต้องมีในเรื่องของการเตรียมปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาไว้ด้วยนะคุณผู้ฟังนะดูแลตนเองกันด้วยเก็บอาหารให้ปลอดภัยจากแมลงหรือหนูให้กินน้ำที่มาจากฝาปิดสนิทเท่านั้นหรือน้ำต้มสุกล้างมือทุกครั้งด้วยสบู่ก่อนกินข้าวกินอาหารและหลังการใช้ห้องน้ำอาหารเลยห้ามปรุงสุกๆดิบๆช่วงนี้ให้ปรุงสุกน้ำประปาสามารถใช้ดื่มได้ในภาวะปกติแต่ในภาวะน้ำท่วมอาจจะมีการปนเปื้อนเพราะฉะนั้นแล้วให้ดื่มน้ำจากขวดนะคุณผู้ฟังอันนี้ระวังกันเลยและน้ำนั้นต้องมีมาตรฐานอย.ด้วยหรือผ่านเครื่องกรองหรือต้มให้สุกก่อนรับประทานต้องระวังอาหารกระป๋องดูวันหมดอายุกระป๋องไม่บวมไม่เป็นสนิมหลีกเลี่ยงน้ำแข็งเพราะช่วงนี้อันตรายมากเราไม่รู้ว่าผลิตอะไรยังไงจากน้ำอะไรไงและที่สำคัญถ้าปวดอึห้ามถ่ายอุจจาระลงในน้ำโดยตรงถ้าใช้ส้วมไม่ได้ให้ถ่ายลงในถุงพลาสติกปิดปากถุงให้แน่นแล้วนำไปทิ้งในถุงขยะนะคะคุณผู้ฟังนะส่วนการดูแลพื้นที่ในการเตรียมทำความสะอาดก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะเป็นห่วงเป็นใยกันนะคุณผู้ฟังนะแล้วพอหายจากน้ำท่วมน้ำล้นนี่อันนี้เหนื่อยกันอีกเลยต้องมาทำความสะอาดมาเคลียร์มาอะไรกันก็เป็นกำลังใจให้กันนะคุณผู้ฟังนะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ
ในทุกๆวันเราใช้สื่อกันอย่างสร้างสรรค์แล้วหรือยังก็เคยกดไลค์รัวๆมือมันลั่นนะคะกดแชร์รูปติดเรท18 บวกนิดนึงก็แค่โพสต์ลอยๆไม่ได้ด่าใครก็คอมเมนต์บ้างไรบ้างหัวร้อนของขึ้นกันบ้างเฮ้ยข้อมูลข่าวสารที่เรากระหน่ำกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นไปในทางสร้างสรรค์ให้คุณค่าต่อผู้อื่นที่พบเห็นหรือไม่ใช้เครื่องมือสื่อสารในมืออย่างสร้างสรรค์เพื่อยกระดับสังคมไทยให้น่าอยู่ไปด้วยกันนะครับวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์ รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกากับทิติมาอินกล่ำค่ะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือช้างที่ถูกน้ำหลากที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างต่อเนื่องอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะบ้านเล็กในป่าใหญ่หนึ่งในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ก่อเกิดจากความห่วงใยในทุกสุขของราษฎรและส่งเสริมการศึกษาวิจัยหาวิธีให้คนอยู่กับป่าได้โดยไม่เกิดการทำลายเน้นการพึ่งพาตนเองสร้างชุมชนให้เข้มแข็งเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและคนกับป่าจะได้อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ความเป็นไทยหลายอย่างที่พวกเราภาคภูมิใจอาหารไทยผ้าไทยศิลปะลายไทยที่เที่ยวเมืองไทยและต้องไม่ลืมภาษาไทยเพื่อระลึกถึงความสำคัญของภาษาไทยในปีพุทธศักราช 1826 พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ลายสื่อไทยขึ้นเป็นครั้งแรกให้คนไทยจงเห็นความสำคัญของภาษาไทยซึ่งถือเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของประเทศอีกทั้งยังเป็นเอกลักษณ์ทางภาษาที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้อยู่คู่ประเทศไทยสืบไปตอนนี้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายมากและมีรูปแบบที่ดึงดูดใจเด็กๆโดยเฉพาะสารเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชนอนาคตประเทศชาติจะพัฒนาอย่างมีคุณภาพร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าสูงวัยไม่ใช่อุปสรรคในการเรียนรู้หลังเกษียณแล้วอย่าหมดไฟไม่มีคำว่าสายทุกอย่างเริ่มต้นได้ไม่อยากให้อยู่ว่างๆนำทักษะที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ฝึกทักษะในการทำธุรกิจไม่ใช่หวังร่ำรวยมากกว่าการได้เรียนรู้คือความมั่นใจและความภาคภูมิใจสูงวัยก็สามารถทำได้เป็นต้นแบบในการพัฒนาศักยภาพสู่แนวทางการทำธุรกิจในวัยเกษียณเพราะชีวิตดีๆสร้างได้ทุกวัยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังระดมกำลังเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือช้างและสัตว์ในปางช้างที่จังหวัดเชียงใหม่หลังถูกน้ำป่าหลากเข้าท่วมนายอัธพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวถึงความคืบหน้าการช่วยเหลือช้างและสัตว์ต่างๆที่ถูกน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ของศูนย์บริบาลช้าง Elephant Nature Park และมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ว่าได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจากหน่วยต่างๆเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนพร้อมนำเรือและกรงใส่สัตว์เข้าร่วมช่วยเหลือสัตว์ขนย้ายไปไว้ในพื้นที่ปลอดภัยโดยศูนย์บริบาลช้างมีช้าง126เชือกช่วยเหลือช้างออกมาแล้วประมาณ50เชือกยังเหลือช้างจำนวนมากที่มีความจำเป็นต้องเข้าช่วยเหลือพร้อมประสานสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทยนำเรือและกำลังคนเข้าร่วมช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกด้วยควบคู่กับบินด้วยเฮลิคอปเตอร์สำรวจพื้นที่ช่วยเหลือทางอากาศอีกทางหนึ่งด้วยทั้งนี้ยังมีทีมสัตวแพทย์หน่วยช่วยชีวิตช้างและควานช้างจากสถาบันโฆษบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางรวมถึงหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วแบบเชิงรุกในการสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อความปลอดภัยด้านอาหารหรือ Mobile Units ลงพื้นที่และกระจายกำลังทางเรือเข้าช่วยเหลือช้างที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยปิยาพันธ์ยางเทียนรายงาน
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังติดตามสถานการณ์น้ำและเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำป้องกันไม่ให้สถานที่สำคัญได้รับผลกระทบ นายอุดมพรการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังเปิดเผยว่าในระยะนี้ยังคงมีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดตรังทำให้หลายพื้นที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังและดินสไลด์โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยตามแนวเทือกเขาบรรทัดรอยต่อระหว่างจังหวัดตรังและพัทลุงรวมถึงพื้นที่รับน้ำริมฝั่งแม่น้ำตรังคลองปะเหลียและคลองนางน้อยจังหวัดตรังได้ประสานพื้นที่จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์เพื่อแจ้งเตือนประชาชนได้อย่างทันท่วงทีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเตรียมพื้นที่รองรับน้ำและเร่งกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำเตรียมป้องกันสถานที่สำคัญไม่ให้ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมตลอดจนวางแผนติดตั้งเครื่องจักรกลสาธารณภัยในพื้นที่เสี่ยงไว้ล่วงหน้าแล้วยศพรนะคะไกรศรีสวทตรังรายงานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในช่วงเทศกาลกินเจประจำปี 2567 ป้องกันการเอาเปรียบผู้บริโภคนายเกษศิริสุวพงศ์พาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญเปิดเผยว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ราคาพืชผักราคาวัตถุดิบที่ใช้ปรุงอาหารเจและอาหารเจปรุงสำเร็จรูปณตลาดสดห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารเจในพื้นที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญจากการตรวจสอบพบว่าสถานการณ์สินค้าภาพรวมยังทรงตัวในเกณฑ์ปกติมีเพียงวัตถุดิบอาหารเจเช่นโปรตีนเกษตรเจผักกาดขาวมีการปรับราคาสูงขึ้นสินค้าทุกชนิดมีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของประชาชนทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์และกำชับให้ปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายสินค้าให้ชัดเจนห้ามค้ากำไรเกินควรซึ่งผู้ประกอบการยินดีปฏิบัติตามหากผู้บริโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมทางการค้าสามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 พงศิริศรีหานามสวทอำนาจเจริญรายงานจบข่าวทิติมาอินกลัมอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 11 นาฬิกาค่ะติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.th วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขเรื่องราวดีๆแบบนี้ต้องเล่าทุกเช้าวันเสาร์ในรายการเสาร์นี้มีเรื่องเล่าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการเสาร์นี้มีเรื่องเล่าอยู่กับดลยาวารีเดชใจทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 819 กิโลเฮิรตซ์พบกันวันนี้วันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 ค่ะรายการเสาร์นี้มีเรื่องเล่านะคะเราจะมาพบกันยามสายๆในช่วงเวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 11 นาฬิกาโดยประมาณทุกวันเสาร์แบบนี้ค่ะโดยจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์กับท่านผู้ฟังพร้อมกับรับฟังเพลงเพราะๆสบายๆตลอดรายการเลยนะคะและในวันนี้สาระดีๆที่นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นช่วงหน้ามาฟังกันต่อช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
จะฝันหากมันช่วยรั้งเธออยู่สักแค่นาทีจะเจ็บช้ำสักเท่าไรต้องทนต้องฝืนเท่าไรจะแลกเวลาครั้งสุดท้ายก็จะฝันรังเธออยู่สักแค่นาทีจะเจ็บช้ำสักเท่าไรฝืนเท่าไรจะแลกเวลาครั้งสุดท้ายหมื่นคำลาจะแลกเวลาครั้งสุดท้าย ท่านกำลังฟังรายการเสาร์นี้มีเรื่องเล่าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะคะท่านผู้ฟังคะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจปีนี้อยู่ระหว่างวันที่3ถึง11ตุลาคมค่ะกรมอนามัยนะคะก็ให้ข้อมูลว่าเทศกาลกินเจเนี่ยกินถูกวิธีทำให้มีสุขภาพดีได้นะคะเทศกาลกินเจหรือว่าประเพณีถือศีลกินผักการบริโภคอาหารประเภทผักที่ไม่มีของสดของคาวผสมกำหนดเอาวันตามจันทรคตินะคะก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำถึงขึ้น9ค่ำเดือน9ตามปฏิทินจีนของทุกปีรวม9วันค่ะซึ่งจะตรงกับเดือนตุลาคมของไทยนะคะโดยจุดประสงค์หลักในการกินเจก็มี3ประเภทค่ะก็คือกินเพื่อสุขภาพกินด้วยจิตเมตตาแล้วก็กินเพื่อเว้นกรรมและการกินเจนั้นนะคะหากกินให้ดีก็สามารถมีสุขภาพที่ดีได้ซึ่งประโยชน์ที่จะได้รับนะคะก็คือโปรตีนจากพืชย่อยง่ายจึงช่วยลดภาระระบบย่อยอาหารฟื้นฟูระบบการทำงานให้แข็งแรงด้วยค่ะต่อไปก็คือลดความเสี่ยงจากโรคร้ายนะคะลดอาการท้องผูกช่วยขับของเสียผิวพรรณเปล่งปลั่งผักผลไม้ให้พลังงานควบคุมน้ำหนักได้ค่ะต่อไปเป็นคำแนะนำสำหรับคนที่กินเจนะคะควรกินอาหารให้ครบ5หมู่เติมธัญพืชต่างๆให้หลากหลายวัตถุดิบทดแทนเนื้อสัตว์ที่ทำจากแป้งกินแต่พอควรนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะเลี่ยงเมนูอาหารที่มีรสหวานมันแล้วก็เค็มนะคะผักผลไม้ควรล้างให้สะอาดก่อนปรุงประกอบลดเสี่ยงเชื้อโรคหรือว่าสารพิษตกค้างค่ะเลือกแหล่งน้ำมันดีที่เป็นแหล่งของโอเมก้า3นะคะเช่นน้ำมันถั่วเหลืองแล้วก็เมล็ดเซียค่ะปรุงรสจากผลิตภัณฑ์ที่มีไอโอดีนก็จะดีนะคะนี่ก็เป็นคำแนะนำจากกรมอนามัยสำหรับผู้ที่กินเจในช่วงนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะมีคนแชร์ข้อมูลสุขภาพว่าผิวหนังมีผื่นคันภูมิแพ้ทางเดินหายใจตามข้อฝืดแห้งเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเลือดน้ำเหลืองเสียจากภายในซึ่งทางกรมการแพทย์ก็ได้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงนะคะว่าผิวหนังมีผื่นคันการเกิดภูมิแพ้ทางเดินหายใจและการเกิดข้อฝืดแห้งเนี่ยไม่ได้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเลือดน้ำเหลืองเสียจากภายในนะคะความผิดปกติทั้ง3อย่างทั้งการเกิดผิวหนังมีผื่นคันการเกิดภูมิแพ้ทางเดินหายใจแล้วก็การเกิดข้อฝืดแห้งเกิดจากปัจจัยสาเหตุได้หลายๆอย่างค่ะแต่ไม่ได้เป็นสัญญาณบ่งบอกนะคะว่าเลือดน้ำเหลืองเสียจากภายในค่ะภาวะน้ำเหลืองเสียเป็นคำที่คนไทยใช้กันนะคะแต่แท้จริงแล้วค่ะโรคน้ำเหลืองเสียเนี่ยไม่มีอยู่จริงในทางการแพทย์เป็นเพียงภาษาชาวบ้านที่ใช้เรียกเวลาพบเห็นลักษณะของผื่นที่เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังนะคะซึ่งมีลักษณะอาการเป็นผื่นที่มีผื่นแดงคันผื่นแฉะอาจบวมแดงแล้วก็มีน้ำเหลืองใสร่วมกับมีสะเก็ดสีเหลืองปนน้ำตาลได้ค่ะในขณะที่ยังมีลักษณะผื่นอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจผิดนะคะว่าเป็นน้ำเหลืองเสียก็คือกลุ่มโรคผิวหนังอักเสบระยะเฉียบพลันค่ะคนไข้นะคะมักจะไปพบหมอด้วยอาการผื่นแดงที่มีน้ำเหลืองใสๆบริเวณผื่นได้ซึ่งพบเจอได้บ่อยอีกภาวะหนึ่งค่ะในกรณีที่สงสัยเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียจะขึ้นกับลักษณะอาการและความรุนแรง
โดยมีทั้งสบู่ฟอกเพื่อฆ่าเชื้อการให้ยาทารวมถึงการใช้ยากินหรือยาฉีดในกรณีที่มีอาการรุนแรงนะคะ นอกจากนี้ควรดูแลเรื่องของความสะอาดให้สม่ำเสมอหมั่นตัดเล็บให้สั้นค่ะและหากผิวหนังสัมผัสสิ่งสกปรกควรรีบล้างทำความสะอาดผิวบริเวณนั้นแล้วก็ไม่เกาแกะบริเวณรอยโรคหรือตำแหน่งที่เป็นผื่นเพื่อลดโอกาสการติดเชื้อที่ผิวหนังค่ะดังนั้นนะคะหากใครที่ได้รับข้อมูลมาก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อแล้วก็แชร์ข้อมูลต่อหากท่านอยากทราบข้อมูลข่าวสารจากกรมการแพทย์นะคะก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.dms.go.th หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 025906000 ค่ะไปต่อกันที่คนที่มีปัญหาเรื่องของโรคหยุดหายใจขณะหลับกันบ้างนะคะท่านผู้ฟังคะสำนักงานประกันสังคมค่ะได้เพิ่มสิทธิประโยชน์เพื่อดูแลผู้ประกันตนที่ป่วยโรคหยุดหายใจขณะหลับซึ่งหากผู้ประกันตนได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าเป็นผู้ป่วยในโรคดังกล่าวผู้ประกันตนสามารถเข้ารับการรักษาได้ในสถานพยาบาลตามสิทธิโดยสามารถรักษาได้หลายวิธีค่ะไม่ว่าจะเป็นวิธีผ่าตัดแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดนะคะเช่นการลดน้ำหนักการปรับท่านอนการใช้เครื่องมือช่วยทำให้ทางเดินหายใจกว้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใส่ฟันยางการใช้เครื่องอุปกรณ์อัดอากาศขณะหายใจเข้านะคะก็อยู่ในความคุ้มครองของสำนักงานประกันสังคมด้วยค่ะซึ่งเครื่อง CPAP หรือว่าเครื่องอุปกรณ์อัดอากาศขณะหายใจเข้านี้นะคะเป็นวิธีการรักษาที่ไม่ต้องผ่าตัดโดยเครื่องจะอัดอากาศขณะหายใจเข้าไปในทางเดินหายใจช่วยกระตุ้นให้เกิดรีเฟล็กซ์นะคะทำให้ความตึงตัวของกล้ามเนื้อในระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นมีการศึกษานะคะพบว่าการใช้เครื่อง CPAP เนี่ยจะทำให้การทำงานในเวลากลางวันของผู้ป่วยดีขึ้นการทำงานของหัวใจและความดันเลือดดีขึ้นนะคะรวมทั้งผู้ป่วยมีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานประกันสังคมสามารถติดตามได้นะคะที่เว็บไซต์ www.sso.go.th หรือหากท่านใดมีข้อสงสัยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาทุกแห่งหรือที่สายด่วน1506ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่มีประโยชน์นะคะนำมาฝากทุกท่านในช่วงแรกของรายการค่ะขอบคุณข้อมูลจากเพจศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยด้วยนะคะในช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะท่านผู้ฟัง
ท่านกำลังฟังรายการเสาร์นี้มีเรื่องเล่าทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย